Good afternoon everybody นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ช่างทั่วโลกนะครับ Welcome to Repair Electronic Shop นะครับ Electronic Repair Shop at Bangkok Thailand นะครับ Today I have Speedo gauge meter Fortuner นะครับ My customer tell me something about when change a capacitor เนี่ย he put it นะครับ in the car นะครับ one time start and shut down everything นะ immediately นะครับก็อาการก็คือซ่อมแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนคาปาจากนั้นนำไปใส่รถเนี่ยไม่ติดอีกเลยนะครับไม่ติดเลยนะก็เดี๋ยวเรามาตรวจซ่อมกันนะครับตามหลักการของเราก็คือว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะครับผมได้สอบถามนะครับถึงอาการเริ่มแรกพอดีพี่ท่านนี้ได้โทรมาสอบถามโดยตรงนะครับแล้วก็พี่เขาก็ได้สมัครสมาชิกเข้าไปเรียนในคอร์สแล้วนะครับก็ถือว่ามีความตั้งใจที่ดีนะครับรับรองว่าสลบแน่นอนนะหลังบ้านพี่เขาได้โทรมาสอบถามบอกว่าผมเปลี่ยนคาปาแล้วเอาไปใส่รถใช้ได้ครั้งหนึ่งจากนั้นก็ไม่ติดอีกเลยนะครับผมก็เลยสอบถามไปว่าอาการเริ่มแรกมันเป็นอะไรนะครับอาการเริ่มแรกเหมือนผมจะจำได้ว่าเข็มมันไม่ขึ้นหรือไฟมันไม่ขึ้นกันแน่นี่แหละนะส่วนมากก็จะเปลี่ยนคาปาก็ใช้งานได้เลยนะครับตั้งแต่มานี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยก็จะแกะฝาไว้รอแล้วนะครับแกะฝาไว้รอนะครับเพื่อให้ไวขึ้นนะครับเราก็มาดูกันนะครับมาดูนะอันนี้ก็คือเรือนไม้ของพี่เลยนะครับก็เดี๋ยวไลฟ์เป็นพลับบีก่อนนะครับเดี๋ยวไลฟ์เป็นพลับบีก่อนนะครับในเรื่องของโครงสร้างการทำงานคร่าวๆจะได้ไปตรวจซ่อมนะครับด้วยความระมัดระวังนะสำหรับพื้นฐานนะครับจุดที่สำคัญที่สุดหัวใจเนี่ยก็คือพวก CPU หรือ MCU เหล่านี้นะมันเสี่ยงนะครับเสี่ยงว่ามันจะไม่มีขายหรือมันมีซอฟต์แวร์พ่วงอยู่ด้านในจะทำให้เราแบบหลงทางนะเข้าป่าเข้าดอนไปนะครับผมเองก็มีบางครั้งก็หลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลงมากนะครับเครื่องนี้ผมดูคร่าวๆแล้วเนี่ยตัวชุดเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะก็จะมีรอยดูดไว้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับไม่ใช่ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องง่ายๆแต่ทำให้ง่ายยากความหมายก็คือเรื่องง่ายๆแต่เอาอยู่ยากนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนคาปาเนี่ยมันเกี่ยวกับความเรียบร้อยนะครับความเรียบร้อยก็คือว่ามีการบัตรกีแล้วเลยเส้นไปนะครับเลยเส้นนะทำให้เขาไฟลัดวงจรนะบางทีไฟมันก็จะเดินแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเวลาไฟผ่านเนี่ยพวกชิลพวกอะไรมันจะโดนทำลายนะครับมันจะโดนกระแสไฟทำลายแล้วมันก็จะกัดลงไปเรื่อยๆกัดจนไปถึงชั้นเลเยอร์เนี่ยมันก็จะเกิดการช็อตนะครับโอเคนะครับการช็อตเนี่ยมันมีหลายแบบนะการช็อตเนี่ยถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่เราไปต่อพ่วงเนี่ยมันไม่มีการจำกัดกระแสมาอย่างเช่นเราไปต่อกับแบตหรือต่อกับรถโดยตรงเนี่ยนะครับแล้วปล่อยโอกาสให้มันช็อตมากเนี่ยมันจะร้อนจนไหม้เลยนะครับร้อนจนไหม้ระเบิดปะทุออกมาซึ่งก็เกิดกรณีหลายๆเคสนะครับที่เราตรวจซ่อมกันที่เราพาทำนะหลายๆคลิปเลยนะครับบางทีก็พาทำให้ดูสดๆเลยนะครับ7 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะพาทำให้ดูเห็นจริงๆเลยว่าช่างกว่าจะซ่อมได้เนี่ยมันก็นานประมาณนี้เลยนะครับแล้วนะบางท่านเนี่ยก็สอบถามราคามาบอกว่างานประมาณนี้ซ่อมราคาเท่าไหร่ผมจะไม่มีแจ้งก่อนนะเพราะว่างานลักษณะผมจะเป็น
การรู้ตัวปัญหาแล้วก็จะคิดราคาแบบยุติธรรมนะครับยุติธรรมให้ก็คือให้คุ้มเราด้วย แล้วก็ลูกค้าก็พอใจไหวอย่างน้อยอย่างน้อยก็จะถูกกว่าไปซื้อใหม่หรือถูกกว่าซื้อมือสองในบางครั้งนะครับผมจะสเกลประมาณนี้หมดนะครับแต่ราคาเนี่ยมันอาจจะมีเต็มเพดานเลยนะครับเต็มเพดานหรืออาจจะไม่ถึงเต็มเพดานอาจจะอยู่ประมาณนึงนะครับมีค่าจัดส่งค่ากล่องค่าจอดรถไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะใช้เวลานะครับก็จะรวมหมดนะครับอยู่ในต้นทุนเหล่านี้นะครับแต่ว่าไม่ได้แพงเกินไปแน่นอนนะครับไม่ได้แพงสมเหตุสมผลนะสำหรับพื้นฐานนะครับที่จะเอางานลักษณะนี้อยู่เนี่ยหนึ่งนะอุปกรณ์จะต้องครบหน่อยนะครับหัวบัตรกรีก็จะต้องแม่นยำนะครับหัวบัตรกรีเนี่ยต้องแม่นยำนะครับแนะนำให้เป็นรุ่นที่มีการฟิกอุณหภูมิไว้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับผมฟิกอุณหภูมิไว้ประมาณนี้ในบางงานเนี่ยผมก็เร่งไปจะถึง400องศานะครับบางงานผมก็เร่งไปถึง400บางงานผมก็เอาแค่300ผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับงานนะครับก็จะเอาอยู่ถ้าเราปรับอุณหภูมิได้ที่แล้วเนี่ยนะครับเวลาเราบัดกีเนี่ยมือเราเนี่ยจะว่างขึ้นนะถ้าเราใช้หัวบัดกีที่เป็นแบบกันนะแบบการที่การกดเนี่ยฟีลลิ่งเนี่ยมันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งมันเหมาะกับบางงานแต่บางงานก็จะไม่เหมาะบางงานเนี่ยเราเหมาะกับการวางนิ้วลงไปในชิ้นงานแล้วก็นั่งประดิษฐ์ประดอยนะครับนั่งประดิษฐ์ประดอยแท็บเนี่ยคือแบบบางงานมันจะเป็นฟีลลิ่งปากกาแบบนี้เนาะคืออุปกรณ์เนี่ยสำคัญอันดับหนึ่งอุปกรณ์เราจะต้องมีก่อนนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรแบบนี้เราจะต้องวางแผนก่อนนะครับโอเคเราสำหรับพื้นฐานแล้วเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ว่าใครโดยตรงหรืออันนั้นนะเราพูดกันแบบแฟร์หรือพูดกันแบบความจริงเลยนะครับสมมุติว่าเราอุปกรณ์ไม่ครบเนี่ยหนึ่งเราจะต้องหาก่อนหรือเพื่อนช่างเขาใช้อะไรหรือฟีลลิ่งการทำเนี่ยเราเจอแล้วคาปลามันเอาออกยากมากเลยนะครับมี1แล้วไม่พอใช่ไหมอาจจะต้องใช้ถึง2มี1ไม่พออาจจะต้องใช้ถึง2นะครับถ้าไม่ชอบแบบนี้ล่ะก็ไปหาแบบที่เป็นแบบหนีบมานะครับแบบที่เพื่อนช่างหลายๆท่านที่ซื้อมารีวิวนะครับก็ซื้อมาที่เป็นแบบ2หัวนะครับ2หัวแบบหนีบปุ๊บจิ๊กออกก็ได้นะครับก็ไปซื้อมาแต่พอดีผมมีตัวนี้อยู่ผมก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่เพราะว่าผมใช้ตัวนี้ผมก็ใช้ได้นะครับอุปกรณ์เราจะต้องมีก่อนนะครับลวดซับตะกั่วสำคัญไหมสำคัญมากสำหรับงานซ่อมอุปกรณ์ประเภทนี้นะครับลวดซับตะกั่วเนี่ยจะทำให้เราวางชิ้นส่วนได้เรียบขึ้นนะลวดซับตะกั่วเนี่ยสำคัญนะครับลวดซับตะกั่วซื้อที่ไหนนะครับแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับตัวนี้เป็นลวดซับตะกั่วแบบถูกนะฮะถูกแต่ยาวนะยาวถึง3 เมตรด้วยกันถูกยาวถึง3 เมตรโอเคแหละเขาอาจจะบางแต่เราต้องใช้เป็นไงถ้าเราใช้เป็นบางก็ไม่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวกับฟีลลิ่งการใช้งาน3 เมตรนี่คือยาวมากนะยาวแบบนี้แหละ3 วาแบบนี้ใช่ไหม3 เมตรแล้วเวลาใช้งานเนี่ยเราใช้แค่นิดเดียวเองนะครับใช้แค่นี้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยแท็บก็แค่นี้แหละนี่แค่นี้แล้วเราก็ตัดออกปั๊บนะครับตัดออกฟีลลิ่งเรื่องการซ่อมเนี่ยผมก็จะมีบล็อกแบบนี้อยู่1 อันนะครับฟีลลิ่งแล้วผมก็จะวางงานอยู่บนนี้เวลาผมทำอะไรผมก็จะเขี่ยตะกั่วลงนี้เลยนะครับเขี่ยพวกเศษพวกอะไรลงนี้ลงนะครับเวลาตัดผมก็จะตัดลงนี่นะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาผมก็จะมานั่งเอาแหนบแท็บออกนะครับแท็บออกแยกส่วนประกอบออกไปนะครับขาตัวต้านทานเหล่านี้ก็จะมีคุณค่านะเนี่ยพวกนี้ในบางงานก็ต้องใช้ต่อลายวงจรแบบนี้นะครับอุปกรณ์สำคัญอันดับหนึ่งนะจะต้องมีนะครับโอเคสำหรับตัวนี้นะครับพอมาเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะมันออกมาก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นฟีลลิ่งแบบนี้ไงนะครับเดี๋ยวมันจะงดลงไปตรงโน้นนะเดี๋ยวผมลองแบบนี้ก็ได้แบบไหนดูดีถ้าผมมาแบบนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะเดี๋ยวนะผมขอวางก่อนวางแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะ
ผมขอให้อยู่ในเต้าไว้ก่อนละกันนะครับเผื่อเราจะได้ป้อนไฟทดสอบโดยที่เรายังไม่ได้แกะนะโอเคนะครับถ้ามาถึงเราเนี่ยเราควรจะทำอะไรเราควรจะวัดเย็นก่อนวิธีการวัดเย็นนะครับวัดเย็นเนี่ยเขาจะใช้ย่านโอห์มนะครับ1ตัวนะ2ย่านไดโอดนะอันนี้ย่านโอห์มปี๊บย่านโอห์มปี๊บเนี่ยเขาจะร้องบางมิเตอร์จะร้องประมาณ200โอห์มเกิน200โอห์มจะไม่ร้องแต่เราจะต้องเรียนรู้อยู่ว่ามิเตอร์เราย่านวัดโอห์มย่านโอห์มปี๊บเนี่ยเขาจะร้องภายในกี่โอห์มของผมเนี่ยจะร้องประมาณ100กว่าโอห์มนะครับ150โอห์มเนี่ยจะไม่ร้องแล้วถ้าต่ำกว่า150โอห์มลงมาเนี่ยอาจจะร้องนะประมาณนี้ส่วนอีกย่านนึงคือย่านไดโอดตัวนี้ก็วัดได้ก็ต้องอ่านความหมายเป็นสักหน่อยนะครับเน้นวัดเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นมอสเฟตไดโอดนะครับวัดตัวต้านทานเนี่ยจะแปลผลยากวัดตัวต้านทานเนี่ยจะใช้ย่านตัวต้านทานปกติส่วนโอห์มปี๊บเนี่ยจะใช้ให้แสดงค่าความต้านทานขึ้นมาหน่อยแล้วก็ให้ส่งเสียงด้วยนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับก็จะใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอาการที่ลักษณะที่เปลี่ยนคาปาแล้วเนี่ยแล้วเราเอาไปต่อกับรถแล้วดับเนี่ยผมคิดว่ามีการช็อตแล้วนะครับคิดว่ามีการช็อตแล้วผมมาประเมินด้วยสายตาเนี่ยผมก็พอจะมองออกว่ามันมีชิ้นส่วนที่พอจะช็อตอยู่นะแต่ประเมินดูจากสายตาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เสียหายมากหรอกนะครับตัวนี้จริงๆถ้าทำตั้งแต่แรกเลยทำละเอียดตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็จบไปนะครับแต่ว่าลองดูชิ้นส่วนนะครับก็จะมีจุดตรงนี้นะครับก็คือเป็นคาปาเนี่ยมันมีการเอียงไปแล้วก็ตะกั่วก็ใหญ่ไปนิดนึงนะครับอะไรอย่างนี้นะใหญ่ไปนะอันนี้ก็ใหญ่ไปนะใหญ่ไปหลายตัวเลยนะครับตัวนี้ใหญ่นะมีการใหญ่ไปตะกั่วใหญ่ไปเนี่ยบางกรณีในบางอุปกรณ์เนี่ยถือว่าเลยเส้นแล้วนะเลยเส้นเพื่อนนะครับเลยเส้นหรือล้ำแดนนะครับศัพท์ล้ำแดนนี่เกี่ยวกับมันเป็นศัพท์ติดเทรนนะช่วงนี้นะอันนี้ล้ำแดนเราเรียกว่าล้ำแดนหรือเกยเพื่อนนะครับมันก้ำกึ่งเขาเรียกว่าอะไรคือเขตแดนมันก็ระบุชัดเจนว่าอันไหนเป็นกราวอันไหนเป็นไฟบวกใช่ไหมแต่ว่าเราบัตรกีเลยเส้นมันมีปัญหาแล้วนะครับบัตรกีเลยเส้นเนี่ยจะมีปัญหาเนี่ยพวกนี้เลยเส้นเกือบหมดเลยนะครับผมดูแล้วเนี่ยนะตัวนี้เป็นของ Fortuner นะ Fortuner เนี่ยFortuner ตัวใหม่นะตัวออโต้เนี่ยข้างหลังเนี่ยจะคล้ายๆกับ Fortuner นะครับนะเผลอๆเรือนไม้อาจจะมีการสามารถใช้สลับกันได้ด้วยมั้งแต่ว่าผมไม่แนะนำนะควรให้ตรงรุ่นนะแต่หมายถึงว่าการออกแบบเขาเนี่ยคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆก็จะมี2 CPU นะครับ2 CPU ตัวนี้ก็จะได้ไฟเลี้ยงมาจากตัวนี้อันนี้เราเรียกว่า IC Regulate นะครับ L78MS05 นะครับก็เหมือน L7805 นั่นแหละนะครับคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมีขาชัตดาวน์ขาเปิดกำหนดการเปิดปิดได้ขาErrorขาเอาไว้ตรวจจับErrorได้ชิปตัวนี้ก็เป็น IC Regulate นะครับเอาไว้ป้อนไฟชุดที่2เลี้ยงเหล่านี้นะครับอาจจะเลี้ยง CPU ซีกซ้ายซีกขวานี่แหละนะครับก็เลี้ยงทั้ง2ตัวจุดพวกนี้เราวัดดูคร่าวๆก็ได้ว่าเขาช็อตไหมก็คือเราจะต้องศึกษาองค์ประกอบว่าเขาทำไฟไปเก็บไว้ที่คาปาตัวไหนนะครับเราก็จะต้องสังเกตนะครับตัวนี้นะครับทำไฟมาเก็บที่ตัวนี้นะเนี่ยเพราะว่าลายเส้นวงจรมันบอกว่ามานะครับฝั่งไฟเข้าก็อาจจะมีนะครับก็จะมาต่ออยู่แถวนี้นะครับฝั่งไฟเข้าตัวนี้ก็เหมือนกัน L78S05 เนี่ยไฟเข้าจะเป็นขา1ก็จะได้ไฟมาจากชุดใหญ่คาปาก็ได้มาจากตัวพินเหล่านี้พินเอาก็จะต่อให้ไดโอดเหล่านี้นะครับก็เราจะต้องวัดหมดเลยนะครับพินเอารู้สึกว่า Fortuner เนี่ยพินเอาเขาจะเหมือน Vigo เลยนะพิน1กับพิน21เนี่ยเป็นไฟบวกนะครับส่วนพินกราวเนี่ยน่าจะเป็นพินที่เท่าไหร่นะครับวัดหาได้นะครับว่าพินไหนเป็นกาวนะครับปกติแล้วเขาใช้พิน2นั่นแหละครับเป็นกาวแต่ว่าพิน2เนี่ยมันจะอยู่ใกล้พิน1ผมจะไม่ค่อยใช้ผมจะใช้พินที่ไกลออกมานะเพื่อว่าเวลาเราเสียบตัวเนี้ยเขาจะมีจุดระวังนะอันนี้คลิปนี้จะเน้นเรื่องจุดระวังนะครับพวกตัวพินที่เราเรียกว่าใช้กับบอร์ดทดลองเนี่ยนะมันก็จะเข้าได้พอดีแหละกรณี1พิน2พิน3พินที่ติดกันจะเข้าได้พอดีแต่พอเราเสียบไปพินที่4เนี่ยพินที่4จะเริ่มมาเบียดเพื่อนแล้วเบียดเพื่อนมันจะเริ่มเสียบไม่ได้แล้วมันจะแน่นไปเรื่อย
จะใช้สูงสุดได้ประมาณ3พินเท่านั้นเองนะครับก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องไปฝนนะครับไปฝนตรงนี้ออกให้บางสักหน่อยต้องขอบไปฝนออกนะครับถ้าใครจะไม่มีแจ็คนะก็ใช้บอร์ด Arduino เนี่ยเวลาเสียบเข้าไปก็จะต้องระวังมันลัดวงจรด้วยเหมือนกันสมมุติว่าเราหันด้านเนี้ยไปชนกับไฟบวกนะสมมุติว่าตรงนี้นะมันมีจุดระวังนะไม่ใช่จุดไม่ระวังสิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับข้อควรระวังเนี่ยสมมติว่ามันมีด้านนี้ใช่ไหมแล้วเราเสียบเนี่ยสมมติว่าอันนึงเสียบแบบนี้หันมาอันนึงก็เสียบด้านนี้หันมาแล้วพอดีพินมันเบียดไปนะครับมันเบียดไปจนติดกันเลยนะครับมันอาจจะลัดวงจรได้ครับนะสิ่งเหล่านี้นะมันอาจจะถึงกันตัวลวดมันจะถึงกันนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้นะเกิดขึ้นได้หรือแม้กระทั่งเราไปฝนฝนจนบางเลยให้มันลงล็อกพอดีเขาก็อาจจะถึงกันนะครับเราจะต้องวัดเช็คหมดเลยพวกนี้นะคือจะต้องละเอียดรอบคอบตั้งแต่กระบวนการป้อนไฟเข้ามาต่อไฟบวกมาแล้วต่อไฟลบเข้ามาแล้วต้องวัดกระทบยอดอีกว่าไฟบวกมาจริงหรือเปล่าไฟบวกมาที่ตำแหน่งพินเป้าหมายที่เราต่อจริงไหมเพราะอะไรเพราะว่าสมมติว่าเราหันด้านนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราเวลาต่อเนี่ยบางทีมันจะต้องคิดกลับด้านนะครับหรือ reverse thinking นะครับคิดกลับด้านว่าถ้าอันนี้อยู่วงนอกนะครับหันมาด้านนี้อันนี้ก็จะต้องอยู่ข้างล่างอะไรแบบนี้นะมันจะต้องคิดอยู่ตลอดเลยครับพวกนี้คือเราเรียกว่าความละเอียดนะความละเอียดและรอบคอบนะครับสมมุตินะขอเปิดตำราวิทยายุทธแป๊บ นะครับนะจะจำไม่ได้แล้วนะจำไม่ได้นะครับผมก็จำไม่หมดนะผมก็แอบทำเอกสารไว้นิดๆหน่อยๆนะครับทำไว้ให้เพื่อนสมาชิกดาวน์โหลดกันทำเฉพาะเป็นงานดิเลกครับทำให้เรื่อยๆนะสำหรับคอเราเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเปิดตำราวิทยายุทธแป๊บนึงนะนะครับ Fortuner อยู่ไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะFortune มันมีหลายองค์ประกอบแป๊บนะครับแป๊บมันมีไม่เป็นตุเป็นตาครับก็เลยไม่ได้อยากโชว์มากนะครับโอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก็ได้ก็อันนี้ก็คือจะเป็นผังคร่าวๆนะผังคร่าวๆมันจะมีไฟอยู่พิน1กับพิน21เนี่ยเป็นไฟบวกเข้ามานะครับพิน1เนี่ยเราเรียกว่าไฟที่เปิดตลอดเลยถ้าเราไปต่อกับแบตเนี่ยจนกว่าเมื่อเราจะยกแบตออกเนี่ยตรงนี้จะมีตลอดแต่ว่าส่วนที่จะไม่มีตลอดก็คือพิน21เพราะว่าพิน21เนี่ยมันสามารถบิดสวิตช์กุญแจได้พอบิดสวิตช์กุญแจเนี่ยมันจะเชื่อมไฟบวกเนี่ยเข้าระบบเชื่อมไฟบวกเนี่ยวิ่งเข้าพิน21แล้วก็พิน21ก็จะมาต่อให้ตัวไดโอดนะครับจากนั้นก็จะไปเลี้ยง IC Regulate นะนี่คือโครงสร้างการทำงานเขาก็จะเก็บที่ C ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่ก็คือตัวนี้นะเก็บให้ C Regulate นะครับเข้ามานะครับเป็น VIN เข้ามาก็ผ่าน VIN คือขาหนึ่งมันก็จะวิ่งไม่ได้วิ่งมาทางนี้แล้วก็มาเข้าขานี้นะไม่ใช่วิ่งมาทางนี้มันก็จะวกกลับมามาเข้าขานี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะไปให้ไฟเลี้ยงนะครับทาง L4949 คือทางนี้นะ L4949 ก็จะเป็นขา19นะครับเราเรียกว่าขา VS หรือขาสตาร์ทนะครับขา19ก็จะเป็นแถวๆนี้เนี่ยแถวๆนี้นะครับหลังจากนั้นทุกชุดก็จะได้ไฟ5โวลต์ออกไปนะไฟ5โวลต์ออกไปเก็บไว้ที่ C นะ C ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้มีการบัดกีเลยเส้นนะผมว่าตัวนี้ไฟลงกาวเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะผมว่าไม่เหลือหรอกนะครับเดี๋ยวเรามาวัดเย็นดูนะครับศึกษาคร่าวๆก่อนจากนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะมาเลี้ยงพวกชิปไบออสด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้ก็จะมาเลี้ยงชิปไบออสอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะมาเลี้ยงชิปตัวนี้นะครับเพื่อเป็นสมองซีกซ้ายซีกขวาตัวนี้จะทำหน้าที่เก็บเลขกิโลเมตรนะครับเก็บเลขทริปนะครับในบางเรือนไม้จะไม่ได้เก็บอยู่ที่ตัวนี้นะบางเรือนไม้จะเก็บอยู่ในนี้เลยแล้วก็จะไม่มีตัวนี้นะครับมันมีหลายเหตุการณ์ครับมีหลายองค์ประกอบของเรือนไม้นะครับเราจะต้องศึกษาคุณผมว่าศึกษาทั้งชีวิตเราเนี่ยผมว่าซ่อมเนี่ยโอ้โหผมว่ารถไม่รู้กี่ยี่ห้อซ่อมทั้งชีวิตเนี่ยผมว่าจะหมดหรือเปล่านะครับบางอาการก็หาตัวเสียไม่เจอเลยบางอาการก็หาตัวเสียง่ายนะครับโอ้ผมบอกว่า
โอ้ยเป็นอะไรที่แบบลุ้นระทึกอะครับนะเราเรียนการบางทีทำให้ดูสดๆเนี่ยหลังบ้านนี่แบบลุ้นระทึกกันน่าดูเลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนพินต่างๆก็จะเป็นการควบคุมวงจรน้ำมันอะไรมานะครับก็อันนี้ยังไม่ขอกล่าวถึงนะเราจะต้องไล่ก่อนเดี๋ยวผมขอเอาตำราวิทยายุทธไว้ตรงนี้นะเพราะว่างานนี้ผมจะต้องมีโพยนะครับผมก็หลงลืมนะครับไม่ได้ทำนานนะครับบางเรือนไม้ก็ทำนานๆกว่าจะได้เจอกันทีบางเรือนไม้ก็ได้เจอบ่อยนะครับจะส่วนมากจะเจอแต่อาการยากๆนะอาการง่ายๆไม่ค่อยจะได้กินกับเขาหรอกครับนะครับก็เพื่อนๆเก็บเรียบเลยครับ แต่ว่าก็พอมีนะครับพอได้นะตอนนี้ก็เริ่มมีส่งเข้ามาผมก็จะทำคลิปให้ด้วยนะครับเป้าหมายผมเนี่ยคือเพื่อจะทำคลิปนี่แหละนะครับพิน21เป็น ing ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพิน1เป็นไฟสีแดงแล้วกันนะสีแดงคือเป็น v in always นะครับต่อเข้าไปก่อนต่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมต่อไว้ก่อนแป๊บนึงนะเวลาเราใส่พินนะครับเราก็ต้องดูดีๆนะความละเอียดเราต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอนจริงๆผมมีแจ็คนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเราเรียกว่าการซ่อมแบบมินิมอลไปก่อนนะการซ่อมแบบมินิมอลคือต้องใช้สาย Arduino แบบเนี้ยเข้าไปนะครับพิน1กับพิน21เนี่ยเป็นไฟบวกนะส่วนไฟลบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นขา2นั่นแหละแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ชอบขา2เท่าไหร่เวลาที่ผมซ่อมงานเนี่ยผมจะชอบเอากราวที่มันไกลๆหน่อยเพราะว่าผมไม่อยากให้มันอยู่ใกล้กันมากนะครับผมก็จะวิธีการวัดใช่ไหมผมก็จะกราวตรงไหนนะครับกราวก็คือขั้วลบของคาปาซิเตอร์นะครับขั้วลบของคาปาซิเตอร์เนี่ยขั้วลบก็คือตรงนี้นะครับหรือผมจะใช้เพจตรงนี้ก็ได้กราวเช็คนะกราวเช็คนะครับผมจะชอบใช้กราวที่ไม่ใช่พิน2พิน2จริงๆมันเป็นกราวนะเนี่ยพิน2เป็นกราวมันมีพินแถวหลังๆก็เป็นกราวได้นะเช่นพิน20นะครับไม่ใช่19ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะมีพินไหนอีกก็ไล่ไป10 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5โอ้โหไม่มีเลยนะเรือนไม้ตัวนี้ไม่มีเลยนะครับนะไม่มีพินไหนที่เป็นกาวเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำใจใช้พิน2แล้วล่ะครับขออภัยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นรายการสดครับผมไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะอันนี้เราเรียกว่าควิสครับการควิสคือตั้งสมมติฐานเพื่อให้ทุกท่านเกิดการคิดตามไงก็จะมีแบบมันกำหนดทฤษฎีว่ามันเป็นแบบนี้ได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็แต่ถ้ามันไม่มีก็ต่อพิน2นั่นแหละครับนะโอเคนะครับจบไปนะจบไปแป๊บนึงนะครับโอ้ใส่ไม่ได้เดี๋ยวนะพิน2มันชิดกันมากพิน2หรือพิน22ก็ได้นะพิน22ก็เป็นกาวได้ที่ตรงข้ามกับพิน2มันจะเป็นกาวได้นะครับ22ก็เป็นกาวได้เดี๋ยวผมเช็คก็ได้นะอันนี้ผมต่อพิน22นะ22เป็นกาวได้ไหมเช็คแล้วก็จับอย่างนี้นะครับ22เป็นกาวได้นะแบบนี้นะ22เป็นกาวได้โอเคอันนี้การตรวจซ่อมพื้นฐานนี่ก็คือเวลาเราแกะเรือนไม้ออกมาข้างนอกเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าการเซตแบบพื้นฐานเซตเพื่ออะไรเซตเพื่อจะป้อนไฟเข้าไปนะเวลาป้อนไฟเข้าไปเนี่ยท่านไม่ต้องไปสนใจ ing หรือไฟสวิตช์นะให้ป้อนคู่เลยพิน1กับพิน21ป้อนคู่ไปป้อนคู่แบบนี้แล้วก็เอาไฟบวกมาคีบฟุเข้าไป12โวลต์แล้วก็กราวจับนี้กราวของแรงจ่ายหรือไฟลบนะครับขั้วลบจับนี้ปุ๊บอันนี้คือความต่างศักย์0โวลต์นะอันนี้คือความต่างศักย์12โวลต์นะเลนส์เมื่อเทียบกันก็คือ12โวลต์ตรงนี้นะเขาต้องการ12โวลต์เข้าไปโชะนี่แหละการซ่อมก็จะเริ่มหลังจากการไวริ่งแล้วนะครับไวริ่งให้ถูกนะครับหลังจากนั้นก็จะไล่วงจรเข้ามานะครับเวลาเราไล่วงจรเข้ามาเนี่ยนะ
ถึงหน้างานจริงๆเราก็ต้องแบบว่าจากไฟบวกมันมาที่ตัวไหนครับแล้วก็จะต้องแกะแผ่นตัวนี้ออกมานะครับแกะแผ่นตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยจะพบว่าไฟพิน1กับพิน21เนี่ยมันจะมาไดโอด4ตัวนี้นะครับกับไดโอด2ตัวนี้นะครับมันจะมีไดโอดประมาณ6ตัวที่มันมานะครับแต่มันจะไปไหนเนี่ยมันจะควยกันระงงระเงงระงังควยกันแบบสับสนไปหมดเลยนะครับทำยังไงเราถึงจะไม่สับสนล่ะนะครับทำยังไงถึงจะไม่สับสนนะเราก็จะต้องเขียนมันออกมาว่าไฟตัวไหนเข้าไปไดโอดตัวไหนนะครับเนี่ยไฟตัวนี้มันมาเราก็ได้3ตัวแล้วนะครับเนี่ยมันมาไดโอดประมาณนี้ไดโอด D3 D4 D6 เนี่ยเราได้แล้วนะเพื่อกระจัดความสับสนไงพอเราไม่สับสนนะครับเราก็จะไล่ได้นะครับแรกๆก็จะงงหลังๆไปพอผ่านไป1งาน2งาน3งานเดี๋ยวก็จะจำได้เองนะครับพอเราทำซ้ำไปเรื่อยๆในทุกวันทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จำได้นะครับนะครับประมาณนี้กฎกติกาของเราใช่ไหมเราจะไม่ป้อนไฟนะสิ่งแรกที่เราควรทำคือการวัดช็อตนะครับมันช็อตแล้วล่ะผมว่าไม่เหลือหรอกแต่ช็อตแล้วใครจะเสียหรือไม่เสียมันขึ้นอยู่กับปัจจัยการช็อตหลายแบบพอมาพูดถึงว่าปัจจัยการช็อตเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาให้ดูนะครับปัจจัยการช็อตเนี่ยมันมีอะไรบ้างใครช็อตใครแล้วจะส่งผลเสียกับอะไรแป๊บนึงการช็อตเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับการช็อตไม่น่ากลัวนะถ้าเรารับมือการช็อตได้เผลอๆในบางวงจรการช็อตก็ยังเป็นงานนะครับไฟเนี่ยจริงๆมันต้องช็อตนั่นแหละบางทีมันถึงจะทำงานแต่ว่ามันเป็นการช็อตแบบไหนล่ะที่มันจะไม่ส่งผลเสียหายกับระบบเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการช็อตแป๊บหนึ่งว่าการช็อตแบบไหนที่จะไม่ส่งความเสียหายให้ระบบนะครับเราจะได้ประเมินงานออกแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ตกใจมากนะครับสมมุติว่าวงจรของเรือนใหม่ตัวนี้ใช่ไหมมันจะมีสมมุติว่าในแบตเตอรี่รถยนต์เลยละกันนะนี่ก็คือแบตเตอรี่รถยนต์นะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับแบตก็เป็นไฟบวกไฟลบใช่ไหม12 โวลต์45 แอมป์อาวนะครับ45 แอมป์อาวนะครับจ่ายสูงสุดถ้าเกิดโหลดกิน45 แอมป์ก็ชั่วโมงหนึ่งหมด45 แอมป์แต่แบตเขาไม่นิยมใช้ให้หมดนะครับเขาใช้ 50% มันจะทนของอะไรก็ตามถ้าเรารีดประจุจนหมดไม่ว่าจะเป็นแบตแล็ปท็อปก็ตามหรือแบตอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆแบตแล็ปท็อปรีดประจุให้เหลือ0 โวลต์แล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปให้เต็มแล้วก็ใช้แล้วก็ชาร์จนะผมว่าไม่ถึงปีหรอกครับพังนะครับอุปกรณ์ทุกชนิดเลยการใช้แบตจะไม่ใช้ให้ถึง 0% เขาจะใช้ประมาณสัก50หรือใช้แบบแค่นี้กำไรแล้วเขาคิดว่าใช้แค่นี้พอนะครับไม่ได้แบบโอ้โหรีดจนเกินความจำเป็นนะครับประมาณนั้นมันจะทำให้ไม่ทนนะครับประมาณนั้นไฟ12 โวลต์เข้ามานะครับตามหลักแล้วเนี่ยมันก็จะมีวงจรเลกูเลตเข้ามาใช่ไหมนะครับก่อนถึงเลกูเลตก็จะมีคาปาก็คือต่อขั้วลบแบบนี้นะครับ IC เลกูเลตก็แบบนี้นะครับขากราวนะครับกราวผมเขียนว่า G นะ V in เข้าไปนะครับแบบนี้นะนี่ก็คือ V out นะครับเดี๋ยวเราจะมาสมมุติเหตุการณ์การช็อตก่อน V out ส่วนมากก็จะมีคาปาเก็บนะครับอาจจะมีคาปากรองความถี่ด้วยนะครับแล้วก็จะไปให้อะไรครับไปให้ CPU เลยนะครับ1นะ CPU นะแต่เครื่องนี้มันมี IC Regulate 2 ตัวแล้วก็ทำแบบนี้อีกนะครับแล้วก็เขียนแบตอีก1ก้อนนะครับเหตุการณ์เขาเป็นแบบนี้จริงๆมันคือแบตก้อนเดียวนั่นแหละนะกอดก้อนกันเดี๋ยวผมโยกมาตรงนี้เฉยมันก็จะมี IC Regulate อีกตัวหนึ่งนะครับ IC Regulate ก็มีกราวนะครับกราวผมเขียนว่า G อันนี้ก็คือ V in นะครับแล้วก็ V out ใช่ไหม V out แล้วก็ต่อให้อะไรนะครับต่อให้ EEPROM EEPROM ก็จะสื่อสารกับ CPU นี่คือโครงสร้างนะครับคร่าวๆ CPU ถ้าทำงานได้จะไปทำอะไรบ้างนะครับ
ขับเซกเมนต์ขับเข็มนะครับขับเข็มขับเซกเมนต์โอเคนะเห็นนะอ่านนะครับอ่านแรงดันนะครับอะนาล็อกนะอ่านค่าต่างๆอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเรางับประตูไงเรางับประตูหรือเราไม่ได้คาดเบลต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี alert มาที่ CPU ก็จะมาขับไฟอะไรต่างๆนะเราเรียกว่าสัญญาณอนาล็อกนะครับอ่านค่าอนาล็อกนะครับเขียนค่าอนาล็อกได้ไหมได้นะครับส่งออกส่งออกอนาล็อกส่งออกเป็นPWM ก็ได้นะครับหรือจะส่งเป็น always high ก็ได้นะครับส่งเป็น always high ก็ได้เป็น high กับ off อย่างเดียวนะครับไม่มีสัญญาณสูงต่ำนะครับทำได้นะไฟเลี้ยงบางทีก็จะแยกกันเลยนะครับเป็นไฟเลี้ยง5โวลต์นะครับอันนี้ก็ไฟเลี้ยง5โวลต์โอเคนะครับเรามาพูดถึงการช็อตนะ CPU ก็ต้องมีกราวนะครับ CPU ก็มีกราวเรามาพูดถึงการช็อตนะสมมุติว่าส่วนมากการช็อตมันจะเกิดอยู่ตรงคาปาที่เราไปเปลี่ยนแปลงวงจรหรือเราไป modify นะครับก็คือการเปลี่ยนคาปาตรงนี้นะครับก็คือตัวใหญ่คือสมมติเหตุการณ์นะสมมติว่าเราเปลี่ยนคาปาอยู่ที่ตัวใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมนะเปลี่ยนคาปา output คาปา input นะครับเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับสมมติว่าเราเปลี่ยนตัวนี้นะครับกับเราเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ดันเปลี่ยน8ตัวเลยนะครับมันมีกี่ตัวเราเปลี่ยนมันทุกตัวนะเปลี่ยนได้นะครับเราเปลี่ยนนะครับแล้วคราวนี้ในแผ่น PCB เนี่ยบางทีมันเป็นแบบนี้ครับแผ่น PCB เนี่ยมันเป็นอันนี้คือขั้วบวกนะครับอันนี้คือขั้วลบนะอันนี้คือตัวฟุตปริ้นนะฟุตปริ้นของคาปาอันนี้ผมวงให้จะได้รู้ว่าเป็นที่ใส่คาปาเนี่ยอันนี้คือไฟบวกนะครับอันนี้ก็คือขั้วลบนะครับฟุตปริ้นเนี่ยเวลาเขากัดแผ่นปริ้นเนี่ยเขาไม่ได้กัดล้นโหลนนะแผ่นกราวเนี่ยมันจะรอบไปทั่วเลยแผ่นกราวเนี่ยบางทีมันจะมาแบบนี้นะครับแผ่นกราวบางทีมันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับเรียบแผ่นไฟบวกมาแล้วก็เรียบมาแล้วก็อ้อมไปแล้วก็เรียบไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเรียบไปอย่างนี้เลยนะเรียบไปอย่างนี้เลยนะพวกนี้คือแผ่นกราวหมดเลยเนี่ยแผ่นกราวเนี่ยจะอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับกราวคือไฟลบไงไฟลบเนี่ยอันตรายนะแต่ความอันตรายของมันไม่ได้อยู่กับลบอย่างเดียวนะมันต้องมีเชื้อบวกเข้าไปสวนนะความอันตรายของไฟลบเนี่ยสิ่งที่ผมหมายถึงเนี่ยไฟลบเนี่ยมันไม่ได้อันตรายด้วยตัวของมันเองหรอกแต่เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่มันไปจ่ออยู่กับวงจรไหนนั่นแหละมันจะอันตรายตรงนั้นมันไปจ่อนะครับนี่คือกราวนะมันไปจ่ออยู่กับระบบไหนล่ะจะอันตรายแบบสุดๆเลยนะครับอันนี้คือแผ่นกราวนะผมระบายแบบนี้คือแผ่น PCB ที่เป็นกราวเห็นชัดนะครับเห็นชัดนะเรามาเรียนรู้ถึงความอันตรายของมันก่อนนะครับเวลาเราไปซ่อมงานเนี่ยผมว่ามันได้แน่นะครับเรื่องหาตัวเสียมันไม่ยากหรอกถ้าหาตัวเสียเป็นมันก็ได้เลยแต่หาตัวเสียมาแล้วเนี่ยต่อให้หาตัวเสียได้นะแต่ไม่ได้เรียนรู้ถึงความอันตรายของสิ่งเหล่านี้มันคือนะครับคือเหมือนเราซ่อมไม่ได้นั่นแหละนะครับแล้วก็จะลุกลามเสียหายและยังไม่พอนะกราวเนี่ยยังมีไปทั่วเลยพวกนี้ก็คือกราวนะครับรอบไปทั่วเลยนะครับแผ่นใหญ่เลยแหละนะครับแผ่นใหญ่เลยให้ดูนะเขาเดินวงจรมาแบบนี้คนสร้างระบบเขาเนี่ยเขามีเหตุผลคือ1เขาช่วยกระจายความร้อน2ลดสัญญาณรบกวนได้นะครับแต่เรามาซ่อมเนี่ยเราจะต้องรู้ถึงสิ่งเหล่านี้กันอันนี้คือกราวหมดเลยนะแล้วไฟบวกทำไมมันอยู่ตรงกลางล่ะ
ไฟบวกจริงๆเนี่ยมันอยู่แค่นี้แหละแล้วก็มันก็จะมุดมาหมุดนะครับอันนี้เป็นหมุดแล้วก็ไปแบบนี้อันนี้คือไฟบวกนะครับที่ผมระบายสีแดงไฟบวกเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางเลยใจกลางหัวใจนะครับผมว่าทุกอุปกรณ์เลยแหละนะครับไม่ใช่แค่เรือนไม้หรอกคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะครับเขาจะอยู่บนกันเลยนะครับถ้าเราทำรั่วทำอะไรเนี่ยไฟจะลัดหากันหรือกระโดดหากันได้ให้ดูนะอันนี้ก็คือไฟลบนะเป็นเงี้ยงกราวนะครับเงี้ยงกราวกราวผมเขียนอย่างนี้เลยนะครับเวลาเราวางคาปาซิเตอร์เข้าไปเนี่ยนะครับด้านนี้ก็คือขั้วบวกด้านนี้คือขั้วลบใช่ไหมอ่านสเปคนิดนึงนะครับทนแรงดันสูงสุดได้25โวลต์ถามว่าทนแรงดันสูงสุด25โวลต์ถ้าเราอยากจะเอาไปใช้จุดที่ไฟ1โวลต์ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับถ้าหาไม่มีจริงๆเลยคาปาสเปค5โวลต์หรือ 6.3 โวลต์ที่จะเอาไปใช้กับไฟ1โวลต์เนี่ยหาไม่ได้เลยจริงๆก็เอาคาปา25โวลต์ไปใส่ก็ได้สำคัญอยู่ข้างบนครับคือความจุเนี่ยตัวนี้จะต้องไม่น้อยกว่าค่าที่เขาใส่เอาไว้เดิมนะครับอันนี้คือขั้วบวกนะครับใส่เข้าไปวางตรงนี้ปั๊บเนี่ยวางตรงนี้จุดอันตรายมาแล้วนะครับจุดอันตรายก็คือถ้าเราวางขั้วบวกเนี่ยวางไม่ตรงร่องหรือวางเอียงนิดเดียวนะครับวางเอียงแล้วไฟบวกเนี่ยมันไปแตะข้างๆนะครับเรียนรู้ถึงความอันตรายก่อนนะครับได้เข้าใจนะอันนี้สำคัญนะครับคาปาเนี่ยเราวางเข้าไปแล้วถ้าเราวางบิดนะขั้วบวกมันจะไปอยู่ข้างๆนะพออยู่ข้างๆเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกไอตอนที่เรายังไม่บัดกี้เราก็เหมือนจะไม่เป็นไรใช่ไหมแต่เวลาเราใส่หัวตะกั่วเข้าไปเนี่ยปุ๊บเข้าไปเนี่ยตะกั่วมันจะมนตะกั่วมนถ้าเราปาดไม่ดีปาดไม่เนียนเนี่ยมันจะไปอยู่บนแผ่นกาวมันจะอยู่เป็นก้อนเลยมันก็จะจับกันเป็นก้อนแบบนี้อยู่บนแผ่นกาวนี่ความหมายแต่ว่าผมให้มันอยู่ข้างหน้าก็ได้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยแล้วก็มันมาโดนแผ่นกาวข้างหน้าเนี่ยแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือตะกั่วที่เราบัดกีเข้าไปแล้วมันอยู่บนแผ่นกาวนะโอเคตอนที่เราใส่เริ่มแรกเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาหรอกครับเพราะว่าแผ่นกาวเนี่ยมันมีชิลเขาเรียกว่าเคลือบชิลมาแต่ท่านอย่าลืมว่าตะกั่วเนี่ยมันก็มีฤทธิ์กัดก่อนนะแล้วไฟฟ้าเนี่ยเวลาเดินเนี่ยถ้ามันอยู่บนกันมากเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีฉนวนขั้นที่เป็นแบบเป็นฉนวนที่เป็นของแข็งหรือเป็นฉนวนที่เป็นอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันวางอยู่บนกันเลยต่อให้เคลือบชิลมาหรือเคลือบสารชิลมานะบางมากเลยสักพักหนึ่งไฟมันจะกระโดดหากันเลยนะครับมันจะกินไอจุดตรงนั้นเนี่ยค่อยๆทีละนิดนะครับเวลามันแป๊บได้ครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการดอทเวลามันแป๊บได้ครั้งแรกเนี่ยมันก็จะดอทลงแป๊บนะกินไปแล้วนิดนึงนะครับช็อตครั้งที่2แป๊บ มีแป๊บอีกช็อตครั้งที่3แป๊บช็อตครั้งที่4แป๊บจนเป็นหลุมเลยครับคันนี้พอเป็นหลุมเป็นโฮมันจะเริ่มกินเรื่อยๆกินลงเรื่อยๆจนไหม้นะครับแผ่น PCB เป็นเท่าฐานมันก็จะเป็นคาร์บอนนะครับก็จะเป็นสื่อนำไฟฟ้าอีกรูปแบบหนึ่งมันก็จะลามแหละคันนี้นะครับพอเกิดการช็อตเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรบ้างพอเกิดการช็อตเนี่ยมันจะเกิดสภาวะใช้กระแสจนอันเป็นลิมิตใช้กระแสเกินพิกัดพอใช้กระแสมากจนไม่สามารถเดินทางผ่านสายไฟได้เนี่ยจะเกิดภาวะแรงดันลดกระทันหันนะครับไม่ใช่แรงจ่ายนะไม่ใช่แรงจ่ายซัพพอร์ตกระแสไม่ทันนะแรงจ่ายซัพพอร์ตกระแสไม่ทันก็อีกส่วนหนึ่งแต่กรณีที่สายไฟเนี่ยบางทีมันก็เป็นสายไฟมันก็เป็นความต้านทานอีกแบบหนึ่งเวลาไฟเดินผ่านสายไฟถูกจำกัดมันก็เหมือนกับถนนที่เส้นมันเล็กจำกัดจำนวนรถได้น้อยคันนะกระแสลดแรงดันจึงลดตามนะครับมันจะเกิดภาวะที่ใช้กระแสจนเยอะมากจนแรงดันยุบพอแรงดันยุบเนี่ยแรงดันตกไปจนประมาณสัก5โวลต์6โวลต์นะจริงๆแล้วคือมันช็อตอยู่นะแต่ว่าแค่แรงดันมันลดลงเท่านั้นเองพ
พอแรงดันลดลงเหลือประมาณ5โวลต์เนี่ยสิ่งที่เขาไม่ทำงานคือ IC regulate นะเราได้แรงดัน Vin น้อยเกินไปเขาเรียกว่าพอได้แรงดัน Vin น้อยมันจึงหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้าเอาพุตออกให้โหลดพอไม่ได้รับไฟเลี้ยงมันจะดับทั้งหมด make sense นะครับนี่แหละคืออีกอาการหนึ่งที่หลายๆท่านคิดไม่ถึงนะครับจริงๆมันมีอยู่นะมีต่อแบบนี้นะก็คือเรื่องของการบัดกี้ฝากไว้นะครับฝากไว้เรื่องการบัดกี้เนี่ยเราจะต้องวางคาปาซิเตอร์ให้อยู่กึ่งกลางเลยนะครับให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้เดี๋ยวรอให้ลดไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมอยู่10ท่านโอเคขอบคุณมากๆนะครับคอมเมนต์ทักทายนะกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับอันนี้เราเรียกว่าคลิปปูพื้นฐานนะครับอาจจะพาซ่อมได้ประมาณหนึ่งนะครับก็จะไม่ได้ลงลึกมากเพราะว่าลงลึกมากนี่ก็ลงลึกมากเดี๋ยวมันยากไปนะครับเดี๋ยวเนื้อหามันจะทำให้หลายๆท่านหัวทิ่มได้แอบมาไลฟ์สดอีกแล้วครับอาจารย์ สวัสดีครับพี่พีรพลงานเยอะๆปังๆนะครับเห็นแล้วครับอันนี้จะปูพื้นฐานนะครับเรื่องการอาการเหมือนง่ายแต่จบงานก็ไม่ได้ง่ายถ้าทำพลาดนี่ก็พลาดเลยนะครับพี่พีรพลนี่ก็เคยนะครับตอนแรกก็เป็นมือใหม่นะครับเดี๋ยวนี้เชี่ยวชาญแล้วระดับช่างเชี่ยวชาญ ในอำเภอและในจังหวัดแล้ว นะผมก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมนะผมนี่ก็เคยนะครับเรือนไม้รู้สึกว่าจะตัวที่2นะของที่ผมรับงานเข้ามาเนี่ยหลังจากที่ผมเปลี่ยน CPU ไปแล้วเนี่ยใช้งานได้ประมาณ3วันเสียอีกนะก็อาการเดียวกันนี่แหละผมทำงานไม่ละเอียดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เก็บเขาเรียกว่าไม่ได้เก็บรายละเอียดของสิ่งที่ทำมาก่อนเนี่ยก็เลยสวัสดีครับอาจารย์มะสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นแล้วครับขอบคุณมากๆนะงานเยอะๆปังๆเลยรวยครับผมนะครับเดี๋ยวรอรถไปก่อนแป๊บหนึ่งมีเสียงหลังเดี๋ยวเราค่อยลุยต่อแป๊บหนึ่ง
Isuzu All New ใจเย็นเดี๋ยวเจอกันกำลังนี่มาแล้วมันลุ้นสนุกไหม Isuzu All New นะเนี่ยอันนี้คือ CPU ตัวเก่าเขาครับผมเก็บไว้ก่อนไม่มีขายนะเพราะฉะนั้นอย่าทำเสียนะครับตรวจซ่อมอย่าทำถึงขั้น CPU เสียตรวจดีๆนะครับไม่มีอะไรเลยตรวจซ่อมตามการที่จะซ่อม Isuzu All New ได้ไม่ใช่แค่เราเรียนแค่ All New นะจริงๆความรู้กว่าก่อนที่จะมาถึง All New เนี่ยอย่าลืมนะว่า All New เนี่ยงานมาตั้งแต่มีนา68นะความรู้ผมยังไม่ถึงผมก็อาศัยไปซ่อมเรือนไม้ตัวอื่นก่อนเพื่อเอาความรู้ชุดอื่นพอผ่าน Honda ผ่าน Navara มาเนี่ยโอเคเรามั่นใจแล้ว CPU เสียแน่นอนนะครับก็ถึงขั้นงานที่เราเอามาทำนั่นแหละเขาเรียกว่าความรู้ชุดหนึ่งมันจะไม่สามารถซ่อมบางอย่างได้จนเมื่อเราไปหาตรวจซ่อมอุปกรณ์ตัวอื่นจนได้ความรู้อีกชุดหนึ่งมาความรู้ชุดตรงนั้นแหละสามารถที่จะเอามาซ่อม All New ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามันได้ขึ้นมานี่ผมจะแบบโอ้โหผมจะดีใจเลยผมจะเติมเหรียญให้ตัวเองสักผมจะเติมคอยให้ตัวเองสัก 50 คอยคือถ้าได้เนี่ยสมมติว่าเราได้นะเราจะเอาคอยเข้ามาสะสมของตัวเองเนี่ยสะสมเหรียญของตัวเอง100 เหรียญ50 เหรียญเลยผมจะให้รางวัลตัวเองประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีรถช่วงนี้รถสัญจรเยอะช่วงอยู่กรุงเทพก็จะมีทั้งคนออกไปทำงานบางคนก็เริ่มออกบางคนก็เริ่มเข้ามันก็จะมีทั้งออกทั้งเข้าก็จะรถอยู่เงี้ยทั้งวัน บางทีก็มอเตอร์ไซค์ขับส่งของนะขับตามบ้านเสร็จปั๊บขับส่งของอีกมีคนอยู่ในซอยเนี่ยสั่งของร้านสะดวกซื้อเนี่ยเดี๋ยวก็แง้น โอ้ยชีวิตนี้สุดยอดมาเงียบแล้วนะคือมันจะมีที่สำหรับเราเนี่ยมันจะต้องเงียบเน็ตแรงมันจะต้องมีสักที่สักวันเนี่ยเดี๋ยวจะต้องหานะครับสักวันนะสักวันเดี๋ยวก็ได้นะครับมาลุ้นกันนะมาต่อเอาทฤษฎีก่อนนะครับมาแล้วรถเงียบแล้วจุดคาปาเนี่ยคือจุดที่ตัวตึงเลยนะต้องบอกว่าไอเนี่ยคือตัวตึงของระบบเลยไม่ใช่เป็นเพราะบอร์ดเขาทำมาเพื่อให้เกิดจุดด้อยจุดอะไรนะไม่ใช่เขาทำมาเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับเพราะว่ายิ่งกราวเนี่ยมันไปต่อทุกระบบเลยเนี่ยจะเกิดสัญญาณที่สมูทมากสัญญาณที่สมูทเพราะว่าไฟมันจะลงกราวไงถ้าไฟลงกราวหรือกราวมันไปอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดการดูดไฟให้เรียบได้มันป้องกันสัญญาณรบกวนได้นะครับก็คือเขาทำมาแบบนั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาทำมาแบบนั้นเนี่ยเวลาเราบัตรคีย์เราจะต้องรู้ว่ารอบๆหัวไฟบวกเนี่ยเกือบทุกวงจรเลยนะครับรอบๆหัวไฟบวกเนี่ยมันคือกราวนะครับคือกราวนะเพื่อนๆที่ซ่อมงานมาเยอะแล้วน่าจะทราบดีอยู่แล้วล่ะนะครับแต่สำหรับเจ้าของเรือนไม้ตัวเนี้ยนะครับพี่ทิพย์นะขอชื่อเล่นนะพี่ทิพย์น่าจะยังไม่ทราบเพราะว่าพี่ทิพย์เขาจะเน้นรถยุโรปแล้วก็เรื่องของการดูดเฟิร์มแวร์การแฟดเฟิร์มแวร์การแก้ไขอะไรต่างๆนะครับพี่เขาเชี่ยวชาญแบบนั้นแต่พอดีเรื่องของวงจรลักษณะเนี้ยพี่เขาก็อาจจะเพิ่งมาเรียนนะครับเนี่ยมองไปเนี่ยตัวแรกเลยเห็นดอกแรกเลยเห็นไหมครับดอกเห็ดเบลเลอร์เลยนะครับ ใหญ่เท่าเม็ดหัวไม่ขีดเลยนะครับเนี่ยผมมองดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคือมันใหญ่มากโอเคตรงนี้มันอาจจะไม่ได้รัดใช่ไหมตรงนี้มันอาจจะไม่ได้รัดวงจรนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะครับอ้าวล่ะเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ถ้าเรามองดูเนี่ยไอ้แผ่นใหญ่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่กาวก็ได้แผ่นใหญ่ๆตรงนี้อาจจะเป็นไฟบวกก็ได้ผมสันนิษฐานนะบางทีซ่อมนานๆผมก็จะลืมนะผมจะเน้นตรวจทุกระบบนะครับอันนี้อาจจะเป็นไฟบวกนะแต่ตรงนี้ไม่ใช่แน่ตรงนี้ดูยังไงก็ไม่ใช่ไฟบวกนะครับเนี่ยหรือมันจะเป็นไฟบวกถ้าไฟบวกมาเนี่ยสมมตินะคุณดูนะคุณไล่ตามผมนะลองมาวิเคราะห์แบบนี้คุณดูนะสมมุติว่าเราบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นไฟบวกแน่เลยเนี่ยแล้วไฟบวกมันก็วิ่งมานี้ใช่ไหมครับพี่นี่ไงไฟบวกมันมาทางนี้ครับพี่แล้ววิ่งให้ CPU โอเคคิดแบบนั้นใช่ไหมแล้วถ้ามันไปทางนี้ล่ะมันไปทางนี้ด้วยนี่มันมีไปทางขวาเราไม่ได้ดูแค่ทางซ้ายนะครับซ้ายบอกโอ้ยมันเนี่ยเป็นไฟบวกมาแล้วบวกเข้า CPU นี่คือไฟบวกโอเคแล้วไอ้ที่ไปทางขวานี่มันคืออะไรพอไปทางขวานี่โอ้โหนี่เห็นไหมไปทางขวานี่มาปุ๊บเจอแผ่นใหญ่เลยคันนี้แผ่นนี้คือไฟลบนะครับเนี่ยแผ่นใหญ่เนี่ยคือไฟลบหรือกราวนะครับกราวผมเขียนว่า GND นะเนี่ยแล้วเราคิดดูไอ้เจ้าคาปาตัวเนี้ยมันสร้างไฟออกจากเลกูเลตตัวนี้นะสร้างไฟออกจากเลกูเลตไม่ใช่เลกูเลตตัวนี้สร้างไฟมาเก็บอยู่ที่คาปาและไอ้เจ้าคาปาตัวเนี้ยมันดันบัตรกีอยู่บนเส้นไฟบวกไม่ใช่ไอ้คาปาตัวเนี้ยไฟบวกเนี่ยตรงนี้คือบวกนะพูดผิดนะต้องขออภัยนะอันนี้คือบวกเนี่ยมันอยู่บนกราวบวกมันอยู่บนไฟลบทุกท่านคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคิดว่าอันตรายไหมเรามาทายกันคิดว่าอันตรายไหมไหนลองเราเรียนมาไม่รู้กี่ EP แล้วเราลองถ้าไฟบวกรั่วลงไฟลบณจุดตรงเนี้ยถ้าใครคิดว่าอันตรายร้ายแรงกด1นะแต่ถ้าใครคิดว่าอันตรายไม่ร้ายแรงกด0นะครับลองมีแต่1กับ0มีร้ายแรงกับไม่ร้ายแรงความหมายมันแปรผันนะลองทายมาดูลอง1หรือ0เข้ามาร้ายแรงกด1ไม่ร้ายแรงกด0นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูว่าสมมุติว่าเมื่อกี้ไอ้เจ้าคาปาตัวเมื่อกี้ใช่ไหมมันคือคาปาตัวนี้นะแล้วเราบัตรกีนะครับบัตรกีไฟบวกนะจุดบัตรกีมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมจุดบัตรกีมันอยู่ใกล้กันอันนี้ก็คือไฟลบใช่ไหมไฟลบมันจะอยู่อ้อมเลยใช่ไหมเนี่ยมันจะอยู่อ้อมอันนี้คือจุดบัตรกีนะแล้วเราบัตรกีเอาตะกั่วไฟบวกเนี่ยมาอยู่คล่อมไฟลบกด1นะการลืมแบบอันตรายร้ายแรงโอเคร้ายแรงนะมันร้ายแรงอยู่แล้วล่ะ ร้ายแรงอยู่แล้วนะครับแต่มันร้ายแรงแบบไหนเราดูนะสมมติว่านี่นะนี่คือจุดบัตรกีใช่ไหมนี่คือไฟบวกตรงที่เราบัตรกีได้ส่วนไอ้เงี้ยงเนี่ยก็คือกราวที่มันอยู่ล้อมรอบไอ้เงี้ยงนั่นแล้วเราบัตรกีไฟบวกเนี่ยอยู่บนเม็ดคาปาอยู่บนก้อนที่มันอยู่เหนือกราวนะมันอยู่กราวนะโอเคนะเราบัตรกีครั้งแรกเลยวันแรกเลยบัตรกีครั้งแรกเลยนะวัดดูยังไงก็ไม่ช็อตนะครับแต่หลังจากที่ใช้ไปครับไฟมันจะทำลายไอ้ชิลตัวนั้นเองเลยนะผมว่าแปลกนะครับผมว่าไฟฟ้าเนี่ยมันมีอิทธิฤทธิ์ที่สามารถที่จะสปาร์คสไปได้ถ้าไฟบวกไฟลบมันอยู่ใกล้กันมากเนี่ยอยู่ใกล้กันแบบที่แนบชิดเนื้ออย่างเงี้ยแล้วชิลมันอยู่ตรงกลางก็เปรียบเสมือนกับว่ามันชิดกันแต่ว่าชิลระหว่างกันเนี่ยมันแค่เป็นเหมือนฉนวนบางๆเล็กๆเป็นเหมือนบางกว่าทิชชู่เพราะว่าไอชิลเวลาเขาเคลือบมามันจะเป็นสารชิลใช่ไหมมันจะเคลือบกันไว้แต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อสารเนี่ยมันอยู่บนกันนะไฟฟ้าเนี่ยมันจะสามารถทำลายชิลตัวนั้นได้เลยถ้าชิลตัวนั้นไม่ได้แข็งพอชิลตัวนั้นจะถูกหายไปมันจะถูกกัดไปแล้วก็วิ่งไปเหมือนกรดเลยไฟฟ้านี่ก็คือไฟฟ้ามันเหมือนกรดนะมันเหมือน
ถ้าใครนึกไฟฟ้าไม่ออกให้นึกมะนาวน่ะที่เป็นกรดก็สร้างไฟฟ้าได้นะมะนาวที่เป็นกรดก็สร้างไฟฟ้าได้ไฟฟ้ามันเหมือนกรดมันเหมือนอะไรที่เปรี้ยวๆจี๊ดๆมันเหมือนมีความกัดได้มันมีความกร่อนได้มันสามารถอิทธิฤทธิ์มันสามารถทำลายอะไรบางอย่างได้นะนี่คือหัวใจของไฟฟ้าให้เราเข้าใจจุดนี้เราก็จะได้เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเว้ย อะไรไฟฟ้ามันเหมือนจี๊ดๆมันเหมือนอะไรเปรี้ยวๆถ้าพูดถึงมันเปรี้ยวๆก็คือมะนาวก็ผลิตไฟฟ้าได้พวกน้ำกรดอะไรเนี้ยก็เป็นกรดนะมันก็เปรี้ยวมีความเปรี้ยวใช่ไหมมันก็เป็นไฟฟ้านะฮะโอเคประมาณนี้เพราะฉะนั้นไฟฟ้าสามารถกัดอะไรที่เป็นชิลที่เป็นแบบนี้ได้เป็นบางๆกัดได้หมดเลยถ้ามันอยู่ใกล้กันมากพอมันจะสามารถกระโดดหากันได้ต่อให้ตรงนี้เป็นความต่างศักย์แค่5 โวลต์ก็ตามแต่ว่ามันชิดกันแบบนี้ไงไม่ต้องรอถึงโซลาร์เซลล์แบบว่าไฟไฮโวลต์300 โวลต์500 โวลต์หรอกนะที่ว่าไฟกระโดดข้ามกันเป็นฟุตอันนั้นคือไฟแรงดันสูงไงจะเกิดภาวะไฟกระโดดแต่ว่าอันเนี้ยมันชิดกันแบบเนี้ยคือไฟ5 โวลต์ก็แสดงอิทธิฤทธิ์ได้แล้วครับแสดงอิทธิฤทธิ์ได้อภินิหารนะครับอภินิหารดับเลยนะครับถ้ามันอยู่บนกันนานๆเนี่ยตรงนี้จะช็อตกันเลยครับพอช็อตกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพอช็อตกันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ตั้งย่านไดโอดหรือย่านอะไรก็ได้ย่านไดโอดก็ได้พอช็อตกันมันก็จะเหมือนกับเราวัดช็อตปกตินั่นแหละเหมือนเราวัดช็อตในทีวีเลยหลักการเดียวกันนะครับใครมีสิทธิ์ช็อตได้บ้างดูสิสมมุติว่าเราวัดเทียบกาวใช่ไหมเราวัดช็อตแล้วก็วัดเทียบกาวเราวัดช็อตเนี่ยมาเนี่ยอันนี้จริงๆมันมีไดโอดนะในวงจรมันจะมีไดโอดแต่มันจะมีวงจรที่เป็น ing อีกแบบนี้นะครับแล้วก็มาไดโอดมาจุดร่วมนะครับจุดร่วม output นะครับแบบนี้อันนี้ก็คือ ing อันนี้ก็คือ always นะครับมันจะมีไดโอดหลายตัวนะครับสมมุติว่าเราจะวัดช็อตเนี่ยว่าจะวัด Vin เนี่ยใช่ไหมเราก็วัดอยู่ตรงคาปานั่นแหละวัดไปนะครับวัดแล้วแปลความหมายของมิเตอร์เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้วัดแล้วนะครับวัดแล้วแปลความหมายความต้านทานมันจะต้อง 10K ขึ้นไป10K 5K ได้ไหมเป็นไปได้ถ้าวัดเห็น 5K โอกาสที่จะเห็นอะไรบ้างนะครับมันถ้าวัดตรงนี้เห็น 5K เนี่ยโอกาสก็คือมันจะต้องมี R ที่ลงกราวไง 5K หา R ไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมถ้าเราวัดไปแล้วเราเห็น 5K นะยานโอห์มนะเห็น 5K ใช่ไหมหา R สิ R 5K อยู่ไหนล่ะพิสูจน์หลักฐานมาแล้วตอนนี้ถ้าวัดเห็น 5K ก็ต้องหา R 5K มาให้ได้ถ้าวัดเห็น 10K มันคือ R 10K ก็ต้องหาว่าใช่หรือเปล่าแต่ถ้าวัดดูแล้วไม่เห็นทั้ง 5K ไม่เห็นทั้ง 10K มันก็อาจจะใช่ก็ได้มันอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับมันอาจจะเป็นแบบนั้นเพราะอะไรมันอาจจะไม่มี R ตรงนี้ไงเราเรียกว่า R discharge discharge ไฟเร็วมันทำได้มีไหมล่ะเราก็เช็คแบบนี้นะมีไหมล่ะมี R ไหมวัดแล้วถ้าเห็น OL แบบนี้แสดงว่ามันไม่มี R ไม่มีค่าความต้านทานเลยไปทางนี้ก็ไม่ได้ไปทางนี้ก็ย้อนไม่ได้ 5K ไม่มีเป็น OL แบบนี้ก็แสดงว่าปกติแต่ถ้าวัดเห็น 5K แล้วให้หา R ว่ามี R ไหมถ้าวัดไปแล้วเห็น R ไม่ใช่ถ้าเราไล่วงจรไปแล้วเห็น R โอเคมันก็ปกติของวงจรนั้นแต่ถ้าตรงเนี้ยเราไล่ดูจนแน่ใจแล้วไอ้เส้นเนี่ยทั้งระบบเลยเส้นเนี่ยไล่ดูไม่รู้มันจะไปไหนนะในเรือนไม้นะมันจะไปไหนไม่รู้นะวัดดูแล้วไม่เห็น 5K ตัวต้านทาน 5K ไม่มีแต่วัดดูแล้ว 5K ปรากฏที่มิเตอร์แสดงว่าในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งไม่ว่าจะไปทางนี้หรือไปทางนี้เนี่ยมันมีใครอยู่ตัวหนึ่งที่รั่วลงกาวอยู่แต่ถามว่ารั่วลงกาวที่ 5K อาจจะไม่ได้เกิดความเสียหายให้ระบบมากเพราะว่าถ้าไฟเข้ามา12หาร 5K ไฟก็ไหลลงไปประมาณนี้มิลลิแอมป์น้อยๆไม่ได้เกิดความสูญเสียอะไรมากเป็นอาการที่ยอมรับได้นะครับแต่อีกกรณีนึงคือตะกั่ววางอยู่บนกันนะครับตะกั่ววางอยู่บนกันเนี่ยพอนานๆไปตัวนี้มันช็อตมันแป๊บใช่ไหมตรงนี้อาจจะไม่ใช่แบบธรรมดาแล้วนะตรงนี้อาจจะเป็นการช็อตที่0 โอห์มหรือช็อต100 โอห์มนะครับมันจะเริ่มอันตรายนะครับอันตรายก็คือว่า1ถ้าไฟมันช็อตเนี่ย
กระแสมันจะลงกราวที่ตรงนี้เลยลงกราวที่ตรงนี้จะไม่ได้กระแสเพราะว่าไฟฟ้ามันจะเดินทางจาก0ไป100จากจุดต้นไปจุดปลายก็เหมือนกับเราเดินทางเลยเหมือนเราเดินทางเนี่ยเหมือนเราเดินทางในชีวิตประจำวันเลยเราเดินทางจากจุด A น้ำมันยังเต็มถังอยู่พอเราเดินทางไปถึงจุด Y น้ำมันก็เหลือน้อยเปลือง energy เขาเรียกว่าหลักการเดียวกันทุกครั้งที่มีการเดินทางจะเกิดการสูญเสียทุกครั้งที่มีการเดินทางยิ่งวงจรยาวเท่าไหร่ปลายทางก็จะเกิดการสูญเสียไปเรื่อยๆเราเรียกว่าค่าลอสไปเรื่อยๆเหมือนกับเราเดินทางเลยปรัชญาในชีวิตประจำวันเหมือนเราเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งระหว่างทางเนี่ยโอเคเอาง่ายๆเลยเราเดินเริ่มแรกเนี่ย energy เราเต็มอยู่พอผ่านไปสัก100 เมตรไม่ว่า energy หรือกำลังใจเริ่มหายแล้วเดินไปสักหน่อยนะครับเดินไปสักหน่อยเริ่มหดเริ่มหายไปเรื่อยๆแต่ระหว่างทางสมมติว่าอยู่ตรงนี้นะมาถึงตรงนี้แล้วenergy เริ่มหมดใช่ปะถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาชดเชยตัวกระแสให้เรากระแสก็จะพุ่งขึ้นได้การชดเชยกระแสก็มาแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้คือหลักการนะไฟที่อยู่ตรงต้นจะไม่เท่ากับไฟที่อยู่ตรงปลายเพราะฉะนั้นถ้าไฟแรงดันมาตรงนี้มาสูงเนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงแต่ในบางวงจรมันจะไม่ได้น้อยลงจนน่าเกลียดนะบางวงจรจะน้อยลงแค่ประมาณสัก 0.1 มิลลิแอมหรือ1มิลลิแอมนะมันจะน้อยลงแบบไม่น่าเกลียดนะบางทีถ้าเรายังกังขาสมมุติว่าสมมติว่ามือใหม่เนี่ยกังขาว่าถ้าวัดตรงคาปา5 โวลต์ได้ 5.1 แต่ผมไปวัด C ที่อยู่หน้า CPU เนี่ยไอ C ตัวเนี้ยที่อยู่หน้า CPU ซึ่งมันเป็นวงจรไกลออกไปเนี่ยมันไม่ได้ 5.1 แล้วมันได้ 5.05 ปกติไหมครับปกติครับเพราะว่าอะไรมันเป็นแรงดัน5 โวลต์นั่นแหละมันก็ถือว่าเป็นแรงดันที่ยอมรับได้ CPU เขาก็ทำงานได้นะครับแบบนี้ถือว่าปกตินะถ้าเป็นแบบนี้แต่ในกรณีหนึ่งเนี่ยที่อาการตะกั่วมันเลยเส้นแบบนี้ครับตะกั่วมันเลยเส้นแบบนี้พอไปนานๆเนี่ยมันจะทะลุชิลเข้าไปพอทะลุชิลเนี่ยตรงนี้จะเกิดการนำไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์แล้วไฟบวกจะวิ่งหากราวโดยตรงเพราะว่ารอบข้างมันคือกราวหมดเลยเนี่ยรอบข้างตรงนี้คือกราวหมดเลยไฟบวกมันก็เป็นแค่เงี้ยงตรงนี้เองไฟจะลงกราวตรงนี้ทันที0 โอห์มหรือ100 โอห์มหรือ10 โอห์มไม่รู้แต่ลงกราวเยอะแต่จะเสียหายน้อยหรือมากขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับปลายทางไม่ใช่ขึ้นอยู่กับต้นทางต้นทางซับพอร์ตกระแสมาอย่างไม่อั้นหรือเปล่าตรงนี้ต้นทางไม่ได้ถูกซับพอร์ตมากระแสอย่างไม่อั้นสมมุติว่าถ้ามันรั่วอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยไอ้ตรงนี้นะไอเนี้ยคือรับไฟจากตัวนี้เลยคือ IC regulate กระแสสูงสุดไม่เกิน1 แอมป์อยู่แล้วโดยประมาณนะครับเพราะว่า MCU ก็ทำงานน้อยนะครับประมาณ50 มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับกระแสไม่เกิน1 แอมป์หรอกไม่เกิน500นะที่เขาจะทำมาตัวนี้จะเป็นตัวบล็อกกระแสสูงสุดให้ก็คือบล็อกกระแสจากไฟ12 โวลต์กระแสสูงลดลงมาให้เหลือไฟ5 โวลต์กระแสต่ำนะครับถ้าเกิดช็อตตรงนี้ถ้าเกิดช็อตตรงไฟ5 โวลต์เนี่ยภาวะเนี่ยมันจะไม่เกินตัวเขาเรียกว่าตัวจ่ายไฟภาระเนี่ยมันจะไม่เกิน V out สูงสุดของไอ้ตัวนี้หรอกมันก็แค่จะกินไฟทั้งหมดเลยลงกราวที่จุดนี้แต่จะลงกราวได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้เขาจะจ่ายออกมาเท่าไหร่ถ้าตัวนี้เขาพบว่ามีการช็อตเนี่ยถ้าเขาฉลาดพอเขาจะหยุดจ่ายเท่านั้นเองก็คือไฟจะไม่ออกนะอันนี้คือความฉลาดตัวนี้เหมือนจะฉลาดนะ L78S05 เนี่ยฉลาดอยู่เพราะว่าเขามี Thermo Temperature Sensor นะครับเขามีการตรวจจับกระแสได้นะหลายอย่างถ้ามีการใช้กระแสสูงมันจะปิดการทำงานนะครับถ้ามีการช็อตระหว่างทางเนี่ยกระแสเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกมาเติมอย่างเมามันจะไม่ได้มาเติมแบบไร้ขีดจำกัดเพราะว่าตัวนี้จะถูกเขาเรียกว่าผลิตไฟไว้แล้วผลิตไฟไว้แค่5 โวลต์500 มิลลิแอมป์สูงสุดเท่านั้นเองคือเขาทำมาให้สูงสุดแค่นั้นถ้าคุณจะช็อตไปตรงนี้คุณก็ช็อตได้ไม่เกิน500 มิลลิแอมป์หรอกถ้าการช็อตลักษณะนี้การช็อตเนี่ยจะไม่ได้เสียหายแบบขั้นสุดแต่การช็อตเนี้ยจะส่งผลให้ระบบเนี่ยไม่ได้ไฟ5 โวลต์ขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้เสียนะตัวนี้ไม่เสีย CPU ก็ไม่เสียเพราะอะไรมันยังไม่ได้ไฟเลย CPU จึงไม่ทำงานจึง
เรือนไม้ไม่ดับเรือนไม้ไม่เปิดนั่นเองเรือนไม้จึงดับนะครับนี่คือภาวะที่ 1มันขึ้นอยู่กับว่ามันช็อตลงกาวที่จุดไหนอันเนี้ยไม่ได้ร้ายแรงมากนะแต่ถามว่าคำว่าร้ายแรงเนี่ยคือไม่ได้ร้ายแรงจนทำให้ตัวนี้ช็อตไม่ได้ร้ายแรงทำให้ตัวนี้ช็อตนะแต่ร้ายแรงเนี่ยคือมันไม่ทำงานไงมันคือร้ายแรงนะความหมายเพราะว่าความหมายมันเป็นในได้หลายแบบไงนะพี่การลืมแลบต่อมานี่เสียหายร้ายแรงนะครับก็ร้ายแรงจริงๆแหละเพราะว่ามันทำงานไม่ได้แต่ร้ายแรงเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลให้ตัวนี้เขาเสียหายไปมากกว่าเดิมจะไม่ได้ส่งผลให้ตัวนี้เสียหายแต่ตรงเนี้ยเขาจะเสียหายนะครับก็แค่นั้นเองเราก็แค่ไปแก้จุดนี้แล้ว1นะครับแล้วก็วัดเช็คนะ1นะครับ1นะความต้านทานก่อนซ่อมเนี่ยเท่าไหร่ตรงนี้วัดจดจดเลยนะครับจดเลยนะวัดแล้วจดเลยผมวัดดูนะครับวัดดูนะครับวัดไปด้วยกันเลยนะวัดความต้านทานก่อนนะครับมิเตอร์เช็คนะกราวเช็คนะกราวเช็คมิเตอร์เช็คนะมิเตอร์เช็คนะขา3เป็นกราวนะตัวนี้นะมิเตอร์เช็คนะครับคำเตือนอีกแบบหนึ่งเวลาเราวัดไฟวัดเย็นเนี่ยวัดเย็นเนี่ยวัดจุดตรงนี้ได้นะแต่ท่านจะต้องวัดเย็นนะแต่วัดร้อนตอนมีไฟเนี่ยต้องระวังอย่างสุดๆไม่ได้เลยวัดมั่วไม่ได้แล้ววัดมือสั่นก็ไม่ได้ท่านจะต้องคอนเซนเทรตอย่างดีคอนเซนเทรตคือมีสมาธิมากท่านจะต้องมีสมาธิคือแบบสติ๊กมือไว้บนบอร์ดเลยนะคือแบบขา5วัดขา5ได้ไฟเท่าไหร่วัดขา4ได้ไฟเท่าไหร่วัดขา3ได้ไฟเท่าไหร่วัดขา2ได้ไฟเท่าไหร่วัดขา1ได้ไฟเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราเวลาที่เราไปวัดขา1เนี่ยเป็นไฟ12โวลต์กระแสสูงนะแล้วมันมีปลายมิเตอร์เราเนี่ยมันจะแปะนะครับมันจะแปะลงมาใส่ขา2อันตรายนะครับขา2เนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรถ้ามันลิงก์ไปที่ CPU นี่หนักเลยนะครับเห็นไหมนี่คือจุดอันตรายนะนี่ผมจะเตือนนะสำหรับท่านที่จะฝึกซ่อมด้วยตัวเองนะผมว่าแนะนำให้เรียนรู้อย่างครอบคลุมก่อนนะครับให้ฟังแบบนี้ให้รู้ก่อนนะครับเดี๋ยวกระบวนการตรวจซ่อมนะครับมันจะมาหลังจากที่เราเริ่มมีความรู้แล้วเริ่มมีความเชี่ยวชาญหรือเริ่มมีเขาเรียกว่ารู้แกวเราเรียกว่าเริ่มรู้แกวมันแล้วเนี่ยกระบวนการตรวจซ่อมเนี่ยมันควรจะมาตั้งแต่หลังจากที่เราเรียนก่อนนะเพราะว่าอันนี้เป็นงานจริงไงครับถ้ามันเสียแล้วเนี่ยมันส่งผลให้ตัวนี้เสียหายอย่างร้ายแรงแล้วโอกาสที่แบบมันจะคืนชีพได้เนี่ยโอกาสที่ยากนะหลังบ้านเรานี่ก็วิจัยกันแบบสุดๆเหมือนกันนะครับยากมากถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าผมก็เลยต้องออกมาเตือนนะครับว่ามันควรจะเรียนรู้อย่างครอบคลุมก่อนนะครับโอเคนะครับในคอร์สหลังบ้านก็มีนะตอนนี้คอร์สของเราก็จะมี3ระดับนะครับ20 บาท50 บาทแล้วก็100นะครับก็จะผมเพิ่มเวลขึ้นมาเมื่อวานนะครับเราเรียกว่าหลักสูตรเริ่มรวยนะครับหลักสูตรเริ่มรวยนะถ้าเริ่มเป็นช่างแล้วเริ่มรวยเริ่มรับงานเริ่มมีรายได้อยากจะขยับจาก20 บาทมา50 บาทผมก็ไม่รังเกียจนะครับเอาได้อีกท่านหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับพี่สุปกรณ์นะครับพี่สุปกรณ์คำหลวงหารนะครับขอบคุณมากครับเริ่มต้นสมาชิก20 บาทขอบคุณมากเริ่มเรียนเริ่มฝึกทักษะนะครับถ้ามาหลังนะครับเพิ่งเข้ามาในบัญชีการเล่นซ่อมเรียนใหม่เนี่ยให้ดูจากล่างขึ้นบนนะค่อยๆเก็บขึ้นมานะครับค่อยๆเก็บขึ้นมาใช้เวลาครับใช้เวลาผมว่าไม่เกินปี2 ปีหรอกนะครับรู้อะไรเยอะเลยนะครับปีหนึ่งถ้า20 บาทนี่ก็240นะครับก็ไม่ต้องเดินทางมาเรียนผมจะมีวิธีการสื่อสารให้ท่านเข้าใจอย่างแน่นอนผมการันตีได้เลยว่าทักษะของผมนี่ก็จะพูดให้ท่านเข้าใจอย่างแน่นอนนะครับภายใต้ทักษะของผมนี่แหละนะครับเผลอๆถ้ามาเรียนกับผมตัวต่อตัวแล้วท่านจะรู้ท่าแท้ของผม นะแนะนำเลยเอาที่ผมแนะนำนะเรียนกับผมระยะไกลนะดีแล้วอย่าเรียนตัวต่อตัวผมแนะนำอันนี้คือเตือนเพราะว่าผมรู้จุดด้อยของผมดีถ้าผมสอนตัวต่อตัวเนี่ย
มันจะเกิดประมาณไหนมันจะไม่เกิดแบบนี้นะมันจะไม่เกิดการอธิบายแบบนี้นะมันจะเกิดเป็นอีก feeling หนึ่งเลยนะแนะนำให้เรียนรู้ระยะไกลแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีวิธีหรือมีเทคโนโลยีการสื่อสารให้ท่านเข้าใจอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับโอเคนะครับอันนี้คือคำเตือนนะขอบคุณมากขา3นี่เป็นกราวนะ IC Regulate L78S05 นะครับขา3เป็นกราววัดขา5เทียบกราวเลยครับขา5เนี่ยมันจะมาแตะอยู่ที่คาปานะโอเคขา5ถ้าแตะอยู่ที่คาปาเนี่ยเราก็วัดจากขา5เนี่ยขา5เป็นเอาต์พุตไฟมาเก็บอยู่ที่คาปามาได้ไหมมาได้คราวนี้ขา5เนี่ยช็อตลงกราวไหมนานนะครับ 1.3K หรือ 1.4K ถามว่าปกติไหมผมจำไม่ได้แต่เราให้จดไว้ก่อนคลิปนี้เราจะบอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าในบางกรณีผมก็จะไม่ได้วัดเก็บไงเพราะว่าอะไรเพราะว่างานมันเยอะเหตุการณ์มันเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะเราจะมาโฟกัสว่าวัดทุกจุดเลยความต้านทานเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสมองเรามันห้องเก็บเรามันมีเยอะขนาดนั้นเหรอเวลาผมจำเนี่ยหรือเวลาทักษะวิธีการผมเรียนรู้เนี่ยผมจะเรียนรู้กระบวนการของมันนะครับแทบไม่ต้องจำอะไรเลยจำแค่ไฟบวกเดินหาไฟลบผ่านจุดไหนอะไรยังไงผมจำแค่นั้นแล้วเวลาผมมาไล่ผมก็จะไล่แบบนี้เลยเหมือนกับที่พาทำเนี่ยผมจะวัดความต้านทานทุกครั้งแต่ว่าโอเคสำหรับมือใหม่ความต้านทานที่เขาทำมาเนี่ยตอนนี้ได้ 1.4K ใช่ไหมไฟ5โวลต์ Regulate L78S05 นะเพราะฉะนั้นเขียนไว้เลยครับเขียนเอาไว้ก่อนทำและหลังทำนะครับตัวนี้เราวัดได้นะ 1.4K นะครับเราวัดเทียบกราวนะคือตรงนี้ได้ 1.4K วัด VIN จุด VIN คือคาปาใหญ่วัดดูครับได้ 1.4K ไมค์เช็คนะครับวัดดูครับวัดดูคาปาใหญ่เนี่ยก็คือตัวนี้นะคาปาใหญ่มาจนถึงไฟขา1ของตัวนี้ไมค์เช็ควัดดูนะถ้ามาถึงกันจะได้0 โอห์มเช็คนะได้0 โอห์มนะคือมาถึงกันเพราะว่ามันเป็นเส้นไฟที่มาเดียวกันไงเพราะว่าผมตรวจไล่มาหลายเรือนไม้แล้วนะครับผมก็เลยวัดแบบนี้ได้แต่ว่าให้เราเข้าใจแบบนี้ว่าไฟมันก็จะต้องมีเส้นทางนะเส้นทางอะไรเนี่ยให้ท่านไล่ดูจากหน้างานได้เลยมันก็จะมีเส้นทางที่มันมานะครับไฟมันมาได้แสดงว่าหมุดไม่ได้ขาดอะไรไม่ได้ขาดนะแบบนี้ก็คือกระบวนการจากไฟตัวนี้ถ้าได้ไฟมาเนี่ยไฟจะมาเติมให้ตัวนี้ถ้า IC Regulate ตัวนี้ทำงานได้เรือนไม้ก็ต้องเปิดขึ้นมาได้แน่นอนถูกไหมครับตามหลักมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับคราวนี้จุดตรงนี้มันรั่วลงกาวได้ไหมเราก็วัดดูนะครับวัดเทียบกราวนะกราวเช็คได้0 โอห์มนะวัดไฟบวกรั่วลงกาวไหมเช็คอันนี้ปกติ 1.4K ใช่มันเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันมี R discharge 10K อยู่แถวๆนี้แหละมันมี R 10K ที่เอาไว้ discharge ไฟจากคาปาเนี่ยไหลลงกาวฟรีไปเลยเวลาเราถอดแบตเตอรี่เพื่อไม่ให้ไฟตกค้างในระบบนะเราเรียกว่าdischarge นะครับเราเรียกว่าการ discharge วัดบางทีวัดดูซ้ำนะวัดครั้งแรกเมื่อกี้จะได้ 14K ถูกไหมครับวัดครั้งแรกเมื่อกี้ได้ 14K ถูกไหมพอวัดครั้งต่อไปเนี่ยกลับได้เมื่อกี้ก็จะเห็นแวบๆเป็นระดับเมกนะเนี่ยพอจิ้มไปอีกทีได้เมกพอจิ้มไปอีกทีได้10มันคืออะไรมันก็คือเมกมันไม่ใช่10เพราะว่า10เนี่ยมันบางทีมันวัดคือความต้านทานของคาปานะครับแต่ว่าตอนนั้นบางทีมันอาจจะมีไฟแล้วเราวัดไปอีกทีได้เมกเนี่ยเพราะว่ามันดิสชาร์จแล้วมันอาจจะได้เมกอันนี้คือปกติเพราะอะไรถ้าวัดได้เมกเนี่ยมันก็คือจุดตรงนี้เขาไม่ได้มี R ไงไม่ได้มี R ดิสชาร์จก็แสดงว่า R ตรงนี้ไม่มีก็จะได้ประมาณ 10K หรือความต้านทานเป็น Infinity หรือความต้านทานแบบขั้นเทพ ความต้านทานแบบสูงสุดไม่ได้เกิดค่าความสูญเสียหรือค่าลอสอะไรแต่ประการใดหรือไม่เกิดการทำงานเลยต้องมาตรงนี้ระบบยังไม่ทำงานหรอกนะครับยังไม่ได้ผ่านไปไหนอะไรยังไงยังไม่ได้ผ่านตัวไหนไปก็คือจะได้วัดได้ Infinity นะครับอันนี้คือปกติถ้าการแบบว่าบางท่านเนี่ยถ้าเริ่มฝึกเนี่ยนะแล้ววัดเห็นพี่ครับผมวัดไปครั้งแรกเห็นบางทีก็เนี่ยไอโอห์มมันขึ้นไปนะวัดครั้งแรกเห็นโอห์มขึ้นไปเท่าไหร่ครับ
14K นะ 14K ให้ดูหน่วย K ข้างบนนะมันคือ K โอห์มหรือกิโลโอห์มก็คือ14กิโลโอห์มคือ 14,000 โอห์ม 14K เรียนคุ้มมาก อาจารย์ช่างกระชอนมาอวยแล้วสวัสดีครับท่านอาจารย์ช่างกระชอนมาอวยแล้วเรียนคุ้มมากเลย เรียนคุ้มมากเลยนะครับโอ้ยอวยผมจังเลย ช่วยกันทำมาหากินจะ ขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณมากๆครับท่านอาจารย์ท่านกชนะไปติดตามท่านเพิ่มนะท่านก็ทำเอกสารสวยมากแล้วก็ท่านก็หาอะไรมาซ่อมเยอะเลยนะครับผมชอบเลยนะชอบนะครับวัดอีกทีได้4เมก3เมกนะให้ดูหน่วยข้างบนคือเมกะโอห์มนะครับแต่ความต้านทานก็จะดิ้นลงมาเห็นไหมครับความต้านทานบางทีเขาก็ดิ้นลงมาเหลือ56ถามว่าอันนี้ปกติไหมครับอันนี้ถือว่าปกตินะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือจริงๆตอนแรกมันอาจจะอยู่เมกะโอห์มนั่นแหละแต่พอดีหลังจากที่เราวัดโอห์มเนี่ยไอ้ปลายมิเตอร์เรามันก็ดันมีไฟนะครับมันจึงเกิดที่จะส่งไฟเนี่ยไปเช็คระบบต่างๆพอไฟเริ่มไปเช็คระบบต่างๆหรือเข้าไปชาร์จที่คาปาซิเตอร์เนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆมันเริ่มมีไฟพอเริ่มมีไฟเนี่ยไฟมันจะเริ่มดูดหากันความต้านทานมันจึงน้อยลงครับมันจะเริ่มภาวะการดูดไฟเข้าไปดูดไฟก็ไปเก็บมากๆความต้านทานมันจะเริ่มน้อยลงนะครับนี่คือสภาวะที่ต้องเข้าใจประมาณหนึ่งนะอันนี้ถือว่าปกตินะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ปกติหรือผิดปกตินะครับกระบวนการตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจไปเดี๋ยวก็เข้าใจนะครับสิ่งที่จะบ่งบอกว่ามันปกติหรือเปล่าเนี่ยมันคือตรงนี้ครับอันนี้เป็นพื้นฐานของทุกระบบเลยนะครับสิ่งที่จะบอกว่าจุดที่เราวัดเนี่ยย่านโอห์มนะมันปกติหรือเปล่าเนี่ยคือมีใครมาพ่วงไอ้เจ้าตัวนี้ไปอีกถ้าวงจรตรงนี้มีไอ้ 5K พ่วงลงกาวเนี่ยวัดยังไงเข้าได้ก็ได้ 5K แต่ถ้าไม่มี 5K น่ะจุดตรงนี้มันมีแยกไปอีกนะครับอาจจะเป็นตัว R10K แล้วเป็นซีเนอร์ปรับลงกราวนะครับอาจจะเป็นแบบนี้วงจรเป็นนี้เนี่ยถ้าเราวัดตรงนี้เทียบกราวก็เหมือนกับเราวัดตรงนี้เทียบกราวใช่ปะถ้าวัดไปเนี่ยถ้าวงจรถ้าเราวัดมาเยอะๆแล้วเนี่ยเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราซ่อมเนี่ยมันมีแบบนี้อยู่ถ้าเราวัดเทียบกราวตรงนี้เห็น 10K ที่ Vin เนี่ยอันนี้ก็จะต้องเพราะอะไร 10K ถ้าไปทางนี้ได้มันได้ 10K นะเนี่ยถ้าจับตรงนี้คือ 10K นะจับตรงนี้เวลาเราวัดเนี่ยตรงนี้คือได้ 10K แต่ถ้าเรามาจับเทียบกาวตรงนี้ได้ 10K เนี่ยตรงนี้อาจจะช็อตไหมตรงนี้ช็อตหรือเปล่าครับเราต้องหาครับวงจรที่เราซ่อมเป็นอะไรต้องหานะครับซีเนอร์ไดโอดอาจจะช็อตได้วัดตรงนี้ก็ปี๊บเลยแหละเพราะอะไรถ้าช็อตกราวจะขึ้นมาตรงนี้ได้พอกราวขึ้นมาตรงนี้ก็เทียบกับเราวัดตรงนี้มาตรงนี้ไง 10K ครับเนี่ยแต่ถ้าวัดดูแล้วเมื่อกี้มันไม่ใช่ 10K นี่ครับมันเป็นแบบระดับเมกะโอห์มเลยถ้าความต้านทานขึ้นสูงระดับเมกะโอห์มครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งเนี่ยมันก็คือความต้านทานเมกะโอห์มเลยนะครับตรงนี้มันไม่ใช่ความต้านทาน 10K อย่างที่เราวัดบางทีถ้าเราจิ้มไปแล้วเห็น 10K บางทีไฟมันเข้าไปเติมอยู่ที่ตัวเก็บประจุแล้วมันเริ่มมีไฟความต้านทานมันจะเริ่มลดลงมันจะเริ่มหากันได้มันจะไม่ได้เห็น 10K แล้วดินะครับมันจะไม่ได้เห็นหลายเมกแล้วมันจะเห็นค่าน้อยลงนะครับเขาเรียกว่าไฟเวลาจิ้มไปไฟก็เริ่มเดินแล้วนะครับเราจะต้องตาไวนิดนึงเขาเรียกว่าตาไวต้องสังเกตวงจรรอบข้างอะไรแบบนั้นนะครับเมื่อกี้วัดดูตรงนี้ได้ประมาณผมประมาณนะตรงนี้นะเมื่อกี้ได้ 14K นะถึงระดับเมกะโอห์มเลยนะครับโอเคอันนี้ถือว่าปกตินะอันนี้ได้ 1.4K ถือว่าน้อยหรือมากไหมไม่ทราบบอกไม่ได้สิ่งที่จะบอกได้ก็คือหลังจากที่เราเคลียร์คาปาที่ว่าตะปุ่มตะป่ำออกแล้วเนี่ยแล้วเรามาวัดรีเช็คดูว่ามันได้ไหมถ้าความต้านทานที่เราเอาคาปาออกแล้วความต้านทานมันขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ขึ้นแบบเท่าเดิมนะมันคือฆาตกรก็คือไอ้เจ้าหมุดพวกนี้ไอ้หมุดไอ้ตรงเขาเรียกว่าหมุดตรงเม็ดคาปาที่ว่ามันหล่นไปนั่นแหละคือฆาตกรนะครับแล้วถามว่าถ้ามันรั่วลงกาว 1.4K มันก็ไม่ได้เป็นปัญหานี่ครับเพราะว่าอะไร
เพราะว่า5โวลต์หาร 1.4K จริงๆกระแสก็หายลงไปประมาณเนี้ย5มิลลิแอมหรือ 2.5 มิลลิแอมถามว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนี่ยในตามทฤษฎีใช่มันไม่เป็นอะไรหรอกแต่อยู่ดีๆไฟมันไม่น่าจะสูญเสียมันก็หายลงกลางไปแล้วประมาณ 2.5 มิลลิแอม5โวลต์หาร 1,400 นี่ก็ประมาณ5โวลต์ถ้าเราตีไปนะ5หาร 1,000 นี่ก็คือ5มิลลิแอมหาร 1,400 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ2เท่าก็ลดลงไป2เท่าถ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นมา2เท่าเพิ่มขึ้นมาอีก 50% ตัวนี้ก็ต้องลดลงไปอีก 50% นะครับมันก็จะได้ประมาณ 2.5 มิลลิแอม2.5 มิลลิแอมเนี่ยรั่วลงกาวไปเฉยๆมันก็ไม่เกิดการสูญเสียแล้วแต่ว่า IC ตัวนี้ถ้าเกิดการกินกระแสอย่างต่อเนื่องโดยที่ค่าสูญเสียเนี่ยเขาจะร้อนไวขึ้นโดยที่เขาไม่จำเป็นแทนที่เขาจะ CPU เขากิน30นะ CPU เขากิน30แต่ว่ามันรั่วตรงนี้30บวก 2.5 รั่วลงกาวไปแล้วอีก32แทนที่จะเสียแค่30ก็เสีย32ตัวนี้ก็ทำงานหนักขึ้น2มิลลิแอมตัวนี้ก็จะร้อนขึ้นหรือมันมีการเช็คได้ว่าไฟรั่วนะครับไฟรั่วมันมีการเช็คได้มาเช็คยังไงผมไม่รู้นะมันจะหยุดปล่อยกระแสเลยหยุดปล่อยแรงดันออกมาหรือทำหยุดทำไปแล้วเต็ม5โวลต์ก็หยุดลงเนี่ยทำไปถึง5โวลต์ปุ๊บสักพักหนึ่งหยุดนะครับเพราะว่าอะไรไฟมันรั่วไงมันเช็คได้ยังไงล่ะมันก็มีระบบเช็คของมันนะมีโทมอมีอะไรอย่างเงี้ยทำไปถึง5โวลต์ดับนะครับมันก็จะเกิดแบบ5โวลต์ดับ5โวลต์ดับนะครับมันก็จะเกิดซ้ำมาซ้ำไปแบบเนี้ยนะครับจุดต่อไปที่เราจะวัดเลยนะครับวัดทุกจุดเลยนะครับเมื่อกี้มันมีตัวนี้นะครับแล้วก็ IC Regulate ตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ก็เป็น IC Regulate นะครับ IC Regulate ตัวนี้นะครับเขาจะทำไฟมาเก็บอยู่ที่ตัวคาปาตัวนี้นะแต่คาปาตัวนี้ดูแล้วไม่ได้สุ่มเสี่ยงว่าจะช็อตลงกราวนะเพราะว่าไฟบวกเนี่ยมันคือแผ่นใหญ่เลยนะครับถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะครับไฟบวกมันจะวิ่งออกมานะครับก็กระจายลงมาเป็นแผ่นใหญ่เลยแล้วก็มาตรงนี้ส่วนด้านหลังจะเป็นกราวนะแต่ว่าถ้าเกิดด้านหลังเนี่ยมันดันเป็นตัว U นะนึกภาพตามนะด้านหลังมันกลายเป็นตัว U แต่ว่าไอ้เงี้ยงคาปามันดันสอดอยู่ข้างตัว U ถ้าเราเอาบัตรกีเลยเส้นตะกั่วมันก็จะไปโดนกันนะครับมันก็จะไปโดนกันนึกภาพตามนะนึกภาพตามนะครับแบบนี้ทางเงี้ยงกราวเนี่ยมันอยู่ค่อมไอ้คาปาถ้าเราทำหล่นมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็วัดนิดนึงนะครับกราวนะมิเตอร์เช็คก่อนเช็คที่ขา3 0 โอห์มนะครับเช็คที่คาปาตัวนี้เลยนะครับปั๊บ 10K เลกูเลตเหมือนกันอันนึงได้ 10K อีกอันนึงได้ 1.4K เฮ้ยมันต้อง A แล้วนะเข้าใจนะมันต้อง A แล้วนะอันนึงได้ 1.4K อีกเลกูเลตตัวนึงได้ 10K ครับผมต้อง A นะไฟ5โวลต์เหมือนกันแต่ความต้านทานไม่เหมือนกันมันรั่วหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์หาทฤษฎีกันนะครับพิสูจน์หาทฤษฎีกันอันนี้ผมให้เป็น Regulate ตัวชุดที่2นะคือ L4949 นะครับไฟตรงนี้ได้ 10K นะครับเป็นเราเรียกว่าความต้านทานเทียบกราวนะผมให้เมื่อกี้วัดได้ 10K นะครับตรงนี้วัดได้ 1.4K นะ 1.4K นี่ปกติไหมไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Vin ก็มาจากแหล่งเดียวกันนะครับ Vin มาจากแหล่งเดียวกันมีจุดตรงไหนที่จะวัดอีกนะครับจุดเหล่านี้มันเป็นไฟ12โวลต์นะคาปาตัวเล็กเหล่านี้เราเรียกว่าไฟไปเลี้ยงชุดเลี้ยงหลอดนะเราเรียกว่าไฟเลี้ยงหลอดนะไฟเหล่านี้เราเรียกว่าไฟเลี้ยงอาร์โนดของ LED นะวงจรตรงนี้เขาเป็นยังไงนะครับให้ดูเชิงคอนเซปต์นะดูเชิงคอนเซปต์นะครับคราวนี้มันจะมีชุดคาปาที่ว่า3ตัวเล็กๆนั่นแหละวงจรไอ้ตรงนั้นมันเป็นแบบนี้ก็คือมันก็จะได้ไฟบวกมาจากแบตนี่แหละนะครับอันนี้ผมก็เขียนเป็นแบตแยกออกมาเลยจะได้เห็นชัดเจนนะครับบวกลบนะครับประมาณนี้ไฟบวกเข้ามาเนี่ยก็จะมีไดโอดบล็อกนะครับ
แล้วก็จะมาเก็บอยู่ที่คาปาไอ้คาปาตัวเล็กๆนั่นแหละไอ้3ตัวน่ะใช่หมดเลยมันก็จะมี3วงจรไงแต่ใช้ไฟแยกกันเผลอๆได้มาจากไดโอดตัวเดียวกันด้วยไม่ใช่เผลอๆได้มาจากไดโอดคนละตัวแต่ว่าได้มาจากไฟเส้น1กับเส้น21นะครับอาจจะได้มาประมาณนั้นเลยไฟที่เป็นไฟที่เป็นตัว LED ไม่ใช่ไฟที่เป็นคาปาตัวเล็กๆนั่นน่ะไอเล็กที่สุดเลยนะคาปาระดับ10ไมโครนะ10 UF นะครับประมาณเขาจะใส่ไว้ก็คือ35โวลต์นะ35โวลต์10 UF ทุกตัวเลยอันนี้คือ16โวลต์16โวลต์100 UF อาจจะมี2ตัวก็ได้นะอาจจะมี2ตัวอันนี้อาจจะมีตัวเดียวอันนี้สเปคเดียวกันสเปคกับตัวนี้อันนี้อยู่ประมาณ35โวลต์470ประมาณนี้ใส่ค่าสูงได้ไม่เป็นไร2ตัวนี้คือตัวเดียวกันนะมันคืออันเดียวกันมันคือเซมนะเซมแดดนะเซมแดดนะอันนี้ก็เหมือนกันนะคือตัวเดียวกันแต่ผมแยกออกมาเจ้าไฟจากคาปาตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเอาไปเพื่ออะไรวงจรตรงนี้คือเขาเรียกว่าไฟซับพอร์ตแสงนะครับหลักการไฟซับพอร์ตแสงก็คือว่ามันก็จะมีตัว R แล้วก็จะมีไดโอดเปล่งแสงไดโอดเปล่งแสงเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันแต่ละตัวเนี่ยบางวงจรก็จะมีการอนุกรมกันด้วยนะบางอันก็สแตนด์อะโลนบางอันก็ฉายเดี่ยวบางอันฉายเดี่ยวเนี่ยอาจจะเป็นไฟเตือนออยนะครับไฟออยบางอันที่อนุกรมเนี่ยอาจจะเป็นไฟที่อยู่ใต้เข็มไฟใต้เข็มหรือไฟส่องสว่างที่เป็นระเวิงนะเป็นระเวิงอันนี้พี่ไพโรจน์สอบถามมาเมื่อวานนี้ด้วยนะเรื่องของ Honda นะเดี๋ยวเหมารวมในคลิปนี้เลยนะผมให้แนวทางไปแล้วของพี่ไพโรจน์ก็ต้องไปเช็ควงจรขับกับวงจรต้นทางเท่านั้นเองเดี๋ยวก็รู้เลยเผลอๆซ่อมได้ไปแล้วมั้งเห็นเงียบๆไปนะครับไฟออยเนี่ยบางทีเขาจะติดหลอดเดียวเพราะอะไรไฟออยมันก็มีหลอดเดียวใช่ไหมมันก็จะมีตัว R เนี่ยความต้านทานเท่าไหร่นะครับความต้านทานประมาณสัก600โอห์มครับถึง 1K เพราะว่าเขาต้องการไม่ให้จะส่องแสงมากเขาก็เพิ่มค่า R สูงแต่ถ้าอยากจะให้ส่องแสงแบบเต็มที่เลยแบบวาร์ปค่าโอห์มก็จะต่ำ R แบบเนี้ยมันจะเป็นลักษณะ R สีเขียวนะครับ R สีเขียวเราเรียกว่า R กระแสนะครับ R กระแสแล้ว R อ้วนนะมันก็จะกระจายความร้อนได้ดี R จะไม่อ้วนถามว่าถ้าเกิดเราไม่มี R แบบนี้ถ้าเกิดว่าเจอมันขาดจริงๆเลยนะมี FC ถามมาด้วยนะครับถ้าผมหา R สีเขียวแบบนี้ค่า100โอห์มไม่ได้ผมจะไปหาอะไรยังไงมาได้บ้างอย่างน้อยเราจะต้องมี R 200โอห์มถ้าตัวเล็กๆกว่าก็เอามาขนานกัน2ตัวมันก็จะได้100โอห์มมีค่าเท่ากันกับใส่ตัวเดียว100โอห์มแล้วเราจะวางลงไปพอดีเป๊ะเลยเพราะว่าอะไรถ้า R เล็กๆ2ตัวเนี่ยมันจะเท่ากันกับ R ตัวใหญ่ตรงเนี้ยการชดเชยจะเหมือนกันการระบายความร้อนก็จะเหมือนกันเลยใช้แทนกันได้เนี่ยเห็นไหม R ใหญ่มันจะระบายความร้อนได้ดีเขาเรียกว่า R กระแส R ทนกระแสตัวนี้ประมาณ 1K บางจุดเขาอนุกรมกันด้วยบางจุดเขาขนานเราจะต้องไล่วงจรอันนี้คือการขนานอันนี้คือการขนานเนี่ยเขาใช้ R 1K มาขนานจุดนี้ขนานก็คือ 1K ขนานกัน2ตัวก็ได้เท่าไหร่ครับ500โอห์มนี่แหละผลลัพธ์คือตรงนี้คือเขาใช้500โอห์มแล้วตรงนี้อาจจะไปอีกวงจรนึงอาจจะไปอีกวงจรนึงมันอาจจะสับกันไปมาอาจจะอยู่ด้านหน้าอาจจะอยู่ด้านหลังแต่หลักๆแล้วเนี่ยไอ้วงจรซัพพอร์ต LED เนี่ยคือ R สีเขียวเล็งหา R เม็ดสีเขียวไว้นะครับนั่นคือ R ที่คุม LED ทั้งหมดนะก็ต้องไล่จากหน้างานนะอันนี้ผมให้คอนเซ็ปต์นะพูดถึง R ขาดพวกนี้ขาดได้ไหมขาดได้นะยืดได้ช่วงแรกๆก็มี FC ส่งมาตลอดเลยครับผมหาได้แล้ว เป็นเพราะ R ขาด นั่นแหละแสงมันไม่ออกเป็นเพราะ R ขาด R ยืด R ขาดเราจะต้องไล่วงจรไงแค่นั้นเองครับการไล่วงจรนะครับมันจะมีแหล่งต้นทางและปลายทางเสมอนะครับต้นทางจะต้องซับพอร์ตกระแสได้ปลายทางจะต้องชักให้ลงกราวให้ได้ใครมาชักลงกราวมันจะมีหลายระบบถ้าเป็นตัวอย่างใน Vigo หรือ Fortuner เนี่ย
ผมไม่แน่ใจนะว่า Fortuner จะมีการชักแบบใช้วงจรหรือเปล่านะแต่ยกตัวอย่างว่ามันก็จะมี2แบบละกันเราเรียกว่าลงกาวเลยกับต้องสั่งก่อนถ้าลงกาวเลยง่ายๆครับลงกาวเลยก็ต่อลงกาวเลยครับนะถ้าเมื่อกี้เป็น R 500 โอห์มใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เราไล่เนี่ยถ้าอันนี้เป็นไฟใต้เข็มนะครับใต้เข็มนะทันทีที่เราต่อไฟเข้ามาทันทีที่เราบิดสวิตช์กุญแจโชะอันนี้เป็นไฟ ING นะไฟ NG หรือสวิตช์นะครับถ้าเราเป็นไฟ NG หรือสวิตช์เข้ามาโชะไฟใต้เข็มจะติดทันทีติดเลยติดทันทีถ้าบิดกุญแจเข้ามาแล้วโชะถ้าเราไล่วงจรดูแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้ถ้าหลอดใต้เข็มไม่สว่างเช็คอะไรก่อนก็เช็คหลอดนี่แหละตั้งย่านไดโอดเนี่ยย่านไดโอดเนี่ยมันเลยยิ่งพูดยิ่งมันเรื่องพวกนี้พอพูดมันก็เหมือนการทวนตัวเองไปด้วยนะทวนตัวเองหรือการสอนตัวเองไปด้วยดูนะเช็ค LED ก่อนเลยครับ LED ด้านนี้เป็น R node นะครับเขาเรียกแบบนั้นนะผู้ผลิตเขาพาเรียกนะครับบรรพบุรุษพาเรียกก็เรียกตามบรรพบุรุษคาโทดแล้วก็มี R node ตัวที่2แล้วก็คาโทดเป็นการอนุกรมมิเตอร์เข็มย่านไดโอดด้านนี้เป็นไฟบวกนะด้านนี้เป็นไฟบวกมิเตอร์เข็มนะวัดแบบนี้เราเรียกว่าการไบอัสตรงทำไมถึงเรียกว่าการไบอัสตรงก็มันไม่ได้ไบอัสกลับไงนี่คือการไบอัสกลับมันไม่ทำงานอยู่แล้วเขาเอาไว้เรียกเฉยแต่นี่คือไบอัสตรงเขาเรียกแบบนั้นหรือเขาพาเรียกแบบนั้นแต่ถ้าใครไม่เรียกไบอัสก็ได้เราเรียกว่าป้อนไฟตรงนะครับการไบอัสเนี่ยศัพท์ของการไบอัสเนี่ยเขาเรียกว่าจากการไบอัสทรานซิสเตอร์คือจะต้องป้อนไฟไบอัสทรานซิสเตอร์แล้วให้ทรานซิสเตอร์มันทำงานเขาถึงเรียกว่าการไบอัสแต่ถ้าใครไม่ได้เรียกไบอัสไม่ชอบศัพท์แสลงก็เรียกว่าป้อนไฟตรงก็ได้หรือป้อนไฟเช็คให้ตรงขั้วพอเราป้อนไฟตรงนี้เป็นไฟบวกเข้าไปเนี่ยบวกจะสามารถเดินทางไปทางนี้ได้ถ้าลบอยู่เนี่ยลบจะมาได้เข้าใจความหมายไหมบวกอยู่เนี่ยบวกจะวิ่งไปนี่ได้ลบจะมาได้แต่ก่อนที่ลบจะมาบวกมันไปแล้วพอบวกมันไปเกิดอะไรขึ้นมีการเสียดสีย่านไดโอดมีการเสียดสีในตัวถังไดโอดหรือมีการเสียดสีเชิงอิเล็กตรอนโปรตอนอะไรใดๆไฟฟ้าวิ่งเสียดสีโชะหลอดสว่างวาบก่อนที่ไฟลบเนี่ยจะไหลขึ้นมาเพราะฉะนั้นไฟบวกก็จะไหลไปรอแล้วพอไหลไปปุ๊บเกิดไฟบวกไหลทะลุผ่านบอดี้ฟุ๊เข้าไปจนจบกระบวนการที่ขั้วลบเนี่ยแล้วก็วิ่งขึ้นไปไหนเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยหลอดก็สว่างขึ้นมาเช็คแบบนี้ครับหลอดขาดไหมหลอดฝืดไหมโอเคมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยถ้าไปเช็คบางหลอดเนี่ยมันจะเห็นแสงนิดเดียวอย่าเพิ่งฟันธงว่ามันเสียไหมให้เอามิเตอร์เข็มมาซ้ำย่าน R คูณ1มิเตอร์เข็มมาเนี่ยย่าน R คูณ1เนี่ยหลอดจะสว่างมากเลยเพราะไฟมันแรงไงมิลลิแอมป์เขาปล่อยมาเยอะกว่าไฟมันแรงมันจะสว่างวาบเลยแสบตาเลยบางทีเราซ่อม LED เนี่ยที่มีเรือนไม้ประมาณ20กว่าดวงเราอยากจะเช็คไงทุกดวงมันติดไหมเพราะว่างานมาเนี่ยโอ้โหบางทีแสบตาเลยท่านผู้ชมเอามิเตอร์เข็มมาโอ้โหสว่างโอ้โหสว่างโอ้โหสว่างโอ้โหแสบตานะครับบางทีมันมี20-30ดวงนะโอ้โหบอกเลยว่าซ่อมเดือนไม้นึงเสร็จโอ้มืดทำไมฟ้ามืดอย่างนี้อะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับเช็คแบบนี้นะพอเราทำไปนานๆนะครับว่าถ้ามิเตอร์ดิจิตอลสว่างเท่านี้มันปกติเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าวันนั้นคือมันปกติหรือไม่ปกตินะประมาณนี้เช็ควงจรลักษณะนี้ถ้ามีการไฟเข้ามาเนี่ยมันจะสว่างทันทีเลยแล้วอยู่ๆถ้ามันไม่สว่างเราจะเช็คอะไรล่ะครับไฟบวกมันเป็นพระเอกไงไฟบวกมันเป็นพระเอกมันจะต้องมาก่อนมันจะต้องมาเติมไฟบวกมาได้ไหมล่ะครับเช็ควัดอะไรครับก็ไล่วัดจากเส้นทางมาเนี่ยถึงยอด R ถ้าเราหา R เจอแล้วเนี่ยบางทีในวงจรเนี่ยมันอาจจะมีหมุดครับมีหมุดนะ1 2บางทีมันมีถึง3หมุด4หมุดนะกว่าจะมาถึงตัวมันเองเนี่ยกว่าจะมาถึงตัวมันเนี่ยมันจะมีหมุดเยอะมากบางทีหมุดมันขาดนะถ้าเราวัดจากคาปาเราพบว่าเราวัดที่ต้น R เลยนะเฮ้ยเราไล่วงจรมาดูแล้วเนี่ยเส้นทางบอกว่ามาแต่มันไม่มา
นั่นก็ว่าเส้นทางมันขาดครับเพราะว่ามิเตอร์เราไม่โกหกไงมิเตอร์ที่ซื่อสัตย์เราเนี่ยนะมิเตอร์เราจะไม่โกหกแล้วสายตาเราล่ะโกหกไหมเราไล่วงจรได้ไหมเราไล่วงจรถูกไหมตาเราลายไหมไอตอนเราไล่อะตาลายไหมถ้าตาไม่ลายเราคอนเฟิร์มแล้วตาฉันยังไงก็ไม่ลายแน่ก็แสดงว่าระหว่างทางเนี่ยมันขาดตาเราไม่ได้ลายแน่เราเชื่อมั่นในสายตาเราตาไม่ได้ลายหรอกเส้นทางขาดแก้ยังไงล่ะเส้นทางขาดมั่นใจไหมมั่นใจไหมว่าเส้นทางขาดแน่ใจนะถ้าแน่ใจให้ทำอย่างนี้ถ้าแน่ใจว่าเส้นทางขาดใช่ไหมแทนที่ไฟบวกตรงนี้ถ้าคุณแน่ใจแล้วว่ามันไม่มาตรงนี้ใช่ไหมเส้นทางขาดใช่ไหมคุณเอาไฟ12โวลต์มาป้อนตรงนี้เลยครับคุณก็โยงสายมาจากตรงนี้คาปาเนี่ยโยงไฟบวกมาโยงไฟบวกมาคุณก็เอาสายเลยถ้าคุณมั่นใจจริงๆนะมั่นใจจริงว่าเส้นมันขาดคุณก็โยงมาโยงมาเลยติดไหมล่ะถ้าติดก็จบเลยแสดงว่าหมุดขาดคุณหาเชื่อมหมุดถ้าเราไม่อยากเชื่อมหมุดกลัวไปถลุงหมุดแล้วหมุดมันกลัวไปถลุงหมุดแล้วหมุดมันรูใหญ่วิธีการก็คือการให้ไวริ่งสายแต่ไวริ่งก็จะต้องใช้สายที่เพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่ากระแสก็ประมาณหนึ่งเลยนะกระแสนี่เป็น100 มิลลิแอมป์นะสายเล็กๆเท่าสายที่ต่อวงจรชาร์จแบตมือถืออะไรแบบนั้นไม่แนะนำ500 มิลลิแอมป์นะครับ500 มิลลิแอมป์นะไฟที่เดินไม่ใช่ประมาณ10 มิลลิแอมป์ไฟที่เดินอยู่ตัวนี้10 มิลลิแอมป์เพราะว่า12โวลต์หาร5เนี่ย12โวลต์หาร 1,000 เนี่ยประมาณ10 มิลลิแอมป์นะครับตรงนี้มัน500 โอห์มมีสิทธิ์เดินได้สูงสุด20 มิลลิแอมป์20 มิลลิแอมป์เนี่ยสายก็ต้องใหญ่พอประมาณนะสายต่อวงจรเล็กๆเนี่ยอาจจะร้อนนะในอนาคตร้อนก็คือเราก็ใช้สายไฟเหลืองๆเลยสาย power supply นั่นแหละนะครับต่อแล้วก็ wiring ดีๆนะครับก็ได้เหมือนกันนี่คือวิธีการแก้ปัญหาอีกวิธีการหนึ่งก็คือซ่อมหมุดนะครับหมุดตรงนี้สมมุติว่าเราวัดเช็คแล้วว่าวัดเช็คตรงนี้นะจากจุดตรงนี้มาถึงตรงนี้เขาไม่ได้รั่วฮะมาได้แต่ระหว่างจุด reference ตรงนี้มาตรงนี้ไม่มาแสดงว่ามันมีปัญหาตั้งแต่จุดตรงนี้มาตรงนี้เราก็อาจจะดูว่าไอ้ตัวตรงนี้อยู่ตรงไหนเราก็ wiring มาก็ได้ก็จะใช้สายน้อยกว่าแทนที่เราจะ wiring จากคาปามามันใช้สายยาวแล้วก็ wiring จากจุดที่มันรั่วนั่นแหละบายพาสนิดเดียวจุดเดียวนี่แบบนี้ก็อย่าให้รัดวงจรแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วถ้าบายพาสมาแล้วเขาไม่สว่างล่ะแก้ยังไงหลอดก็ไม่ได้ขาดนี่วัดดูแล้วมั่นใจแน่นอนเลยหลอดนี้อนุกรมกันแน่แล้วก็ไม่ได้ขาดด้วยเขาลงกราวได้หรือเปล่าบางทีจุดที่เขาลงกราวเนี่ยเขาอาจจะล่อนก็ได้เขาอาจจะมีหมุดครับอาจจะมีหมุดคือไฟไม่ครบกาวไฟไหลไม่ได้ไฟมาปุ๊บมันก็อั้งอยู่ตรงนี้อั้งไว้ไหลไม่ได้ไฟก็ไม่สว่างนะนี่ก็คือการเช็คส่วนวงจรที่2เนี่ยที่เป็นไปได้เนี่ยที่ไม่สว่างเนี่ยมันจะมีวงจรที่มาควบคุมนะครับผมเขียนตรงนี้นะเห็นนะรู้สึกภาพจะชัดนะเพราะว่าผมเปลี่ยน VGA card ใหม่นะผมไปเอา VGA card ของผมนะครับตัวนี้ผมซื้อมือ2มาหลายปีแล้วนะประมาณ3ปีแล้วเท่าที่ผมจำได้3ปีผมซื้อมือ2มาถือว่าคุ้มนะผมได้มาราคาประมาณนิดนึงนะครับน้องเขาก็มาขายให้น้องที่ตึกนี่แหละเขาไม่ได้ใช้มาพร้อมกล่องเลยนะครับวงจรเนี่ยเขานี่ผมใช้การ์ดจอ GTX 1050อยู่เลยนะยังไม่ได้ 3,000 นะครับอย่างตามงบประมาณนะครับตามสะดวกนะครับมีอะไรผมใช้อันนั้นนะครับอีกวงจรตัวนึงเนี่ยรู้สึกว่าบอร์ดการ์ดด้วยการ์ดจอภาพจะคมมากนะผมดูเมื่อวานฟุตเทจย้อนหลังผมที่ไลฟ์สำหรับสมาชิกนะเมื่อวานก่อนเนี่ยผมว่าภาพมันคมชัดนะคมชัดมากถือว่าพอใจเลยนะครับอีกวงจรหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่สว่างเนี่ยเพราะว่าเขาจะต้องมีวงจรเข้ามาสั่งใครเข้ามาสั่งก็คือฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันตัวนั้นคืออะไรครับ CPU เข้ามาสั่งครับ CPU พินไหนครับหาครับพิน X CPU เข้ามาสั่ง
CPU เข้ามาสั่งคืออะไรสมมุติว่าเราเลื่อนน้ำมันนะครับเลื่อนน้ำมันจนเหลือต่ำสุดนะครับฟังก์ชันใน CPU เนี่ยนอกจากจะไปขับเข็มน้ำมันให้ต่ำสุดแล้วเนี่ยฟังก์ชัน CPU เนี่ยคนเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยก็กำหนดว่าคุณจะต้องไปแจ้งเตือน User ด้วยนะว่าน้ำมันหมดคุณจะต้องส่งออกจากพินหนึ่งเนี่ยส่งออกจากพินอะไรพิน X ส่งออกให้พิน X เนี่ยถ้าน้ำมันหมดถ้าเขารับรู้ถึงแรงดันน้ำมันหมดเขาจะส่งให้พิน X พิน X เนี่ยจะส่งไฟที่เป็นไฟบวกเข้ามาทิ่มไฟบวกเพราะว่าเป็น NPN ไงแต่ถามว่าถ้าไม่ใช่ NPN ล่ะเป็น PNP ได้ไหมได้เราต้องเข้าใจและเรียนรู้จากหน้างานคอมโพเนนต์ทุกตัวเราจะต้องแม่นยำทั้ง NPN PNP ไปศึกษาให้ครอบคลุม PNP ไฟจะต้องไหลออกไหลไปใช้งานหรือไหลไปลงกลางก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่จำกัดกระแสไว้ NPN แบบด้วยการเพิ่มไฟบวกไหลเข้าแต่ PNP ไฟบวกไหลออกไม่ใช่ไบอัสด้วยไฟลบนะมันคนละประเด็นนะความหมายก็คนละแบบด้วย PNP ไบอัสด้วยการให้กระแสไฟบวกไหลออกไฟขาเบสไหลออกไปลงกราวนะครับตามคลิปเลยนะตามคลิปที่ผมทำไว้ส่วน NPN ไบอัสด้วยการเพิ่มไฟบวกเข้ามา CPU เวลาออนขึ้นมาเนี่ยจะมีสภาวะเป็น High กับเป็น Low นะครับเป็น High กับเป็น Low กับเป็น High High เนี่ยก็คือ5โวลต์นะ High 5โวลต์ Low เป็น0โวลต์นะครับเป็น High กับเป็น Low มีการชักขึ้นชักลงใน CPU สามารถสั่งได้ถ้าเขียนออกมาเหมือนเราเขียน Arduino แหละเหมือนเราเขียน Arduino เลยถ้า if นะ if read analog input pin x ไม่ใช่อ่านน้ำมันนะอันนี้อ่านน้ำมันนะอ่านแรงดันน้ำมันนะอันนี้คอนเซปต์นะจะได้เข้าใจก่อนนะครับความรู้แบบนี้เข้าใจโครงสร้างทั้งระบบแล้วก็การหาตัวเสียเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเข้าใจระบบแล้วอันนี้เราเรียกว่าอ่านออยนะอ่านออยเข้ามาเป็นพิน Y แล้วกันนะครับพิน Y เข้ามาพินไหนไม่รู้ละอย่าไปจำว่ามันพินไหนเพราะว่าเรือนไม้แต่ละพินก็ไม่เหมือนกันอีก if analog read พิน Y น้อยกว่า5โวลต์5โวลต์มันประมาณเท่าไหร่1023ถ้าเป็นละเอียดหน่อยก็จะ4096นะบิตมันเยอะไงความละเอียดมันบิตเยอะมันก็จะมีความละเอียดif pin Y น้อยกว่าหรือเท่ากับ4096เนี่ยน้อยกว่า5โวลต์ถ้าเจอ5โวลต์อยู่ตรงนี้แสดงว่าน้ำมันหมดเดนให้อะไรดิจิตอลไรท์พิน Y ดิจิตอลไรท์พิน X ดิจิตอลไรท์พิน X เท่ากับไฮดิจิตอลไรท์พิน X เท่ากับไฮก็วิ่งเข้ามาทำปุ๊บไฮวิ่งเข้ามาสั่งปุ๊บพอไบอัสด้วยไฟบวก NPN ถูกไบอัสด้วยไฟบวกมันจะดึงไฟขา C ลงไปขา E อันนี้คือขา B ถูกไบอัสด้วยการเพิ่มไฟปั๊บชักกระแสลงชุพอชักกระแสลงชุเกิดอะไรขึ้นไฟบวกก็ไหลแล้วเกิดกระแสไหลไอไหลกระแสไหลหลอดก็สว่างปุ๊บเท่านั้นเองแต่ถ้าคนเขียน MCU เนี่ยคนเขียน MCU บอกว่าโอเคฉันไม่ได้ต้องการให้เธอ always high นะฉันต้องการจะให้เธอชักเตือนเป็นจังหวะเขาจะสั่งมาเป็นขึ้น0เขาจะสั่งมา high low high low high low สลับกันก็เหมือนกับปิ๊กปอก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 อันนี้คือน้ำมันหมดไงปิ๊กปอกแต่ว่าส่วนมากน้ำมันเนี่ยจะขึ้นเตือนอย่างเดียวจะไม่ปิ๊กปอกนะปิ๊กปอกอาจจะเป็นไฟอะไรไฟเปิดปิดประตูถ้าเปิดประตูอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่จะติดอย่างเดียวนะบางทีบางคันเนี่ยปิ๊กปอกเตือนไงมันขึ้นอยู่ความล้ำว่า MCU เขาจะ define มาให้ล้ำขนาดไหนทำได้หมดเลยทำให้ซับซ้อนหรือทำให้ simple ก็ได้ทำให้ซับซ้อนลงไปอีกนะโอ้ยเวียนหัวนะครับทำได้มันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับว่าเขาจะตกลงกันได้ประมาณไหนเท่านั้นเองนะครับหลักการเป็นประมาณนี้นะครับก็คือให้เราวัดเย็นวัดอะไรก่อนแล้วก็จดค่าไว้นะโอเคตามที่เราเห็นเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกระบวนการแก้ไขปัญหากันนะครับ
เอ่ออันนี้รู้สึกว่าเราวัดดูเนี่ยมันยังไม่หมดเลยนะ เดี๋ยวผมพาวัดตั้งแต่ต้นมาจนเข้าเลยนะ ตั้งแต่ไดโอดเลยเราจะได้ทบทวนแล้วเราจะได้ไปป้อนไฟว่ามันทำงานไม่ได้ตามที่พี่ที่ส่งมาเนี่ยใช่หรือเปล่าประการใดนะครับอ่ะก็เรียกว่าการพิสูจน์หลักฐานนะครับการพิสูจน์หลักฐานนะจะได้ทีละขั้นตอนไปนะครับเริ่มนะครับย่านไดโอดเลยนะย่านไดโอดนะครับไดโอดคือตรงนี้นะครับไฟเข้ามานะพิน1เข้าทางไดโอดตัวนี้นะครับพิน1เข้าไดโอดตัวนี้พิน21ก็จะเข้าทางนี้พิน21เข้าทางนี้อันนี้คือ1กับ21 1ก็จะไปทางนู้นด้วยนะ1จะไปทางนู้นด้วย1จะมาทางนี้ด้วยพิน21จะไปทางนู้นด้วยพิน21จะไปทางนี้ด้วยเขียนเอาไว้นะครับเขียนเป็นกลุ่มนะครับด้านนี้คือพิน1นะครับด้านนี้คือ21นะครับเขียนเป็นกลุ่มเอาไว้เราจะได้รู้ว่าแถวนี้คือ1แถวนี้คือ21คราวนี้เราไปวัดว่าสมมติว่าถ้ามันช็อตย่านนี้มันช็อตจริงๆเนี่ยแล้วมีการกินกระแสสูงไดโอดเขาช็อตได้นะไดโอดช็อตได้นะครับไดโอดช็อตได้โอเคครับวัดก่อนไดโอดช็อตไหมเช็คไดโอดวัดง่ายๆก็วัดย่านไดโอดนั่นแหละอันนี้คือถูกต้องนะครับถูกต้องนะอันนี้ไม่ช็อตนะครับแบบนี้ก็คือไปต่อนะครับไม่ช็อตนะวัดคร่าวๆแบบนี้ไดโอดช็อตไหมเช็คไดโอดไม่ช็อตวัดกลับด้านจะต้องไม่ขึ้นนะหรือขึ้นก็ขึ้นไม่เท่ากันนะครับวัดแบบนี้เช็คนะครับวัดแบบนี้เลยวัดแบบนี้นะครับเหมือนกับ Vigo EP 1เลยนะเมื่อ3ปีที่แล้วนะพาวัดเหมือนกันเลยนะครับ ไดโอด2ตัวนี้ก็วัดด้วยนะครับวัดหมดเลยถามว่าไดโอดถ้าช็อตเป็นอะไรไหมในบางวงจรไดโอดช็อตไม่เป็นปัญหานะแต่มันจะทำงานผิดเพี้ยนนะครับไดโอดบางทีช็อตเนี่ยบางวงจรยังทำงานได้ปกติแต่มันก็จะผิดเงื่อนไขเพราะว่าไดโอดมันมีไว้บล็อกไฟนะครับไฟเข้าแล้วไฟก็เข้าเลยไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับเลกูเลตตัวนี้เขาจะขนานกันนะ3ตัวนะครับคาปาตัวนี้กับคาปาตัวนี้ก็คือ3ตัวนี้คือชุดเดียวกันเลยนะครับจริงหรือเปล่าเช็คนะใช่ใช่ Fortuner กับ Vigo จอดำเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะเขาใช้เลือดไม้ทรงเดียวกันเลยครับทรงเดียวกันเลยนะครับถ้าได้ตัวนี้ก็ได้อีกตัวไดโอดไม่ช็อตนะครับแล้วก็ผมจะวัดคาปาตรงที่ไฟรองด้วยนะคาปาไฟรองเนี่ยเราเรียกว่าคาปาเล็กที่เป็นเราเรียกว่าไฟซับพอร์ตLED ไฟซับพอร์ตวงจรย่อยนะครับผมจะวัดเช็คเทียบกาวนะวัดย่านไดโอดวัดเข้าไปเนี่ยวัดเช็คแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้ปกติไหมถ้าเราไม่รู้ความหมายมันใช่ไหมยังตีความหมายไม่เป็นให้เปลี่ยนมาเป็นค่าโอห์มเปลี่ยนมาเป็นค่าโอห์มเนี่ยความหมายก็จะเริ่มเข้าใจได้แล้วก็เป็นค่าโอห์มเลยอันนี้ 6K ก็ถือว่าสูงอันนี้ 10K เปลี่ยนมาเป็นความหมายอีกแบบหนึ่งก็จะเข้าใจได้อีกแบบหนึ่งอันนี้28ไฟเลี้ยงชุดเมน 10K ถือว่าค่อนข้างปกตินะครับ5โวลต์ชุดนี้ 10K 5โวลต์ชุดนี้ถือว่าต่ำนะถือว่าต่ำนะชุดนี้มันขนานกับตัวนี้ก็แสดงว่าเราวัดทุกตัวอีกที่เหลือมันก็จะเท่ากันนะครับเท่ากันสังเกตว่ามันขึ้นแล้วก็ลงเห็นไหมครับแสดงว่ามีการช็อตแล้วไม่สมบูรณ์นะครับอะไรประมาณนั้นนะไม่เป็นไรนะครับอยากจะป้อนไฟเข้ามาให้ดูเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผมขอประเมินวงจรคร่าวๆก่อนมันพอจะป้อนไฟเช็คอะไรได้บ้างนะครับขอประเมินสถานการณ์แป๊บหนึ่งนะขอประเมินสถานการณ์ก่อนโอ้ย
ประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ย พอจะป้อนไฟทดสอบได้นะ พอได้เพราะว่าลักษณะเนี่ยคือไฟมันรั่วลงกราวครับ ไฟมันไม่ได้รั่วจากไฟ12โวลต์หาไฟ5โวลต์นะครับ การรั่วเนี่ยเราจะประเมินงานเนี่ยก็คือเราจะป้อนไฟเนี่ยก็คือ1ถ้าไฟมันรั่วลงกราวแล้วรั่วไม่ได้ลง0โอห์มเนี่ยเราก็พอจะป้อนไฟทดสอบได้บ้าง เพื่อดูกระแสเพื่อดูอะไร แต่ถ้าไฟมันรั่วลงกราว0โอห์มนะรั่วลงกราว0โอห์มอันเนี้ยจะปล่อยไฟเช็คไม่ได้เลยนะ แต่จากกรณีของเราเนี่ยคือไฟไม่ได้รั่วลงกราว0โอห์มนะครับมันเหมือนเราจะปล่อยไฟเข้ามาเช็คได้ในขั้นแรกก่อน อันที่2อย่าลืมเช็คเลยว่ามันมีไฟ12โวลต์จุดไหนบ้างอันนี้เป็นไฟ12โวลต์นะคาปา3ตัวนี้ก็เป็นไฟ12โวลต์เนี่ยจุด3ตัวนี้เป็นไฟ12โวลต์หมดเลยว่ามันมีไฟ12โวลต์ตัวไหนที่รั่วไปหาไฟ5โวลต์ไหมที่รั่วไปหาไฟ5โวลต์ไหมเช็คครับถึงจะป้อนไฟเข้ามาได้เช็คแบบนี้ครับถ้าไฟรั่วหากันเราก็จับตัว12โวลต์กับตัว5โวลต์ครับจับแค่นี้ย่านโอห์มนะแบบนี้ถือว่าไม่รั่วนะคือ 300K สุดซอยนะครับไม่รั่วนะแล้วก็ตัวนี้ก็จับไว้อยู่แล้วก็ไปจับ12โวลต์ตัวต่อไป6เมกถือว่าไม่ได้รั่วนะไม่ได้รั่วเข้า5โวลต์แสดงว่าแรงดันสูงไม่มีสิทธิ์เข้าแรงดันต่ำได้ในวงจรที่มันผิดพลาดเนี่ยก็ถือว่ามีความปลอดภัยนะครับคราวนี้ผมเปลี่ยนตัวจับบ้างผมจะไม่จับที่ตัวนี้แล้วนะเพราะเดี๋ยวเราจับนานมันจะเหมือนเป็นการกดลงไปผมจะจับที่ตัวนี้ได้ตัวนี้ก็คือไฟ5โวลต์นะตรงนี้นะไฟ5โวลต์ผมจะวัดไฟ12โวลต์ว่ามันรั่วเข้า5โวลต์ไหมเช็คอันนี้ก็เหมือนจะไม่ได้รั่วนะคือความต้านทานขึ้นสูง 15K 15K ถ้ารั่วมา5โวลต์ที่ 15K 12โวลต์หาร 15K ก็รั่วมาได้ระดับ 0.1 มิลลิแอมป์ 0.1 มิลลิแอมป์ของ12โวลต์ถือว่าเกิดภาวะความต้านทานแรงดันจะตกไปเองจะไม่ทำให้ไฟ5โวลต์เสียหายนะถ้าวัดเจอไฟ12โวลต์กับ5โวลต์สัมพันธ์กันแบบเนี้ยนะเลื่อนขึ้นไป 40K แล้วเห็นไหมแสดงว่าเขาไม่ได้รั่วนะแบบนี้ก็คือป้อนไฟเข้ามาได้นะครับแบบนี้คือทฤษฎีคร่าวๆนะครับทฤษฎีคร่าวๆแบบนี้ป้อนไฟได้นะป้อนไฟได้เดี๋ยวผมพาป้อนไฟดูเลยนะครับก็จะได้เห็นว่ามันปรากฏอะไรยังไงได้บ้างนะครับประเมินแล้วนะครับประเมินแล้วนะเพราะว่ามันจะไม่มีทางเสียหายไปมากกว่านี้หรอกเพราะว่ามันเหมือนมันไม่ทำงานนะครับแต่เราอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ใช้กล่องทดสอบเรือนไม้นะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมันจะมีสายเทอะทะเดี๋ยวผมจะใช้ power supply ตัวผมใช้กล่องทดสอบเรือนไม้ก็ได้นะครับก็จะได้สอนให้เข้าใจไปด้วยเผื่อท่านไหนสนใจที่จะสั่งไปใช้งานนะครับจะได้ซักซ้อมความเข้าใจนะเราเรียกว่าซ้อมใช้นะครับซ้อมใช้ผมก็จะมีศัพท์แปลกๆออกมานะซ้อมใช้ซ้อมเชียร์อะไรอย่างเงี้ยนะซ้อมใช้ทำเสร็จแล้วก็ต้องซ้อมใช้นะผมก็จะทำคลิปซ้อมใช้ให้คนที่เผื่อท่านไหนซื้อไปใช้นะครับจะได้มีความเข้าใจนะครับเป็นเอกสารดิจิตอลนะครับผมจะไม่มีเอกสารคู่มือที่พิมพ์ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันนะผมจะมีคู่มือการใช้งานเป็นดิจิตอลให้ไปดูนะครับก็ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ทำเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงเอาละนี่พูดกันมาประมาณสักชั่วโมงกว่ายังไม่ทันจะได้ซ่อมกันเลยใช่ไหมครับพื้นฐานสำคัญกว่านะผมย้ำเลยนะครับมันไม่ใช่ตัวเสียแต่พื้นฐานและหลักการนะครับพื้นฐานและหลักการเนี่ยอันนี้สำคัญกว่าตัวเสียเนี่ยมันเชื่อเหอะเรือนไม้1ตัวเสียไม่เหมือนกันหรอกเชื่อผมหลังบ้านเขายังมึนตึ๊บกันอยู่เลยเขายังแก้กันไม่ได้ผมเนี่ยก็ยังแก้กันไม่ได้อยู่เลยนะครับอาการที่มึนตึ๊บมากนะครับเป็นอาการที่ผมตรงไปตรงมาก็จะทำบอกว่ามันเป็นประมาณเนี้ยมันเป็นประมาณเนี้ยนะมันเป็นงานจริงนะครับก็จะเป็นทั้งได้บ้างไม่ได้บ้างนะเข้าไปนี่ก็จะเวียนหัวกันเป็นแถบๆนะครับสำหรับกล่องทดสอบเรือนไม้เนาะ
ก็อาจจะไม่ได้เห็นนะเพราะว่ามันจะหลุดเฟรมนะกล่องก็ใหญ่นะอันนี้คือ Vigo อันนี้คือ Fortuner ตัวเนี้ยเขาจะไวริ่งเหมือนกับ Vigo นะครับถ้าเราไวริ่ง Vigo ได้แล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ใช้สายตัวเดียวกันได้นะครับตัวนี้นะใช้สายตัวเดียวกันได้แล้วก็เสียบเข้าไปตัวนี้รู้สึกจะมี2พินนะ2พินไอพินทางนี้ไม่ใช่นะพวกนี้เป็นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์สิ้นเปลืองอะไรอย่างนั้นเซ็นเซอร์ต่างๆผมเสียบเข้าไปสำหรับกล่องนะครับสำหรับกล่องทดสอบเรือนไม้เนี่ยบางท่านซื้อไปจะยังไม่รู้ว่าไฟออยล์จะไม่ติดนะสำหรับออนมาเนี่ยออนมาถ้าออน2 ครั้งเนี่ยออยล์ก็ยังไม่ติดทำไมออยล์ถึงยังไม่ติดเพราะว่าออยล์เนี่ยมันจะเอาไฟจากเรือนไม้เนี่ยเข้าไปเติมนะครับข้างในจะมีวงจรโวลเตจดิไวเดอร์ดึงไฟออยล์เนี่ยลงกราวนะครับรูปลักษณ์เขาเป็นแบบนั้นถ้าไบไซเคิลหรือมอเตอร์ไซค์ของท่านไหนที่ตรวจซ่อมเนี่ยถ้าท่านรู้ว่าพินน้ำมันเป็นพินไหนแล้วหลักการเขาเดียวกันท่านก็ใช้ตัวจุดตรงนี้ไปทดสอบระบบน้ำมันของตัวเรือนไม้มอเตอร์ไซค์ได้จริงๆมันได้หลายระบบนะครับมันไม่ใช่แค่เรือนไม้ Vigo Fortuner หรือ Isuzu เรือนไม้ตัวอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันเนี่ยเอาไปทดสอบได้แต่ว่าเรือนไม้ที่เป็นระบบแคนที่เป็นระบบการสื่อสารแบบแค่2 สายถ้าท่านจะใช้กล่องตัวนี้เข้าไปทดสอบเนี่ยกล่องตัวนี้ก็เปรียบเสมือนกับเซ็นเซอร์ความเร็วรถยนต์นะครับจริงๆแล้วมันจะต้องไปต่อกับกล่อง ECU ถ้าท่านจะตรวจสอบเนี่ยโดยใช้กล่องตัวนี้ท่านจะต้องหากล่อง ECU มาอาจจะต้องลงทุนกล่อง ECU เพิ่มเพราะว่าผมยังไม่ได้ศึกษาการเขียนระบบแคนซึ่งมันมีกระบวนการที่ซับซ้อนมากก็เดี๋ยวอันนั้นก็จะเป็นการบ้านผมที่ผมจะศึกษาวิจัยต่อไปแต่ตัวนี้ผมจะทำมาเป็นเวอร์ชัน1นะครับเอาไว้หาทุนก่อนหาทุนวิจัยนะครับผมก็จะมีทุนวิจัยศึกษางานของผมไปอีกระดับเรื่อยๆนะครับก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นสรุปแล้วก็คือถ้าใครซื้อไปออยไม่ติดก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับก็มี FC สอบถามมานะครับอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เข้าใจอะไรให้ถามเลยครับถ้าผมบอกได้ผมจะบอกโอเคนะครับผมต่อเข้าไปนะครับเวลาต่อก็เวลาซื้อไปเนี่ยผมจะมีตัว Banana Jack ตัวผู้ให้นะครับผมจะมีไปให้เท่ากับรูแจ็คคืออะไรบ้างอันนี้คือกราวเรือนไม้นะครับอันนี้เราเรียกว่ากราวที่เอาไปต่อกับเรือนไม้เลยนะกราวเรือนไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปเอากราวของอะแดปเตอร์มานะเอากราวของอะแดปเตอร์หรือกราวแบตมาได้ไหมได้แต่มันจะไม่นับกระแสไงมันจะไม่โชว์ตัวเลขกระแสนะครับมันก็จะไม่โชว์ตัวเลขสิ้นเปลืองนะครับผมก็จะเอากราวตัวนี้ไปใส่เรือนไม้แบตออนก็คือไฟ always on ไฟออน ing ก็ไปต่อ ing แล้วนี้ออยก็ไปต่อช่องสัญญาณออยเทมก็ไปต่อช่องสัญญาณเทมสปีดต่อช่องสัญญาณสปีดราวต่อช่องสัญญาณรอบนะครับก็ต่อให้ตรงนะครับถ้าหลักการเขาเหมือนกันเขาก็จะขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมถึงบอกว่าเป็นสำหรับ Vigo Fortuner และ D-Max หรือรุ่นอื่นที่มีการทำงานที่คล้ายกันครับเราก็จะพูดแบบเปิดไว้เพราะว่าเราวิจัยมาเราก็วิจัยจากจุดนี้ไงเราไม่ได้วิจัยเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจะไม่ได้ทุกฟังก์ชันในตัวเดียวหรอกครับเพราะว่าถ้าทุกฟังก์ชันในตัวเดียวอีกกี่ปีครับจะได้ใช้ เข้าใจไหมขนาดเครื่องซักผ้าเขายังไม่เอาไปหุงข้าวเลยเข้าใจนะผมกำลังจะอธิบายแบบนี้ก็คืออุปกรณ์เนี่ยมันก็จะแยกประเภทไปครับแยกประเภทไปนะครับเทมนะความเร็วนะครับความเร็วไม่ใช่ความเร็วความเร็วเราไม่เร็วนะครับความเร็วผมใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขกระแสด้วยนะครับผมให้ดูนะโอเคเดี๋ยวผมไวริ่งมาแล้วนะก็ถูกแล้วนะกราวตุ๊ดนะเดี๋ยวจะให้ดูการกินกระแสก่อนนะครับผมจะให้ดูตอนที่เราออนก่อนนะ3 2 1ก็ถือว่ามันเหมือนมีการทำงานได้นะเห็นไหมมันมีกระแสวิ่งนะ
มีกระแสวิ่งนะใครดูนะ3 2 1มีกระแสเหมือนวิ่งนะเหมือนเลือดไม้เริ่มทำงานแล้วก็ดับไปแบบนี้ถูกไหมไม่ทราบสิ่งเดียวที่จะบอกได้เนี่ยคือเราลอง on ing ขึ้นมาสิ3 2 1อ้าวก็ทำงานได้นี่นะเลือดไม้เปิดได้นี่ก็ไม่ได้ดับนะหรือมันจุดช็อตมันอาจจะช็อตแล้วละลายไปแล้วไม่รู้โอเคนะก็ดูกระแสก็กินปกตินะกระแสก็กิน500มิลลิแอมป์เนี่ยนี่ก็ make sense เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีหลอด LED อ้าวดับแล้วนะดับแล้วนะดับแล้วครับดับเองเลยนะดับเองนะดับแล้วนะครับดับแล้วนะดับเองครับลอง ing อีกรอบนะ3 2 1 ing อีกรอบก็ไม่มานะครับโอเคดับนะดับแต่ไม่เกิดภาวะช็อตเพราะว่าถ้าช็อตเนี่ยแรงดันจะตกนะเข้าใจนะถ้าช็อตเนี่ยกล่องเรือนไม้ผมเนี่ยผมย้ำนะว่ากล่องเรือนไม้ผมเนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์หาตัวเสียนะต้องเข้าใจให้ตรงประเด็นนะสำหรับท่านที่ซื้อไปนะกล่องเรือนไม้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ช่วยในการทดสอบและเป็นตาทิพย์หรือตาเทพนะครับเพื่อมองสิ่งที่เราไม่เห็นหรือประเมินสิ่งที่เราไม่เห็นนะเทคนิคขั้นเทพสำหรับการใช้กล่องตัวนี้นะการดูตัวเลขตรงนี้มันก็จะเปรียบเสมือนว่าถ้ามันมีการช็อตอย่างรุนแรงเลยนะไอ้เจ้าพวกนั้นมีการช็อตอย่างรุนแรงเนี่ยมีการช็อตอย่างรุนแรงอันนี้อาการเหมือนกับที่พี่เขาเล่ามาเลยนะครับอาการเหมือนเลยนะโอเคนะเดี๋ยวผมอธิบายแบบนี้นะครับพอดีอันนี้ขออนุญาตใช้มือนะก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับภาพมันจะสั่นๆนิดนึงแสดงว่าที่พี่ทิพย์บอกมาว่าไปต่อกับเรือนไม้ติด1 ครั้งแล้วดับมาที่ผมก็ยังเป็นแบบนั้นเลยนะใช่เลยเนี่ยแสดงว่าการพูดของเราก็จะมาในถูกแบบแล้วแสดงว่าจริงพี่ทิพย์เห็นอาการนั้นจริงแล้วก็บอกเล่าอาการได้ตรงนะครับทำให้ผมมาสื่อสารได้ตรงนะครับแบบนี้ชอบเลยนะครับชอบมากสื่อสารเหตุการณ์หรือสื่อสารอาการให้ตรงผมจะได้ประเมินงานหรือประเมินการรับงานให้ได้นะครับสมมุติว่ามีบางท่านจะส่งโน้ตบุ๊กมาซ่อมจากต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีอาการที่แบบ CPU เสียแบบเนี้ยผมจะกลัวส่งมาแล้วผมซ่อมไม่ได้แล้วผมส่งกลับมันเสียค่าส่งผมกลัวเครื่องช้ำผมก็เลยบอกว่าถ้าใครจะส่งอะไรมาเนี่ยแนะนำให้อธิบายอาการมาให้ชัดเลยส่งภาพมาให้ชัดเลยไม่ต้องรอผมบอกว่ารับครับสนใจรับครับไม่ต้องนะให้รายงานอาการมาเลยมันจะทำให้ผมลดกระบวนการถ่ายมาบรรยายมาเลยว่าเครื่องผมอาการเป็นแบบนี้นะยังไม่ต้องถามค่าซ่อมนะเพราะค่าซ่อมผมไม่เคยบอกแน่นอนนะครับค่าซ่อมผมไม่บอกก่อนแน่นะอาการเนี่ยพี่เขาอธิบายมาถูกนะครับเพราะว่าเปิดได้แป๊บหนึ่งจากนั้นดับไปนะครับ3 2 1เปิดอีกทีนะเปิดครั้งที่2ไม่ได้แล้วแต่ถ้าจะเปิดได้เราจะต้องรีเซ็ตครับรีเซ็ตก็คือหยุดให้เขามีไฟมันโทษทีเห็นหน้าอีกแล้วเอาใหม่สลับกล้องนะเดี๋ยวมืออาจจะเผลอไปโดนครับมืออาจจะเผลอไปโดนโอเคนะทำไมเราแบตออนแล้วเราปิดแค่ ing แล้วมันไม่ยอมให้เปิดอีกล่ะนั่นเพราะว่าระบบเขาจำนี่คือจะเป็นการเรียนรู้เออร์เลอร์นะระบบเขาจำว่าเขามีคนดับอยู่เขามีคนเสียหายอยู่เขาเลยจำค่าสเตทว่าเฮ้ยระบบมันมีการผิดพลาดนะฉันผิดพลาดฉันเลยบอกว่าฉันผิดพลาดพอฉันผิดพลาดฉันทำงานผิดพลาดฉันเลยกดออนไม่ได้ฉันจะออนอีกกี่ทีก็ไม่ได้เพราะว่า CPU เขาไม่ยอมให้เปิดนั่นเองต่อให้เราจะเปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าบิดกุญแจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรือนไม้ก็จะไม่สตาร์ทขึ้นมาเพราะอะไรค่าเออร์เลอร์มันถูกจำอยู่ใน CPU กรณีแบบนี้เราลองกรณีแบบนี้เราลองรีเซ็ตแบตเตอรี่อันนี้เปรียบเสมือนกับว่าผมชักแบตเตอรี่ออกนะตอนนี้ผมต่อแบตเตอรี่เข้าไป3 2 1ต่อเข้าไปใหม่จะมีการเริ่มกินกระแสใหม่กดได้ไหม3 2 1ไม่ได้นะ
ไม่ได้แสดงว่าจำแล้วจำเลย หรือช็อตแล้วช็อตเลยอีกตอนแรกตอนที่เรามาวัดเนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่เราไปจิ้มแล้วปุ๊บมันไม่ช็อตพอเราทำไปทำมามันก็เลยไม่ช็อตแต่พอเรามาป้อนไฟมันเดินหาไงไฟมันเดินหากันมันจะช็อตอีก3 2 1มีการกินกระแส10มิลลิแอมป์นะครับ10มิลลิแอมป์เนี่ย10มิลลิแอมป์เนี่ยที่มันพุ่งเนี่ยตรงเนี้ยนั่นเพราะว่าไฟเนี่ยมันไปเติมคาปาอยู่ในระบบของตัวเรือนไม้มันก็เลยมีการกินกระแสไปถูกแล้วแต่ถ้าเราจะรู้ว่าเรือนไม้ทำงานได้ไหมเนี่ยมันจะมีกระแสสแตนบายขึ้นมาให้เราเห็นแบบไม่ได้เร็วแบบนั้นนะมันจะขึ้นมาค้างไว้นานนะครับเนี่ยขึ้นมาอันนี้ถือว่าไม่ใช่นะถ้าขึ้นมาแบบแป๊บเดียวไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แสดงว่าเรือนไม้ตัวนี้ยังไม่ทำงานเลยหรือเข้าสู่ภาวะไม่ทำงานหรือเออร์เลอร์นั่นเองอาจจะมีการช็อตนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะจ่ายไฟ5โวลต์เข้าระบบได้เขาตรวจได้ไวมากนะจะบอกให้เขาตรวจได้ไว3 2 1อันนี้คือทำงานแล้วนะทำงานแล้วนะเมื่อกี้ถ้าเห็น17 18อันนี้คือระบบทำงานแล้วแต่จะออนได้ไหม3 2 1ออนไม่ได้ยังมีการช็อตและเออร์เลอร์อยู่นะครับโอเคนะดูนะกดออนนะครับออนนะออนได้แต่กินกระแสไม่สุดมีไฟขึ้นแต่ไม่ออนนะแบบนี้ถือว่าไม่ออนทำไมบางครั้งเห็นแค่ไฟ ABS ติดนะครับบางครั้งเห็นแค่ไฟ ABS ติดเราเรียกว่าไฟที่มันมาจากตรงนี้ไฟที่มันมาจากแหล่งภายนอกแล้วมันเข้ามาแล้วผ่านวงจรหลอด ABS แล้วก็ชักกลับขึ้นไปที่เรือนไม้ชักกลับที่ไปที่เรือนไม้เนี่ยรอให้เซ็นเซอร์ ABS มาทิ่มถ้าเซ็นเซอร์ ABS มาทิ่มไฟ ABS ออกไปไฟ ABS จะหยุดติดนะนั่นหมายความว่าไฟตัวนี้ไม่ใช่ไฟที่มาจากโปรแกรมใน MCU หรือในตัว CPU ไฟตัวนี้เราเรียกว่าไฟที่มันเป็นไฟที่คลาสสิกมันมีอยู่แล้วไฟเข้ามาปุ๊บผ่านอาโนดของตัว airbag เมื่อกี้มันเป็นไฟ airbag เนาะมันไฟ ABS นะพูดผิดนะไม่ใช่ airbag นะพูดผิดนะไม่เซ็นเซอร์ถุงลมอันนี้คือเซ็นเซอร์เบรกนะเซ็นเซอร์เบรกทำไมเราเห็นไฟ ABS ติดอยู่หลอดเดียวเพราะว่าไฟมันเข้ามามันก็มาผ่านตัวหลอด LED ของ ABS แล้วก็วิ่งลงกราวเลยแต่ถ้าเกิดเรามี ABS มาทิ่มเนี่ยไฟเนี่ยจะหยุดส่องแสงเพราะว่าอะไรไฟเนี่ยมันจะถูกควบคุมนะฮะไม่ให้ไฟเข้า ABS ติดอีกทีนะครับมันจะเป็นวงจรที่ไบอัสแบบขัดแย้งอีกแต่อันนี้เราเรียกว่าไฟมาปุ๊บมันทำงานเลยนะครับแบบนี้คือเรือนไม้ยังไม่ทำงานเราดูจากตัวเลขกระแสไฟฟ้าได้ตัวเลขกระแสจะเป็นตัวบอกได้นะครับอันนี้ก็คือจะดูกระแสได้นะไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือ70นี่คือไม่ทำงานปิดก็0แต่ว่ากระแสอาจจะมีผิดพลาดแต่แบบนี้ถือว่าเข้าใจได้แบบนี้คือมีการช็อตถ้าเราจะมองดูเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นแพทเทิร์นนะให้ดูนะทำหยุดเห็นไหมทำหยุดมีการกำลังจะทำงานแล้วแต่หยุดเออร์เลอร์มันเออร์เลอร์ทำหยุดหยุดเนี่ยมันมีเออร์เลอร์อยู่ผมปิดแล้วนะอันนี้ไฟจะไม่เข้าเรือนใหม่นะครับขออนุญาตรับสายแป๊บนึงนะครับผมมันจะอยู่ใน external นะ external ตัวที่ความจุเยอะๆที่ว่างเยอะๆอยู่ในโฟลเดอร์ชาร์ตนะพี่เข้าไปดูดีนะผมก็ไปใช่อยู่ในนั้นแหละเจอยังโอเคใช่เพราะผมไม่รู้ผมเหมารวมเนี่ยเก็บไว้ให้อยู่โอเคพี่อ้อยไปเอามาครับโอเคครับ
โอเคนะครับ แบบนี้คือทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือสางครับสางระบบเลยที่มันเออร์เลอร์อยู่นะครับแสดงว่าอาการที่ก่อนหน้าที่มันเป็นยังไงตอนนี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรตามรายงานบอกว่าไฟมันเปิดขึ้นได้แป๊บนึงแล้วมันจะดับไปเองเลยถูกแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้คือมันเหมือนมีการช็อตนะเพราะฉะนั้นอาการนี้ก็เหมือนจะได้แก้ปัญหาได้ก็เหมือนเราจะมาถูกทางแล้ววิธีการคือเราจะต้องสางก่อนเลยครับสางก่อนสางระบบเนี่ยสางคาปาแล้วก็กลับมานะฮะสางคาปาแล้วก็กลับมารีเช็คนะสางคาปาออกทุกตัวเลย8ตัวน่ะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องครบ8ตัวแต่ผมแนะนำแต่ผมจะทำ8ตัวแล้วกันสางคาปา8ตัวแล้วก็กลับมาเช็คค่าความต้านทานจากนั้นเรามาเปิดไฟทดสอบดูอีกทีผมว่าถ้ามันช็อตอยู่ตรงนี้นะถ้ามันช็อตอยู่ตรงนี้กับช็อตอยู่ตรงนี้บ้างแต่ตรงนี้ดูแล้วจุดช็อตมันไม่ได้ make sense แต่ตรงนี้ make sense มากกว่าจุดตรงนี้ make sense มากกว่าเพื่อนเลยก็คือไฟหลักเลยนะไฟ V core เลยนะเนี่ยตัวนี้ไฟ5โวลต์แบบจ่ายเข้า CPU เลยไฟตรงนี้มันจะเข้าไปก่อนนะครับแล้วข้างในก็จะทำไฟแล้วทำงานแต่ถ้าไฟตรงนี้ไม่เสถียรหรือมีการดิดหรือมีการช็อตลงกราวไม่ช็อตลงกราวเนี่ยไฟมันจะกระเพื่อมพอไฟกระเพื่อมเนี่ยมันจะมีรายงานป้อนกลับมาให้ตัวregulate นะครับว่ามันมี error นะครับตรงนี้จะหยุดทำงานทันทีนะหยุดทำงานแล้วเขาจะมีค่า last time เราเรียกว่าค่าหน่วงนะครับค่าหน่วงเนี่ยบางทีมันจะหยุดทำงานไปนานเลยนะนานแบบนานไปจนกว่าเราจะกดสวิตช์หรือไฟจะหมดจริงๆเลยอะแล้วมันจะกลับมาทำงานได้อีกในบางครั้งนะครับแบบนี้ผมจะสางครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมสางเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะใครก็อดทนรอผมหน่อยนะผมถอดสายออกนะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้ซ่อมบนตรงนี้นะผมจะต้องแกะออกมาซ่อมทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องดูระบบทุกอย่างเลยครับสางออกมาสิ่งที่ท่านเขาทำมาเนี่ยนะพี่เขาทำมาเนี่ยสางอยู่แล้วครับมันเป็นขั้นตอนไม่ใช่ว่าเราจะสางแค่ตรงนี้นะเราจะปล่อยออกมาทั้งบอร์ดเลยครับเอาออกบอร์ดออกมานะเดี๋ยวเราไปเอาออกกันเลยนะครับประมาณนั้นplease wait a moment please นะครับ wait a moment please นะโอเคแกะกระจกออกก่อนนะครับได้แล้วแกะกระจกออกมานะค่อยๆนะครับโอ้โหสวยงามนะอยากขับสักทีนะน่าจะขับสนุกนะ Fortuner เกียร์ออโต้ด้วยนะเนี่ยโอ้ยเกียร์ออโต้นี่ขับสนุกเลยเนี่ยขับสบายเวลาเลยเหยียบคันเร่งอย่างเดียวก็วิ่งชุยเข็มก็ปกตินะเข็มปกตินะเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวพอถอดเข็มออกมาแล้วใช่ไหมผมขอทดสอบอีกทีนะสายไฟผมไม่ได้ช็อตกันนะสายไฟจุดตรงนี้เวลาใครเข้าสายเทสนะจะต้องดูนะผมแนะนำให้บัตรกีเลยนะบัตรกีใส่ตัวขั้วแล้วค่อยแทงลงไปนะครับมันจะทำให้อยู่ดีแล้วก็พอเราทดสอบแล้วว่ามันอยู่ดีนะครับให้ติดกาวมือถือเลยหยอดลงรูเลยมันจะเหนียวทนนะครับแต่กาวมือถือสามารถชักออกได้นะสามารถชักออกได้สามารถที่จะแกะออกได้กาวมือถือนี่ไม่ได้ช็อตกันนะครับถ้าช็อตกันเปิดมาเนี่ยมันจะกินกระแสสูงนะครับเนี่ยถ้าช็อตกันเปิดมาจะกินกระแสสูงแต่อันนี้ไม่กินนะครับเดี๋ยวผมจะ
ทดสอบเข็มนะครับว่าเขาลงไหมเขาลงได้เองไหมนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบด้วยกันเลยขอทดสอบอีกทีนะครับก่อนที่จะแกะเข็มนะเรือนไม้ตระกูลพวกนี้ถ้า CPU ทำงานได้แบบสมบูรณ์นะเขาจะกลับเองได้นะครับ3 2 1เห็นอะไรไหมเข็มมีขยับนิดนึงนั่นคือ CPU ทำงานได้แล้วนะ CPU พยายามทำงานแล้วครับแต่เขาถูกerrorเขาถูกหยุดสั่งงานเขาถูกคนหยุดสั่งทำงานนะหยุดคนมาดึงนะดึงขาสั่งการนะครับเขาถูกหยุดเขาถูกขัดจังหวะนะครับเปิดอีกทีนะ3 2 1เปิดอีกทีจะไม่มาแล้วเห็นไหมเพราะว่ามันจำก็จำเลยนะครับเข็มที่กระดิ่งนิดนึงเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยมันพยายามทำงานแล้วครับอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับแสดงว่าเครื่องนี้เราจะต้องไปเคลียร์ระบบนะครับเคลียร์เลยเดี๋ยวผมขอถอดเข็มออกสวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับเครื่องทดสอบเรือนไม้ราคาเท่าไหร่โอเคมันแจ้งในนี้ไม่ได้เพราะว่าคลิปนี้อาจจะอยู่เป็นอมตะนะครับเพราะว่าราคามันอาจจะมีเพิ่มขึ้นลดลงนะครับเดี๋ยวผมแนะนำแบบนี้เนาะให้ไปติดตามผ่านเฟซเพิ่มเนาะเดี๋ยวผมส่งเฟซผมให้เนาะส่งเฟซตัวช่องผมเนาะไปดูเพิ่มเนาะผมส่งเฟซให้แล้วกันเนาะเข้าไปติดตามในเฟซนี้เพิ่มเติมนะมันแจ้งราคาไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการขายตรงหรืออะไรหรอกเพราะว่าราคามันอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมอาจจะฉายอยู่หน้าบ้านเป็นอมตะมันก็เลยแจ้งไม่ได้นะเข้าไปติดตามในเฟซนี้นะเฟซนี้นะอันนี้คือเฟซร้านผมเลยแล้วก็เฟซเกี่ยวกับคอร์สซ่อมเรือนไม้คอร์สอิเล็กทรอนิกส์เรียนรู้แบบมินิมอลนี่แหละเฟซผมจะมีอยู่2เฟซนะจะเป็นคอคอมเซ็นเตอร์กับคอคอมช็อปนะครับคืออันเดียวกันนะครับผมสร้างมานานแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้ทำการตลาดสักทีเก็บชื่อเอาไว้ก่อนนะครับก็ยังไม่ได้ทำอีกเฟซหนึ่งจะเป็นชื่อนี้นะครับจะมี2อันนะไปติดตามเพิ่มเติมได้นะครับติดตามเพิ่มเติมจะมีอยู่2เฟซนะครับอันนี้จะเป็นเฟซธุรกิจหรือเฟซทำงานนะไม่ใช่เฟซส่วนตัวอย่าเข้าไปติดตามเลยครับบางทีผมโพสต์เรื่องไร้สาระสับเป็นสัพเพเหระผมนะครับถ้าเฟซธุรกิจเนี่ยเฟซทำงานผมจะโพสต์เกี่ยวกับงานอย่างเดียวนะครับอย่าส่วนเรื่องส่วนตัวเฟซส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เข้าไปเพราะว่าบางทีผมก็โพสต์อะไรมั่วๆของผมไปแล้วบางทีมันก็จะเกี่ยวกับการเมืองบ้างการบ้านบ้างการเฮฮาปาร์ตี้เรื่องครอบครัวเรื่องไร่นาอะไรของผมนะแนะนำให้ติดตามแค่2เฟซนี้ก็พอนะครับนะขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับสนใจก็สั่งได้นะครับทำให้เรื่อยๆนะใครอยากได้ไวก็แยบเข้ามาหลังไมค์นะครับผมถ้าเสร็จแล้วผมจะทักไปแต่ถ้าใครที่ไม่ได้แยบมานะครับก็รอผมประกาศขายอยู่หน้าเฟซแหละว่าอันนี้คือยังไม่มีเจ้าของก็ท่านก็รอ F ได้เลยก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าอยากได้ไวก็พี่เสร็จแล้วบอกผมนะถ้าแยบมาแบบนี้ผมเสร็จแล้วปุ๊บผมจะเสร็จแล้วครับพรุ่งนี้ส่งของได้แต่ไม่ค่อมวันอาทิตย์นะเพราะว่าวันเสาร์ขนส่งปิดครึ่งวันแถวผมวันเสาร์ขนส่งปิดครึ่งวันถ้าสั่งวันเสาร์ช่วงบ่ายก็จะส่งให้ได้วันจันทร์แต่ถ้าจะสั่งจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยสั่งแล้วโอนเลยก็จะได้วันถัดไปเลยวันถัดไปปุ๊บผมส่งให้เลยเป็น EMS ให้เลยนะครับอย่างไวเลยจะไม่ให้โอนก่อนจะไม่ให้โอนเงินมาดองแล้วเพราะว่าล็อตแรกจะดองเงินแล้วผมก็กดดันตัวเองด้วยผมก็กลัวว่าดีนะที่เราแบบ FC ยังเชื่อใจนะ FC ไม่ได้เร่งเลยไม่มีท่านไหนมาเร่งมาตามเลยล็อตแรกเนี่ยผมให้โอนเงินก่อนแต่ผมกลายเป็นคนกดดันนะกดดันคืองานออกช้ามากเลยบางทีจังหวะอะไรรู้ไหมจังหวะที่มีออเดอร์เข้ามาลูกค้ามาซ่อมคอมอยู่หน้าร้านก็ต้องทำให้ร้านซ่อมคอมก่อนทำให้ลูกค้าซ่อมคอมก่อนเดี๋ยวลูกค้าแถวนี้คอมเสียอีกฉุกละหุกต้องไปเดินระบบให้อีกมันก็เลยทำให้ทำกล่องเรือนไม้ช้าขึ้นล็อตต่อไปจะใช้วิธีสนใจแมสเสจไดเรกมายับมาเสร็จแล้วทักบอกนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วผมจะทักเลยได้วันถัดไปแต่ไม่ค่อมวันอาทิตย์ตามนั้นจะไม่มีให้โอนเงินก่อนเป็นเดือนเป็นปีเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ไม่ต่อไปนี้จะเป็นแบบว่าถ้าเสร็จจะทักไปเลยพรุ่งนี้ได้ของแต่ไม่ใช่พรุ่งนี้ส่งให้แต่ไม่ค่อมวันอาทิตย์โอเคตามนั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมแกะนะครับขออนุญาตสั่งระบบนะขอบคุณมากๆครับที่สนใจครับฝากด้วยลองดูครับลองดูนะก็ถือว่าคุ้มนะถือว่ามีอะไรให้เล่นอยู่นะถามว่าคุ้มไหมตัวของราคาแพงหมายถึงผมกว่าจะทำตัวนี้ได้ของสั่งมาจากหลายๆที่ใช่ไหมแล้วรวมกันหลายๆชิ้นมันเป็นคอสแล้วต้องมานั่งทำประกอบทำมือนะไม่แพงแต่ผมบอกเลยว่าไม่แพงผมทำดีงานละเอียดเลยงานละเอียดคุ้มครับคุ้มนะโอเคนะครับแกะนะโอเคนะครับขออนุญาตนะครับบางทีก็อาจจะมีเสียงสูดขี้มูกนิดหน่อยนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรฝุ่นมันเยอะนะครับนะฝุ่นมันเยอะแล้วก็นี่พูดเปิดแมสนานแล้วนะครับพูดเปิดแมสนานต้องขออภัยด้วยเวลาแกะก็แกะจากมุมนี้ก่อนนะเวลาแกะจากมุมนี้ก่อนนะครับมันมีสลักเนี่ยก็ใช้ไอ้ตัวแบบเนี้ยนะครับค่อยๆแงะขึ้นมาแล้วก็เปิดทีละมุมจนมาถึงข้างๆนะครับเปิดทีละมุมจากนั้นเนี่ยเซกเมนต์เนี่ยเขาจะหลุดไปเองพอหลุดเนี่ยเซกเมนต์เขาหลุดเนี่ยเขาจะหลุดออกเองเลยนะครับเราไม่ต้องไปบังคับเขาส่วน2ตัวบนนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะค่อยๆเปิดขึ้นมาแบบอย่างนี้นะครับก็ดูดีนะไม่ได้มีรอยไหม้นะดูดีถือว่าดูดีเลยนะครับซีรีส์นี้นะซีรีส์นี้ส่วนตัวเนี้ยยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะเจ้าขาเซกเมนต์เนี่ยดูดีๆนะครับระวังขางอแต่งอแล้วหักได้ไม่ใช่งอแล้วดัดได้โอเคมาลุยกันนะครับผมก็จะซ่อมผ่านกล่องนะครับกล่องหมายถึงบล็อกตัวนี้นะครับเวลาผมตัวข้างล่างเนี่ยผมจะติดเทปกาวนะครับไม่ให้พวกตะกั่วเล็กๆมันหลุดออกได้นะครับก็หมายถึงว่าเวลาเรามีชิ้นงานที่เป็นตะกั่วอะไรเงี้ยเราก็ให้มันหล่นอยู่ในนี้ได้เลยนะครับถ้ามันเยอะจริงๆเราก็ค่อยรวมใส่ถุงขยะถุงดำนะครับเก็บแยกนะครับหรือจะเก็บไว้ที่ร้านก็ได้แล้วก็มีเวลาแล้วก็เอาไปขายนะครับขายให้ร้านที่รับซื้อทองแดงนะครับก็เขาก็รับเหมือนกันหรือให้เขาฟรีไปเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปทิ้งรวมนะให้เขาฟรีไปเลยนะครับบอกฝากทิ้งหน่อยเขารับนะเขาก็รับไปรวมๆไปแล้วก็ไปแยกนะเป็นโลหะมีคุณค่านะครับสามารถรีไซเคิลได้เป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นตะกั่วหรือทองแดงหรอกสามารถรีไซเคิลได้หมดนะครับโลหะคือของมีค่านะโอเคนะครับก็เห็นรอยนะพี่ท่านเนี่ยอาจจะเห็นตั้งแต่คลิปแรกที่ผมบอกว่าให้บัตรกีตรงนี้ก็ได้เลยอันนั้นก็คืออีกเลเวลหนึ่งนะทำได้อันนี้คือกราวได้แล้วก็ต่อไฟบวกเข้าตรงนี้ก็ได้ก็ทำได้แต่อันนั้นเนี่ยเราเรียกว่าในกรณีที่ความหมายที่ผมพยายามสื่อนี่คือหลักการเนี้ยมันเอาไปใช้ตรวจซ่อมในอุปกรณ์ได้ทุกชนิดแต่ว่าถ้าเรือนไม้เนี่ยถ้าเราต่อไฟไปเข้าตรงนี้เลยใช่ไหมต่อไฟเข้านี้เลยเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันก็คือจะทำให้ตะกั่วเนี่ยมันใหญ่เกินไปเราก็อาจจะศึกษาเรื่องพินเอาท์นะครับพิน1กับพิน21เป็นไฟบวกเข้ามาต่อเข้ามาเนี่ยเราก็ใช้สายที่เป็นสายบอร์ดทดลองนะครับสายแบบนี้นี่สายแบบนี้ต่อเข้าทางพินนะครับต่อเข้าทางพินก็จะเป็นอีกระดับนึงระดับที่เราละเอียดแล้วละเอียดเรื่องพินละเอียดอะไรแล้วก็ให้ทำแบบนี้นะครับประมาณนี้
เดี๋ยวผมขอพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคอแห้งนะครับก็เดี๋ยวผมจะสางคาปลาอีกสักครู่นะครับประมาณนั้น
อ๋อเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์โทษทีนะก่อนที่เราจะเอาคาปาออกนะครับตามที่มันควรจะเป็นนะเราก็ควรจะวัดตรงนี้นิดนึงนะครับวัดความต้านทานเข็มเทียบกราวนะครับจะใช้ R คูณ1ก็ได้หรือจะใช้ย่านมิเตอร์ไดโอดก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ R คูณ1กัน R คูณ1นะประมาณนี้นะประมาณนี้กราวผมคูณ1นะคูณ1นี้วัดเซมิคอนดักเตอร์ได้ดีนะครับแต่ก็ต้องอ่านความหมายเป็นนิดนึงนะฝึกเดี๋ยวก็เป็นนะครับไม่ยากหรอกนะครับดูหลายๆคลิปเดี๋ยวเป็นที่มาที่ไปกราวเช็คนะครับกราวถึงกราวนะได้ประมาณนี้นะแต่จริงๆมันไม่ได้ลงศูนย์ฐานอ่อนแล้วนะครับวัดเข็มนะครับตำแหน่งเข็มมีขึ้นนะตำแหน่งเข็มเนี่ยมีขึ้นเหมือนมีขึ้นนะเนี่ยมีขึ้นเทียบกราวเนี่ยได้100 โอห์มเนี่ยถือว่าเยอะนะเสียงหายน่าจะมาแล้วฮัลโหลมาแล้วนะได้ยินแล้วเนาะมายังเสียงเนี่ยคือเข็มเนี่ยมันขึ้น100 โอห์มนะแต่ว่าเราจะต้องไปเคลียร์จุดพวกนั้นก่อนนะครับเข็มอาจจะคือ CPU เสี่ยงมากเลยตัวเนี้ย CPU อาจจะเสี่ยงเสียแล้วเสี่ยงเสียหรือไม่เสียไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือย่าน R คูณ1เนี่ยมิเตอร์เขาจะขึ้นมาประมาณ100แต่ว่าถ้าทดกับมิเตอร์ผมที่มันลงศูนย์ประมาณ1 โอห์มเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ช็อตนะจะดูนะกราวเช็คนะกราวเช็คย่าน R คูณ1นะวัดตำแหน่งต่อมันขึ้นความต้านทานเนี่ยจริงๆตรงนี้มันแทบไม่ขึ้นเลยแต่ถามว่าขึ้นได้ไหมอาจจะขึ้นมาแค่200ได้ขึ้นอยู่กับวงจรหรือการดีไซน์แต่ตัวนี้ขึ้นมาถึง100 โอห์มเลยนะก็ถือว่านะเราควิชเอาไว้นะควิชเอาไว้ถ้าขึ้นตรงนี้100 โอห์มก็ขึ้นทุกต่อเลยครับ100 โอห์มมันจะเท่ากันหมดเลยมีความเสี่ยงนะครับทำไมวัดตำแหน่งขับเข็มนะครับ CPU เวลามันขับเนี่ยมันจะขับ2 ต่อพร้อมกันนะครับแบบนี้คนละคาบเวลานะครับมีการเลี้ยงสนามพลังไว้นะครับเราวัดจุดตรงนี้นะเนี่ยได้ย่าน R คูณ1เนี่ยเท่ากับประมาณสัก100นะ100 โอห์มนะครับย่าน R คูณ1ได้100 โอห์มนะถ้าวัดทุกต่อก็จะได้100 โอห์มเท่ากันเลยครับถามว่าปกติไหมไม่ทราบเลยบอกยากแล้วก็ไม่จำด้วยไม่เคยจำนะครับแต่เท่าที่จำได้คือถ้ามันวิ่งขึ้นไป15 โอห์มอันนั้นคือเสียจริงนะครับวิ่งขึ้นไปที่15 โอห์มอันนั้นคือช็อตจริงหรือวิ่งขึ้นไป5 โอห์มขอบคุณมากครับเสียงมาแล้วเมื่อกี้ผมพูดเสียงเอาไว้วิ่งขึ้นไป5 โอห์มอันนั้นเสียจริงนะครับหรือ10 โอห์มเสียจริงแต่100 โอห์มอาจจะไม่เสียก็ได้นะเรา question mark ไว้นะไปเอาออกเคลียร์คาปาก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับอาวุธลับกระบี่คู่เลยแผ่นดินลอก
ทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลยครับสางระบบครับปลาขาสวยทุกตัวนะยังดีทุกตัวนะครับปลา2 4 6 7ปลามันมี8 ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8แสดงว่าตัวนี้ตัวที่8นะครับโอ้โหเพราะว่าในนี้ไม่มีปลานะไม่ใช่น่าจะพอ8 ตัวหมดแล้วอันนี้คือคำเตือนนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่คาปลาเนี่ยห้ามเปิดเด็ดขาดนะเพราะไฟมันจะกระชากนะครับถ้าเราป้อนไฟเข้ามาเนี่ยไฟมันจะกระแทกเข้าแรงมากนะครับอุปกรณ์อาจจะเสียหายได้ผมยังไม่เคยลองนะอันนี้เราตามทฤษฎีก่อนตามทฤษฎีคือถ้าไม่มีคาปลาเนี่ยวงจรจะไม่ถูกซอฟต์สตาร์ทนะมันจะกลายเป็นฮาร์ดสตาร์ทแทนมันก็จะอันตรายนะครับอันตรายมากเสียงมาแล้วความอันตรายนะมีอยู่นะสวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับขอบคุณมากครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูสโคปกันนะครับดูของร่องรอยหาเบาะแสแล้วก็วัดความต้านทานนะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนกล้องตัวนี้ขึ้นเดี๋ยวผมดับแล้วก็เอาเครื่องไปชาร์จนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาเก็บงานกันโดยใช้กล้องอีกตัวนี้เดี๋ยวเราเลื่อนสโคปมาอีกตัวนะเดี๋ยวกล้องตัวนี้เดี๋ยวผมพักก่อนนะเขาทำงานหนักนะครับ
เคเห็นชัดเนาะแสงประมาณนี้โอเคแสงประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก่อนคือคาปาชุดใหญ่นะครับ อันนี้คือผมเอาออกไปแต่ว่าผมยังไม่ได้ปาดนะโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ความเสียหายว่ามันมีโอกาสเสียหายได้ไหมจากจุดตรงนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์แบบนี้ได้ร่องรอยวงจรเนี่ยจะเป็นตัวบอกเรานะครับก็คือตำแหน่งC11นะ C11 ไฟตรงเนี้ยเวลาเข้าคาปาเวลาไฟตรงเนี้ยเวลาเข้ามาเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาเก็บอยู่ที่ตัวนี้1ตัวแล้วนะครับอันนี้คือเราเรียกว่าไฟชุดรองตรงนี้น่าจะเป็นไฟน้ำมันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นไฟที่ขับน้ำมันนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นกราวนะเป็นกราวถ้าไฟตรงนี้ช็อตลงกราวอันนี้เป็นกราวนะเนี่ยเพราะว่ามันเชื่อมมาหมุดนี้นะถ้าไฟตรงนี้ช็อตลงกราวเนี่ยความเสียหายมันจะไม่มากหรอกเพราะว่าไฟตรงนี้ก็ช็อตลงกราวมันก็จบแค่ตรงนี้แหละสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไฟไม่ได้ช็อตลงกราวนะไฟช็อตลงกราวไม่น่ากลัวนะถ้ามันเกิดข้อพิพาทจริงนะไฟช็อตลงกราวเนี่ยมันก็น่ากลัวนั่นแหละแต่ความหมายของความน่ากลัวมันขึ้นอยู่กับปริมาณกระแสอีกถ้าไฟช็อตลงกราวเนี่ยแหล่งจ่ายจะไม่ได้รับไฟเลี้ยงก็จบแค่ตรงนั้นเลยไฟเลี้ยงจะไม่เข้าระบบจะไม่ทำงานอันนี้คือไม่ได้เสียหายกับระบบข้างในแต่ถ้าไฟช็อตลงกราวกระแสสูงเนี่ยลายแผ่นปิ้นก็จะไหม้ร้อนช็อตแคลกขาดอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือไฟ12โวลต์เนี่ยมันช็อตหาไฟต่ำอันนี้แหละอันตรายสุดๆไม่ว่าจะเป็นภาคคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ชนิดใดๆเนี่ยถ้าไฟ12โวลต์ช็อตหาไฟ5โวลต์ไฟ12โวลต์ช็อตหาไฟ1โวลต์โอ้ยบอกเลยว่าถ้าเป็น EC ก็จะเป็นรูเลยนะครับ EC เป็นรูนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูถ้าพูดถึงแล้วมันต้องยกตัวอย่างนะครับผมมี case study นะผมเปิดให้ดูแต่ไม่รู้ว่าถ่ายไว้หรือไม่ด้วยไม่น่าจะได้ถ่ายไว้ผมน่าจะโอนข้อมูลไปแล้วเพราะว่าผมถ่ายโอนข้อมูลไปแล้วไปดูในเฟซได้ในเฟซลงไว้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือไฟ12โวลต์ช็อตหาไฟต่ำนะครับอันตรายนะครับเรามาประเมินงานซ่อมคือถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นไฟ12โวลต์ใช่ไหมครับเพราะว่าไฟ12โวลต์เนี่ยมันจะมาจากไดโอดตัวนี้ไงไดโอดตัวนี้มันคือพิน1กับพิน21นะครับเนี่ยมันมาประสานกันอันนี้คือพิน1เข้าจุดตรงนี้พิน21เข้าจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราวัดเช็คได้นะครับมิเตอร์เช็คนะครับพิน1นะพิน1เข้าจุดตรงนี้นะแล้วมันเข้าจุดตรงไหนพิน1เข้ามาพิน21คือเข้านี่พิน21เข้านี่นะเห็นไหมคือจุดนี้แล้วก็พอได้ไฟมาเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามานะครับเนี่ยมันวิ่งเข้ามาเห็นไหมมันเรียบมานะครับถ้าเราทำตรงนี้ใหญ่ไปไอ้กราวก็จะมาถูกไฟบวกแต่ว่าอันนี้ร่องรอยไม่ได้มีการช็อตนะไฟบวกจะมานี้อันนี้เป็นกราวนะมันอาจจะช็อตตรงนี้ไหมไม่รู้นะตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็เป็นไฟบวกนะครับนี่ไฟบวกอันนี้มาได้มาจากตัวนี้อันนี้เป็นไฟบวกมาไฟบวกมานี่แล้วก็วิ่งออกมานะครับวิ่งให้ทางนี้เนี่ยอันนี้ก็ดูเหมือนช็อตนะเพราะว่าตะกั่วมันเยอะนะครับตะกั่วเยอะแบบนี้ระวังไฟจะเดินหากันนะเนี่ยจะมีคราบสิ่งสกปรกพวกนี้เราจะต้องละเอียดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวสิ่งสำคัญเลยหัวแรงที่เราเอามาใช้ฟลั๊กที่เราเอามาใช้นะแนะนำให้เป็นฟลั๊กขาวนะฟลั๊กขาวสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ให้ใช้ฟลั๊กขาวนะจะไม่ค่อยทิ้งคราบสกปรกมีขายในแพลตฟอร์มออนไลน์นั่นแหละตรงนี้ก็เป็นไฟบวกนี่อันนี้จะเป็นไฟ12โวลต์นะนี่ไฟ12โวลต์ยังอยู่ในกลุ่ม12โวลต์อยู่12โวลต์มาผ่านไดโอดบล็อกไว้มาเก็บอยู่ที่ตัวนี้ไฟตัวนี้คือไฟอะไรเนี่ยไฟตัวนี้ก็คือมุดลงไปที่หมุดนี้เราต้องไปไล่นะถ้าใครอยากรู้ไปไล่ไฟหมุดนี้จะไล่มาตัวนี้ไล่หมุดนี้เข้าไปตรงนี้นะครับนี่ก็จะไปผ่านตรงนี้เข้าไปส่วนตัวนี้สิอันนี้สำคัญนะครับอันนี้เป็นกราวนะ
เนี่ยเป็นกราวเป็นขั้วลบนะครับขั้วลบจะไปนู่นขั้วลบจะมาอยู่ติดตรงนี้แต่ถ้าตรงนี้ใหญ่จนมาแตะตรงนี้ก็อาจจะลบตรงนี้อาจจะช็อตได้แต่ตัวนี้ดูร่องรอยไม่ได้มีการช็อตนะไม่ได้มีรูก็ไม่น่ากลัวด้านนี้เป็นไฟบวกนะครับเนี่ยบวกเข้าขา19นะครับอันนี้คือไฟ12โวลต์นะเขียนไว้นิดนึงเขียนไว้นะ12โวลต์ส่วนตรงนี้เป็นไฟ5โวลต์เนี่ยประมาณนี้เข้าใจง่ายๆ L4949 นะครับไฟออกจะเป็นนี่นะครับไฟออกจะเป็นขา12นะครับ12ออกมาเก็บไว้ที่ตัวนี้แล้วก็เลี้ยง CPU ซีกซ้ายซีกขวานะครับไฟเลี้ยงมันจะมีสมอง2ซีกไฟเลี้ยงก็จะได้มาจาก2แหล่งสมอง2ซีกนะซีกหนึ่งจะทำภาคสแตนบายอีกซีกหนึ่งจะทำภาครันนะครับอีกซีกหนึ่งจะทำภาคfull option อีกซีกหนึ่งจะทำภาคสแตนบายภาพmemory ชุดสำรองนะคำนวณต่างๆคำนวณเลี้ยงเลขทิปเลขอะไรเอาไว้นะครับเก็บเลขทิปเลขกิโลอะไรอย่างนั้นเก็บเลขทิปนะครับเก็บเลขทิปไว้นะจะเก็บอยู่ใน memory ไฟเลี้ยงเนี่ยมันจะทำงานตลอดนะไฟ CPU เนี่ยจุดตรงนี้สำคัญเนี่ยไฟ5โวลต์เราก็ดูว่าไฟ5โวลต์เนี่ยมันมีสิทธิ์ช็อตถึงไฟ12โวลต์ไหมดูแล้วไม่มีนะอยู่ห่างกันมากนะห่างกันนะก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับพอมาจุดตรงนี้บ้างนะครับจุดตรงนี้เป็นไฟ12โวลต์นะไม่ใช่จุดตรงนี้เป็นไฟ5โวลต์เรกูเลตนะครับ5โวลต์ Vout ตรงนี้ออกมา5โวลต์จะออกมานะครับไฟเข้ากราวไฟออกไฟสั่งงานสั่งปิดเปิดได้ CPU เข้ามาสั่งได้นะครับสั่งปิดเปิดได้ดูนะจุดตรงนี้มีความสุ่มเสี่ยงจุดตรงนี้มีความสุ่มเสี่ยงนะไฟ5โวลต์ตรงนี้กระแสสูงนะเนี่ยแต่กระแสสูงไม่เกินตรงนี้หรอกมันรั่วลงกราวเพราะว่าตรงนี้ดูแล้วตะกั่วมันมนจนเยอะตัวนี้เลยนะไฟตรงนี้อาจจะช็อตลงกราวแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอปาดขาสวยๆเดี๋ยวเรามาวัดความต้านทานกันนะให้ดูร่องรอยทุกจุดเลยนะครับ8ตัวนะจุดตรงนี้ก็ดูแล้วไม่ได้มีความเสี่ยงมากแต่อันนี้ก็เป็นกราวนะครับถ้าเกิดอันนี้เป็นไฟ5โวลต์บวกใช่ไหมถ้ามันช็อตลงกราวอันนี้ก็จะไม่ได้ส่งความเสียหายมากหรอกเพราะว่าแผ่นใหญ่นี้น่าจะเป็นกราวนะผมกลัวว่ามันจะเลยมาทางนี้แล้วเส้นนี้เป็นเส้นอะไรก็ไม่น่าจะเกี่ยวหรอกเพราะไฟ5โวลต์แต่ถ้าเป็นเส้น12โวลต์ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวดูจากรูปลักษณ์แล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยการช็อตอะไรนะครับไม่ได้มีหลุมไม่ได้มีบ่อนะครับไม่ได้มีนะดูแล้วเราดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนดูคร่าวๆอีกตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายตรงนี้อันนี้เป็นไฟ5โวลต์นะครับเนี่ยมันคือเส้นเดียวกันนะ5โวลต์นี่คือกราวจุดอันตรายที่สุดคือเส้นตรงนี้นี่เส้นนี้คือไฟอะไรนะครับเป็นกราวไหมแต่เขาเขียนว่าบวกแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรืออาจจะเป็นกราวก็ได้นะถ้าเราอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรเราก็ขูดนะครับขูดตรงนี้ก็ได้เพราะมันเป็นเส้นเดียวกันใช่ไหมขูดจิกนะครับจิกแต่อย่าไปกดมากนะหมายถึงจิกแค่ทดสอบได้แล้วก็จิกไปจิกว่ามันเป็นกราวไหมนะเพราะว่าอันนี้เรารู้ว่ามันเป็นกราวอยู่ตรงนี้กราวมันอยู่ตรงนี้แน่อันนี้เป็นไฟบวกอันนี้เป็นไฟบวกอันนี้เป็นไฟลบใช่ไหมถ้าเราอยากจะรู้ว่าเส้นนี้เป็นกราวไหมเราก็จับเส้นนี้เป็นกราวถ้าไฟบวกช็อตลงกราวตรงนี้ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ถ้าช็อตลงกราวมันก็แค่ไม่น่ากลัวมันเป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวหรอกถ้าช็อตลงกราวถือว่าไม่น่ากลัวมากไม่ได้ร้ายแรงมากอย่างมากก็แค่ CPU ไม่ได้ไฟเลี้ยงเท่านั้นเอง CPU ไม่ได้ไฟเลี้ยงเขาก็ทำงานไม่ได้นะครับถือว่าดูแล้วก็ถือว่าลุ้นนะถือว่า 80% ตอนนี้เข้า ICU 80% แล้วนะจะรอดหรือไม่รอดขึ้นอยู่กับว่า ยังไงล่ะจะเปรียบเทียบยังไงดีอาการICU แหละอาการ ICU แต่ว่าปัญหาคืออาจจะแบบว่า
โดนโดนแค่โดนแค่ตะขาบกัดโดนแค่ตะขาบกัดยังไม่ถึงขั้นโดนงูเห่ากัดเขาเรียกว่าโดนพิษน้อยโดนพิษน้อยแต่ว่าอาการนี่คือ ICU นะคือสลบอาการคือสลบดับแต่ว่าต้นตอเนี่ยต้นตออาจจะแค่ตะขาบกัดตะขาบกัดแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วสลบไปนะครับประมาณนั้นอาจจะต้นตอไม่มีอะไรเลยแล้วต้องสลบไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะตื่นตูมสลบไปเองนะครับก็เลยเข้า ICU นะเดี๋ยวเรามาเคลียร์คาปลาสวยๆแล้วเรามาวัดความต้านทานอีกทีนะครับแป๊บหนึ่งนะครับรอผมทำแป๊บเคลียร์สวยๆนะทำคาปลาขาแบนๆรอไว้เลยครับเพราะว่าเราจะวางคาปลาใหม่หมดนะครับทำหาก่อนอาจจะเป็นอาการง่ายๆที่เอาอยู่ยากอาการง่ายๆนี่แหละพาดับมาหลายคนแล้วนะครับอาการง่ายๆเลยถ้าบอกว่าเปลี่ยนคาปลาง่ายๆนะครับไม่ศึกษาก่อนนะครับโอ้ยอันตรายนะครับทุกระบบเลยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งหัวแรงร้อนก่อนเราก็ตัดใส่กล่องไว้ตัวนี้ตัดใส่กล่องไว้ได้เยอะๆเราก็ไปชั่งกิโลขายได้ขายเป็นทองแดงผสมตะกั่วทำไปเรื่อยๆเต็มกล่องเมื่อไหร่ก็เวลเต็มก็ไปขายได้ตังค์ไม่เยอะหรอกแต่ว่าขายเอาความรู้จะได้รู้ว่าของอะไรราคาเท่าไหร่ของบางอย่างขายมันก็ไม่ได้คุ้มค่าน้ำมันวิ่งไปขายหรอกครับแต่ว่าขายเอาความรู้เฉยๆบางทีจะได้รู้ว่าเขารับซื้อกันเท่าไหร่มันพอจะสร้างให้เรารวยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเอาไปขายไม่ทำให้เรารวยใช่ไหมถ้าเราเอาไปต่อวงจรล่ะเนี่ยแบบนี้เอาไปต่อวงจรมันทำให้เรารวยได้นะเห็นไหมประโยชน์มันขึ้นอยู่ว่าเราใช้ทำอะไรเราจะรวยหรือไม่รวยนะครับประมาณนั้นนี่สวยงามนะประมาณนี้ปาดออกก่อนครับผมปาดไว้ในกล่องก่อนครับเพื่อความสะดวก
เช็ดครับเช็ดเช็ดอ๋อใช่ใช่จริงๆด้วยเจอแล้ว เจอแล้วรอยช็อต นี่เจอแล้วครับ1 จุดนะนี่คือรอยอาร์คนะรอยที่เม็ดตะกั่วมันหล่นมาแล้วเกิดรอยอาร์คพอรอยอาร์คเนี่ยมันจะเกิดรอยบุ๋มนะฮะพอเกิดรอยอาร์คเนี่ยตรงนี้มันจะบุ๋มลงไปนะครับแต่ว่าอันนี้อาร์คแค่ไม่ไหม้นะครับอาร์คแต่ว่าไม่ได้ส่งรอยไหม้แต่ว่าเกิดรอยอาร์คนะถ้ามีการอาร์คอ่ะมันจะเกิดรอยบุ๋มนะครับถ้าเกิดรอยอาร์คมันจะมีรอยบุ๋มลงไปนิดนึง12 โวลต์ช็อตลงกราวเลยตัวเนี้ยบุ๋มผมลบออกก่อนเช็ดให้สะอาดเลยเช็ดให้สะอาดเนี่ยมันจะโชว์ร่องรอยขึ้นมาร่องรอยหลักฐานสังคายนาเข้ามาโอเคค่อยๆทำไปค่อยๆทำพยายามอย่าเสยนะพยายามดูลายเขาด้วยอย่าไปเสยงัดขึ้นมามันจะเหิบขึ้นมาดูแล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรที่ร้ายแรงนะครับดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่นะไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้ร้ายแรงมาดูตรงนี้กันสะอาดแล้วเห็นไหมมันจะมีคราบพวก
เศษตะกั่วหล่นเข้าไปนะบางทีเผลอเข้าไปในรูน่ะต้องต้องดูให้ละเอียดเลยครับพี่ช่วยทำไวๆหน่อยได้ไหมผมอยากจะดูแล้วเนี่ยผมลุ้นขี้แตกแล้วตอนนี้ใจเย็นใจเย็นดูจุดตรงนี้นะ ดูจุดตรงนี้นะอันนี้คือกราวนะครับเนี่ยตรงนี้คือกราวนะเนี่ยนี่คือไฟบวกนะมันอยู่ค่อมกันมากเลยเห็นไหมนี่ไฟบวกออกจากตรงนี้5 โวลต์มาเนี่ยแต่ว่าดูแล้วเขาไม่ได้ช็อตหรอกครับเพราะอะไรครับเขาถึงเพราะอะไรทำไมมันเหมือนถ้าเกิดว่ามันช็อตมันไม่มีรอยอาร์คหรอครับเพราะว่ากระแสมันน้อยกระแสสูงสุดเขาทำเนี่ย500 มิลลิแอมป์เองมันน้อยมันก็เลยไม่ได้ส่งผลรอยอาร์ครอยไหม้นะครับแต่ว่ามันจะซึมนะครับซึมผ่านลงไปเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราเอาตรงนี้ออกแล้วเนี่ยจุดตรงนี้แหละมัน 1.4K นะที่เราวัดนะครับ 1.4K เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะขึ้นไหมตรงนี้ก็ทำความสะอาดดีๆตรงนี้ทำความสะอาดดีๆเรามาดูนะว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่าจุดตรงนี้อันตรายนะผมชี้ ผมชี้จุดอันตรายเลยนะครับจุดตรงนี้เป็นไฟ5 โวลต์ก็จริงนะแต่เส้นนี้คือเส้นขับเข็มนะนี่คือรูเข็มนะนี่คือ1 เข็มนะครับ2 พินเนี้ยจะขับคู่หนึ่งนะครับคอยคู่หนึ่ง2 พินเนี้ย2 พินนี้ก็จะขับคอยนึงคู่หนึ่งแต่ว่าเจ้าชุดนี้คือ1 เข็มนะครับ1 เข็มจะมีอยู่4 สัญญาณ1 เข็มจะมีอยู่4 สัญญาณแล้วดูครับดูนะเส้นมันมาอยู่ใกล้เส้น5 โวลต์มากอยู่ใกล้เส้น5 โวลต์มากเลยนะนี่คือจุดระวังเพราะว่าไฟเส้นนี้กระแสจะน้อยนะกระแสเวลามันพูอัพพูดาวเนี่ยมันจะน้อยมากนะเวลามันสร้างขึ้นสัญญาณเนี่ยกระแสจะน้อยแต่ถ้ามันโดนไฟ5 โวลต์เนี่ยต่อให้กระแส500 มิลลิแอมป์ก็ตามนะมากวนเนี่ยมันจะทำให้เข็มเสียได้ไหมเข็มไม่เสียหรอกตัวที่จะเสียคือสถานะในการสร้างสัญญาณคือใน CPU เนี่ยเขาจะเสียเพราะว่าเวลาเขาดึงกระแสลงกาวเนี่ยเขาจะดึงด้วยมิลลิแอมน้อยๆนะครับเขาไม่ได้ดึง500 มิลลิแอมกระแส500 มิลลิแอมดึงลงกาวเนี่ยตัวมอสเฟตอะไรก็จะระเบิดได้ก็จะช็อตได้เหมือนกันนะอันนี้ควิสไว้นะควิสไว้คืออันนี้คือจุดระวังนะจุดระวังจุด C60 เนี่ยต้องระวังนะครับ C60 นะต้องระวังนะครับอันนี้จุดอันตรายอีก1 จุดนะครับ
แล้วก็คำเตือนอีกแบบหนึ่งนะคำเตือนอีกแบบหนึ่งแค่คำเตือนเนี่ยก็แค่คำเตือนเนี่ยก็จะลดความเสียหายได้เยอะแล้วนะคำเตือนก็คือว่าสมมุติว่าบอร์ดใครสกปรกมากเนี่ยแล้วจะไปล้างบอร์ดนะแล้วแบบเอาตัวนี้ลงไปจุ่มหรือเอาไปฉีดสเปรย์อะไรก็ช่างจะต้องถอดเข็มออกเสมอนะเพราะว่าในเข็มเนี่ยมันจะมีเส้นลวดคอยซึ่งเส้นลวดคอยมันก็จะถูกหุ้มด้วยฉนวนนะครับหลักการเหมือนแกนเหนี่ยวนำเลยนะครับถ้ามันโดนสารที่มีฤทธิ์ชำระล้างเนี่ยอย่างโซแวนอะไรเงี้ยเขาจะทำให้ช็อตรอบได้นะครับจะต้องแกะเข็มออกแล้วก็เอาบอร์ดเนี่ยไปทำกระบวนการที่เราถนัดเลยนะครับแต่ว่าเข็มเนี่ยจะโดนความชื้นไม่ได้โดนน้ำมันก็ไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจะต้องแกะออกก่อนนะเข็มนะแค่คำเตือนนี้ก็สำคัญนะครับทำให้งานไม่เสียหายโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาวัดตรวจสอบกันนะรู้สึกว่าก็จะมีเดี๋ยวผมแปรงขัดนิดนึงนะขัดพวกเผื่อมีเม็ดตะกัวหลุดล่อนในระบบนะครับโอเคนะครับทุกจุดก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลยเราก็จะเห็นนะดูแล้วเรือนไม้ตัวเนี้ยการประเมินการช็อตเนี่ยจุดไฟสูงจะไม่ช็อตหาไฟต่ำนะก็ยากอยู่นะยากแต่ถ้าไฟช็อตลงกราวเนี่ยไฟช็อตลงกราวจะไม่ส่งความเสียหายกับระบบมากนะครับแค่ระบบจะไม่ได้ไฟและไม่ทำงานเท่านั้นนะครับเราก็ซ่อมไปตามอาการซ่อมไปตามเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวัดตรวจสอบความต้านทานนะครับว่าจุดไฟ IC Regulate เนี่ยที่เราวัดก่อนหน้านี้มันได้ 1.4K เนี่ยหลังจากที่เราเอาตัวเม็ดนะที่ต้องสงสัยนะครับเขาออกไปแล้วเขาจะได้ความต้านทานขึ้นมาไหมนะครับถ้าความต้านทานขึ้นแสดงว่าเม็ดนั้นก็มีส่วนนะเม็ดนั้นทำให้ดึงความต้านทานลงนะครับดึงไฟลงนะครับวัดเช็คเลยนะครับกราวเช็คนะกราวเช็ค0 โอห์มนะครับกราวเช็ค0 โอห์มนะวัดตรงคาปาครับ321ก็ได้ 1.4K เท่าเดิมนะครับเท่าเดิมนะไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าอาจจะมีตัวเสียตัวอื่นไหมนะครับไม่ทราบนะครับไม่ทราบเขาเรียกว่าซ่อมตามลำดับนะมันอาจจะได้ 1.4K หรือมันอาจจะไม่ได้ 1.4K นี่แหละนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ
ได้ 1.4K นะครับไม่เปลี่ยนนะวัดสลับกันก็น่าจะเท่ากันนะครับวัดสลับกันขึ้นเท่ากันนะครับไม่รู้ว่ามีปัญหาหรือเปล่านะวัดจุดไฟ12โวลต์นะครับขึ้นไหมนะครับได้ 72K ถูกต้องนะครับวัดจุดไฟ5โวลต์ตรงนี้นะครับ 46K โอ้ขึ้นสูงมากนะครับเนี่ยค่า K มันควรจะขึ้นแบบนั้นนะ12โวลต์ตรงนี้นะขึ้น 6K 12โวลต์ขึ้น 14K 12โวลต์ตรงนี้ขึ้น 600K นะครับก็แบบนี้ก็แสดงว่าค่าความต้านทานตรงนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะครับเราก็พิจารณาว่าจุดตรงนี้มันไม่มีส่วนไหนช็อตลงกราวแล้วนี่เราก็ทำดีแล้วนะเนี่ยทำดีแล้วเนี่ยไม่มีแล้วนะอันนี้คือกราวนะดูแล้วเขาไม่มีช็อตแล้วนะอาจจะได้ 1.4K นั่นแหละตรงนี้นะแต่ 1.4K มันจะต้องทำงานได้ไงอันนี้เป็นไฟบวกมันจะวิ่งทะลุมุดขึ้นมาดูแล้วไม่ได้มีพินลอกสักจุดเลยนะครับไม่เหมือนกับตอนที่เราก่อนเราออกนะแบบนี้ทำยังไงแบบนี้ก็ใส่คาปลาเข้าไปนะครับคาปลาอาจจะแบบว่ามันช็อตแล้วค่ามันเปลี่ยนหรือว่ามันก็ช็อตอยู่นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันสิ่งที่เราเห็นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือคาปลามันขามันใหญ่ไปนะครับสิ่งที่เราเห็นคือคาปลาขามันใหญ่ไปนะเดี๋ยวผมใส่คาปลากลับแล้วเรามาเปิดเทสดูอีกทีนะอันนี้เราเรียกว่าการเช็คความเรียบร้อยนะครับทำหาแบบนี้แหละนะครับมันอาจจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่ทำตามขั้นตอนก็คือเคลียร์แล้วไม่ได้เดี๋ยวหาต่อนะครับวัดไฟต่อถ้าได้ก็ดีนะครับไม่ได้ก็หาต่อจุดตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ด้วยนะจุดที่มีการบัดกีเส้นไวริ่งตรงนี้นะอาจจะมีการแบ็กอัพข้อมูลนะครับเฟิร์มแวร์อะไรสักอย่างนะครับก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนเคลียร์นะครับ
วัดอีกทีนะครับเคลียร์เสร็จแล้ววัดอีกทีนะครับเท่าเดิมนะครับคราวนี้ผมสงสัยมากว่ามันช็อตไหมเดี๋ยวผมเอา R คูณ1มาซ้ำนะครับถ้าสงสัยว่ามันมีการช็อตหรือลีกเนี่ยให้เอา R คูณ1มาซ้ำจะบอกได้ R คูณ1มา R คูณ1เนี่ยจะบอกได้ถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวจะให้เห็นแบบนี้นะอาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับมิเตอร์เช็คนะ R คูณ1นะครับวัดเทียบกราวเลยอยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันปกติไหม R คูณ1เนี่ยจะบอกได้3 2 1แบบนี้ถือว่าปกตินะครับไม่ได้ช็อตนะไม่ได้ช็อตนะครับแบบนี้ถือว่าปกติแล้วประมาณหนึ่งนะครับอาจจะช็อตอยู่ที่คาปานั่นแหละนะครับคาปามันช็อตทำให้เก็บไฟไม่ได้นะครับอาจจะช็อตเป็นไฟ12โวลต์ก็ได้นะอันนี้ตำแหน่งเข็มบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเซมเปิลสักต่อแล้วกันกราวเช็คนะผมจะวัดเข็มใหม่ด้วย R คูณ1ได้100นะครับก็เท่าเดิมนะเข็มเท่าเดิมนะครับเข็มเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมนะถือว่าไม่ได้เปลี่ยนนะครับเสียวนะผมเสียวมากเลยเครื่องเนี้ยเสียวว่าอาจจะช็อตแล้ว CPU เสียแล้วไหมเพราะว่าปกติเข็มเนี่ยมันจะโอห์มน้อยนะครับโอห์มน้อยมากผมมี reference นะเดี๋ยวให้ดูนะครับขอ reference ผมมีตัว Vigo ตัวดีนะครับผมเอาไว้ทำคลิปนะตัวนี้ย่าน R คูณ1ตำแหน่งเข็มนะให้ดูนะครับ R คูณ1ตำแหน่งเข็มนะครับวัดเทียบกราวนะอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่รู้จำไม่ได้สักทีนะครับกราวเช็คนะกราวเช็คก่อนกราวเช็คกราวเช็คนะกราวเช็คนะครับวัดตำแหน่งเข็มเนี่ยเขาไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยให้ดูนะเนี่ยนี่ไม่ใช่นะเนี่ยตำแหน่งเข็มเห็นไหมครับเข็มนะครับพอยต์เช็คนะพอยต์เช็คเห็นไหมพอยต์เช็คนะจับกราวนะเนี่ยเข็มไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับมันจะต้องไม่ขึ้นแบบนี้นะขึ้นมา100เนี่ยผมไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่าแต่เข็มจุดพอยต์เนี่ยมันจะต้องไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นเลยจะต้องไม่ขึ้นใดๆนะครับขึ้นมา100เนี่ยผมเสียวว่า CPU มันช็อตแล้วนะครับเหมือนกับ CPU มันมีปัญหานะครับมีปัญหามันก็โปรเทคข้างในก็จะไม่ทำงานได้นะครับมีปัญหาแต่มันจะมีปัญหาทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเป็นบางจังหวะเสียวอยู่นะครับเสียวมากนะเรามีอ้างอิงนะถามว่าถ้า CPU ตัวนี้เสียนี่โอ้ผมว่าเรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่นะเพราะว่าไฟมันเกยเส้นกันหลายจุดมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช็อตได้ยังไงนะครับตัวนี้นะเห็นไหมแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวปกตินะมันจะต้องไม่ขึ้นแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ขึ้น100โอห์มขึ้นต่ำโอห์มต่ำเราเรียกว่าโอห์มต่ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเราวัดอีกอย่างหนึ่งนะพอเราวัดย่านเข็มนะย่านไดโอดเนี่ยมันขึ้น 0.9 แต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องขึ้นประมาณ 1.4 นะ 1.4 โวลต์นะแต่มันขึ้นแค่ 0.9 นะแสดงว่าย่านไดโอดมันถูกช็อตไปตัวหนึ่งมันอาจจะมีไดโอด3ตัวนะครับ
หรือ MOSFET 3 ตัวนะครับแต่มันหายไปค่าหนึ่งนะครับอาจจะมีปัญหาแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับซ่อมไปตามอาการก่อนนะครับซ่อมไปตามอาการก็คือเราเปลี่ยนคาปาดูก่อนนะครับถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่ามิเตอร์เรามันจะไม่พลาดมิเตอร์เรามันจะบอกได้ทุกอย่างเลยนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับไม่รู้ทำหานะครับคาปาชุดเดิมแหละนะครับคาปาชุดเดิมมันไม่ได้เสียนะครับเดี๋ยวผมเอามาวัดดูนะครับทีละตัวเลยคาปาเขาไม่ได้เสียนี่คาปามันเป็นชุดใหม่ใช่ไหมเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วผมวัดทีละตัวเลยนะครับก่อนใส่ย่านขาปานะครับนี่นะ330นะครับด้านนี้เป็นขั้วลบนะครับตรงนะครับตรงนะ1ตัวที่2 100 ไมโคร100ตรงนะครับตรงเป๊ะเสียวนะเครื่องนี้นะเสียวว่าเหมือน CPU ช็อตนะครับอันตรายอยู่นะถ้าเราอยากจะรู้ว่าปกติไหมคลิปตัว Vigo จอดำการวัดเหมือนกันเลยเพราะว่าทรงเหมือนกันเลย Vigo จอดำที่เป็นทรง Fortuner เลยคลิปที่เพิ่งผ่านไปนี่เองนะครับ9ไม่เสื่อมนะครับไม่เสื่อมสักตัว10 ไม่เสื่อมนะครับสักตัวเลยก็เป็นคาปาใหม่มันจะเสื่อมได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะผมให้ดูคลิปตัวผมแทบหมดแรงเลยถ้าเห็นตำแหน่งเข็มแบบโอห์มขึ้น 0.9 เนี่ยหรือ100 โอห์มเนี่ยนะมันก็คือเสี่ยงนะผมจะให้ดูนิดนึงนะครับล่าสุดเลยนะครับผมให้ดู Vigo จอดำนะตัวนี้เกียร์ออโต้เนี่ยภาค 3-2 เข็มความเร็วไม่ขึ้นเนี่ยต้องตัวนี้นะ6 ชั่วโมงอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไฟ5 โวลต์เข้า CPU อันนี้ของพี่สวัยเนี่ยผมให้ดูนะครับอันนี้ของพี่สวัยนะที่เปลี่ยน CPU อันนี้จบไปแล้วนะถัดมาเนี่ยจะเป็นของพี่6 ชั่วโมงนะครับ
อันนี้แหละคือ Vigo Gear Auto นะครับเรือนไม้จะเป็นตัวเดียวกันกับทรงนี้เลยผมให้ดูนะครับใช้หมดเลยเนี่ยนี่นะผมจะให้ดูผมวัดเข็มก่อนเพราะว่าเรือนไม้ของพี่ท่านนี้ผมซ่อมเย็นมาใช่ไหมแล้วก็วัดเข็มนะครับมาดูเข็มของพี่ท่านนี้นะเพราะว่าหลักการมันเหมือนกันนะเดี๋ยวนะให้ดูนะนี่ตำแหน่งตอนที่ผมวัดเข็มนะใครดูนะใครดูนะที่ทางเดียวแล้วหมุนเบิ้ลตลอดโดยที่ไม่ได้มีการควบคุมความเร็วควบคุมความแม่นยำนะครับมันจะเป็นเหมือนบัตเลทปกติพวกนี้ก็ทำงานคล้ายๆบัตเลทนะครับส่งข้อมูลก็คือมีขั้วอันนี้เราเรียกว่า1 ขดด้านนี้1 ขด1 ขดทำหน้าที่อะไรนะอันนี้ก็คือเข็มอันนี้ก็คือแกนนะครับแกนแมกเนติกอันนี้คือ1 ขดอันนี้คือ1 ขดเวลามันสร้างแรงเนี่ยมันก็จะตรึงค่าเข็มตรึงค่าเข็มไว้ลดความเร็วเพิ่มความเร็วลดความเร็วเพิ่มความเร็วเห็นไหมเพิ่มความเร็วลดความเร็วเพิ่มความเร็วลดความเร็วเป็นการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมพอดีอันนี้ไม่เห็นการหมุนนะมีแล้วมีสมมติว่าอันนี้เราจะวัดนะลงกลางนะครับเข็มทุกเข็มไม่ลงกลางนี่แสดงว่า CPU ไม่เสียนะครับให้ดูนะมันจะได้ค่าไดโอดเท่าไหร่ให้ดูนะว่าค่าไดโอดเนี่ยมันจะขึ้นเท่าไหร่ใครดูตรงมิเตอร์นะอันนี้เราใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์วัดค่าไดโอดเทียบกราวนะใครดูนะเวิร์กอยู่ถ้าตรวจสอบไม่ดีจ็อบนี้ได้ตังค์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะได้ประมาณ 1.4 โวลต์นะพอดีท่านนี้เขาเพิ่งส่งมาแต่ว่าเขาไม่มีรถรับส่งลูกไปโรงเรียนนะเขาอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละนะครับแต่ก็อยู่คนละโซนนะคำว่าใกล้เนี่ยคืออยู่จังหวัดเดียวกันนะเหมือนดูใกล้นะในบางจังหวัดนะแต่มันอยู่คนละเหนือใต้สมมติว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าอยู่ปทุมเนี่ยหรืออยู่แถวโซนรังสิตเนี่ยมาหาผมเนี่ยไม่ได้ใกล้นะค่ารถมาเนี่ยหมดค่าน้ำมันเนี่ยค่ารถติดเนี่ย500เนี่ยประมาณ500เนี่ยไม่ได้ใกล้เลยใช้การขนส่งสาธารณะจะถูกกว่าใช้การส่งมาจะถูกกว่าคือเข็มก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีนะวันนี้แหละถ้าเราไม่มี reference หรือผมจำไม่ได้นะครับโอ้โหแสดงว่าได้ 0.9 เหมือนกันแสดงว่าไม่เสียมีโอกาสไปได้มากว่าเรือนไม้ตัวนี้อาจจะไม่เสียถ้าเราทำคาปาดีๆก็เปิดติดเลยผมว่าทำคาปาดีๆเปิดติดเลยโอเคกำลังใจมาแล้วนะเนี่ยการทำคลิปเนี่ยทำให้ผมแบบบางทีงานมันมาหลากหลายครับผมก็จะต้องมาอาศัยดูคลิปย้อนหลังเนี่ยแหละครับนะแสดงว่าได้ 0.9 นะถูกแล้วครับวัดเทียบกาวย่านไดโอดนะได้ 0.9 นะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรได้ 0.9 แล้วตัวนี้พี่สัญญาบอกว่ามันเป็นคอยใช่ไหมใช่ครับมันเป็นคอยมันเหมือนรีเลย์เลยวัดค่าความต้านทานดูคอยขาดไหมมันรีเลย์200 โอห์มเห็นไหมครับ200นะ200 โอห์มมันรีเลย์ครับเหมือนคอยรีเลย์เลยการทำงานก็จะเหมือนคอยรีเลย์นะครับหลักการเดียวกันการตรึงกำลังไว้เพื่อให้ทุกอย่างนิ่งนะครับต้องตรึงไว้ตรึงกำลังไว้กำลังสนามแม่เหล็กนะครับไม่ใช่กำลังคนนะคนละประเด็นนะครับคนละประเด็นนะก็ขอส่งกำลังใจนะครับอันนี้จะไปการเมืองละผมจำได้ละสรุปแล้วก็คือ 0.9 โวลต์นะครับถ้าเป็น Fortuner มันจะได้ 0.9 ถ้าเป็นเรือนไม้ตัวอื่นอาจจะได้ 1.4 นะครับถือว่าปกตินะโอเคกำลังใจมาแล้วนะครับกำลังใจมาแล้วนะโอเคเปลี่ยนคาปานะครับทุกอย่างจะเข้าสู่สภาวะสมบูรณ์แน่นอนนะครับด้วยศรัทธาของเรานะครับด้วยศรัทธาว่ามันจะปกตินะกำลังใจมาแล้วนะอาจจะไม่เสียก็ได้พี่
พี่ทิพย์ที่ดูอยู่อาจจะใจตุ้มๆต่อมๆแล้วตอนนี้ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องตุ้มๆต่อมๆมันทฤษฎีตอนแรกๆมาก็เป็นทฤษฎีกำหนดว่า ถ้าเกิดผลร้ายที่สุดเลยของการไฟช็อตเนี่ยมันจะเกิดส่งผลเสียอะไรบ้างเนี่ยเราพยายามให้เห็นภาพว่า ผลร้ายที่สุดเลยที่มันจะเกิดมันมีสิทธิ์เสียถึงขั้น CPU ช็อตไหมแต่ว่าเรือนไม้ตัวเนี้ยมันมีข้อดีอย่างคือไฟชุด12โวลต์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้5โวลต์นะก็ผมว่าอาจจะเป็นที่คาปาเนี่ยเน็ตอาจจะตัดนะครับช่วงนี้เน็ตตัดบ่อยนะโอเคเดี๋ยวใส่คาปาไปน่าจะจบครับอันนี้ไม่น่าจะนานหรอกนะครับก็เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันมาดูสัญญาณนะอยากจะดูว่าสัญญาณไม่ขาดหายนะก็ถือว่าได้อยู่นะครับได้อยู่8ท่านดูอยู่นะครับโอเคไม่เป็นไร8ท่านก็จะได้ความรู้ไปเต็มๆนะครับความรู้อาจจะอยู่หน้าบ้านหรืออาจจะเก็บก็ได้นะคลิปนี้ผมไม่การันตีนะเป็นสิทธิ์ของผมนะครับอาจจะฉายอยู่หน้าบ้านแล้วก็อาจจะถ้าเห็นยอดวิวสัก1,500อะไรเงี้ย1,500หรือ2,000 3,000 1,500 2,000 3,000อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะฉายต่อนะครับแต่ถ้าแบบว่ายอดวิวน้อยยอดวิวดูจบคลิปแล้วยอดวิวดูประมาณ200-300ผมเก็บเลยเก็บเข้าคอร์สเลยนะครับคลิปอันส่งคุณค่าของเราเก็บเลยนะครับเพราะว่าฉายแล้วไม่มีคนดูก็เก็บเก็บอย่างเดียวเลยผมนะครับดูให้ทันนะครับเปลี่ยนค่าป้านะครับทำความสะอาดขาก่อนรู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วไม่ดูทำให้ได้นะทำให้ได้โอเคเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ค่าป้าคาปาถามว่าต้องเปลี่ยนใหม่ไหมไม่นะครับผมก็หลายงานผมก็ใช้คาปาตัวเดิมนั่นแหละซ่อมแซมนะครับไม่ได้ใช้คาปาใหม่เพราะว่าเราจะไปใช้คาปาใหม่ทำไมเพราะว่าระบบมันไม่ได้เสียอยู่ที่คาปาไงระบบมันอยู่ที่การวางเคลียร์ขาคาปา
วางคาปาจะเป็นที่คาปานั่นแหละนะลุ้นเสียวนะเนี่ยวางตัวไหนก่อนวางตัวเล็กก่อนนะครับให้วางตัวเล็กก่อนตัวเล็กๆวางตัวเล็กก่อนตัวเล็กๆนะครับตัวนี้คือ35 โวลต์นะครับตัวนี้ใส่ผิดขั้วเป็นอะไรไหมนะครับจุดนี้สำคัญนะครับให้เราเข้าใจลักษณะคาปาซิเตอร์ก่อนนะครับคาปาเนี่ยคาปานะไฟบวกเนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้ไฟบวกจะไม่ไหลมาทางนี้ได้จะไหลได้เฉพาะคลื่นความถี่สูงนะฮะหรือความถี่ประมาณหนึ่งมันจะเกิดแอบซอร์เบอร์ลงได้แต่ไฟบวกจะไม่สามารถไหลได้แต่ถ้าไฟบวกอยู่ตรงนี้นั่นเปรียบเสมือนว่าเราต่อกับขั้วนะครับถ้าเราเผลอต่อกับขั้วคือไฟบวกมันมาอยู่ทางนี้นะครับเราหันขั้วลบมาหาไฟบวกเราหันขั้วบวกไปหาไฟลบเนี่ยไฟบวกมันจะไม่ได้วิ่งขึ้นมาจากทางนี้นะแต่ไฟบวกเนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้ไฟบวกจะวิ่งสามารถวิ่งทะลุขั้วลบวิ่งไปทางนี้ได้นั่นหมายความว่าไฟตรงนี้จะลงกราวเลยนะฮะลงกราวแบบหลายแอมป์เลยนะครับตอนแรกๆอาจจะลงไม่กี่แอมป์หรอกแต่มันเวลาถ้ามันร้อนขึ้นมันจะลงเยอะขึ้นมันจะค่อยๆลงมากขึ้นแล้วคาปาตัวนี้ก็จะร้อนก็ถ้าแรงดันสูงมากตัวนี้ก็จะระเบิดแต่ถ้าแรงดันไม่สูงมากเนี่ยตัวนี้จะค่อยๆปูดขึ้นมานะครับเพราะว่ามันร้อนมันจะค่อยๆปูดขึ้นมาถ้าเราต่อผิดขั้วเนี่ยไฟมันจะลงกราวณจุดตรงนี้เลยถามว่าส่งผลเสียกับระบบไหมไม่มันก็เปรียบเสมือนกับไฟช็อตนั่นแหละคล้ายๆกันนะครับเป็นการช็อตที่ไม่ได้เกิดความเสียหายร้ายแรงแต่มันจะไม่ทำงานนะครับระบบจะไม่ทำงานจะไม่ได้ส่งความเสียหายร้ายแรงมากต้องเข้าใจประมาณนี้นะครับต้องเข้าใจประมาณนี้นะครับจะได้ประเมินได้ประมาณนี้ผมลุยนะระหว่างที่เราทำไปนะครับระหว่างที่เราทำไปแล้วก็ดูไปนะครับเขาลัดวงจรไหมเขาใหญ่เกินไปไหมนะครับใหญ่ไปถ้าใหญ่ไปเนี่ยเราก็แก้เลยนะครับถ้าเขาไม่สวยนะครับถ้าเขาไม่สวยเราจะแก้ให้มนเนี่ย
มันมีอยู่2วิธีนะครับ ถ้าเขาไม่สวยเนี่ย เราใส่ฟักเข้าไปนิดนึงแล้วก็ใช้หัวแรงปัดนะครับ3 2 1ปึ๊บเรียบร้อยนะครับเขาจะมนถ้าไม่พอใจในความมนก็ปัดนะครับ ปัดเลยเขาจะมนดีเลยนะครับ ส่วนเศษตะกั่วที่เราเห็นนะครับ เราจะต้องเอาออกทันที เราเห็นอยู่ตรงไหนถ้ามันรั่วลงไปนะครับ ในระบบเนี่ยอย่างเงี้ยหล่นลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้หล่นลงไปที่ไหน มองไม่ทันเลยใช่ไหมหล่นลงไปในรูหรือเปล่านะครับเขาจะหล่นลงไปแถวๆนี้หล่นลงไปแล้วนะครับเนี่ยเขาจะหล่นลงไปในรูเมื่อกี้นะถ้าผมมองทันนะแต่ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าไปในตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขามิดชิดนะค่อนข้างมิดชิดเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเราจับไม่ดีมันหล่นมันก็จะหล่นไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะละเอียดนะครับงานละเอียดตัวต่อไปมาเนี่ยตัวต่อไปตัวนี้ตัวต่อไปตัวนี้นะครับจะเป็นคาปา16 โวลต์นะครับ100 ไมโครเน็ตหลุดบ่อยผมขอดูสายเน็ตแป๊บนึงนะครับเหมือนเน็ตหลุดบ่อยหลุดได้ไงหรือว่ามีการเดินระบบแถวนี้
ผ่านนะอดทนไว้อดทนไว้ครับสปีดตกสปีดเน็ตตกถ้าธุรกิจไหนอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมก็ไม่เก่งเรื่องการหาลูกค้าสปอนเซอร์นะ ถ้าเกิดว่าท่านสนับสนุนนะท่านจะเอาโลโก้ติดแปะไปเลยนะครับ ผมจะติดโลโก้ให้ว่า Power by ตัวนู้นตัวนี้นะครับ คลิปก็อยู่หน้าช่องตลอดไปเลยนะครับ ผมมีเวลาสร้างคอนเทนต์นะทำคอนเทนต์ทำอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะไปหาลูกค้าไปต่อรองนะครับ บอกว่าเราทำอะไรนะเราเป็นธุรกิจมินิมอลนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะสนับสนุนเป็นส่วนหนึ่งของเราก็ติดต่อมาได้เนาะประมาณนี้สวยๆนะครับประมาณนี้นะครับตัวใหญ่เลยนะครับตัวใหญ่เลยวางดีๆคอยดูนะครับเวลาบัตรคีย์นะจุดที่เป็นไฟบวกนะครับตะกั่วเขาอยู่แค่นี้พอนะดูนะ3 2 1แค่นี้พอแล้วก็กดฟึบปล่อยนะครับตะกั่วแค่นี้พอเน็บๆนะครับเน็บๆนะเนี่ยแค่นี้พอนะฮะอยู่แล้วนะครับเนี่ยสวยงามนะครับยังไม่จบอีก3ตัวใกล้แล้วอีกใจเดียวเดี๋ยวได้ทดสอบนะครับขาสวยอยู่
รงนี้นะบัตรกีแค่นี้ก็พอนะครับไปดูนะดูฟีลลิ่งนะครับเวลาบัตรกีเนี่ยผมบางทีผมไม่ได้ดูกล้องนะครับผมทำแค่นี้เอาตะกั่วแย่เข้าไปแล้วก็จึ๊บนะครับนี่แค่นี้แล้วก็ไม่ต้องไปเติมนะแล้วก็จึ๊บแล้วก็กดลงปุ๊บนะครับแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสวยนะครับเขาจะไม่ล้ำแดนนะครับไม่ล้ำแดนนะเขาจะอยู่ดีเลยอยู่แค่นั้นแหละไม่ลัดวงจรนะครับอยู่แค่ไหนแค่นั้นไม่ล้ำเส้นไม่ล้ำวงจรนะครับไม่ล้ำวงจรนะไม่เกินตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้นี้จุดระวังนะจุดระวังแค่นี้พอ3 2 1ถอยกดถอยสวยงามนะครับอยู่ดีนะครับสวยงามตีนลอยนิดนึงนะครับเท้ามันลอยนะครับเท้าลอยกดลงปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับสวยงามมันคือตัวละ100นะครับถ้าต่อขนานกันก็คูณ3ต่อขนาน3ตัวก็คูณ3ตัวละ100ก็วัดได้อย่างต่ำก็300ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดทดสอบแล้วก็วัดความจุอีกรอบนะครับสวยงามนะครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีเราจะต้องฝ่ากระบวนการทดสอบให้ผ่านก่อนเฮ้ย
ดี๋ยวขอสลับจากสโคปนะก็ได้เปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็ดูความเรียบร้อยนะประมาณนี้เลยคือเรียบร้อยนะมองดูด้วยตาเปล่าก็ได้เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่ต้องใช้กล้องแบบผมก็ได้เนี่ยมองเห็นเม็ดเนี่ยไม่เลยเส้นหรือไม่ปูดนูนขึ้นมานะครับเม็ดนี้ที่ปูดนูนไม่น่ากลัวนะครับแต่ที่ร่องรอยเนี่ยตรงจุดข้างตรงเนี้ยที่เป็น12โวลต์เนี่ยมันเหมือนลายบัตรกีไม่ใช่เราเรียกว่าบอร์ดมันบุ๋มไปนะครับมันน่าจะโดนเผาจุดตรงนี้ผมว่าอาจจะช็อตนะครับจุดตรงนี้คืออันตรายแต่ไม่ได้ส่งผลต่อ CPU หรอกเพราะว่ามันรั่วลงกาวนะครับไม่ได้มีผลมากจุดตรงนี้ก็ดูแล้วตั้งแต่ต้นคลิปก็ไม่ได้เลยเขตแดนไปหาเพื่อนนะจุดตรงนี้ถ้ารั่วไปเนี่ยมันจะทำให้ไฟน้ำมันเนี่ยเป็นไฟเต็มตลอดเวลาน้ำมันอาจจะไม่ขึ้นได้หรือไม่รู้ว่ามันไปตรงกับเข็มไหนนะครับผมก็ไม่ได้ตรวจแต่ถ้าเราจะตรวจได้ไหมล่ะมันไปตรงกับเข็มไหนเดี๋ยวเรามาตรวจกล้องใหญ่กันว่าไอ้จุดตรงนี้มันไปเข็มไหนแล้วก็วัดได้นะครับจุดตรงนี้ก็อันตรายนะเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับถ้ารั่วมาโดนเส้นนะไฟมันจะเป็น5โวลต์กำลังสูงนะครับจุดตรงนี้ถ้ารั่วก็ไม่อันตรายเพราะว่ามันเป็นการรั่วลงกล่าวนะครับก็ไม่อันตรายนะครับประมาณนั้นไปเสร็จแล้วอาการนี้มันเป็นการรั่วระดับที่ไม่อันตรายมากนะครับเป็นการรั่วที่วงจรที่จะไม่ทำงานนะครับหรือมีเออร์เลอร์ใดๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันเดี๋ยวขอสลับเป็นกล้องใหญ่นะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับกล้องใหญ่น่าจะแบตได้เยอะแล้วพอดีลืมล็อกอินไลน์พี่พีรพลส่งข้อมูลมาให้นะครับก็ขอบคุณมากแต่พอดีลืมล็อกอินไลน์ที่เครื่องนี้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปิดอ่านแป๊บหนึ่งนะครับพี่วิรพลน่าจะวัดเทียบให้ดูแหละจุดที่ผมสงสัยเนี่ยนะถ้าเดาไม่ผิดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่านโลทดสอบเสียงมาปกติไม่เป็นไรนะครับทำงานยังไงเหรอได้คร่าวๆได้ขอบคุณมากที่ถามครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเอาให้ผ่านก่อนมีใครแชทมาบ้างโอเคก็มีพี่พิรพลคนเดียว13ภาพเลยโอ้โหอาจารย์งานเข้าเขาบอกรุ่นนี้ซ่อมไม่จบตอนนี้ผมแฟดข้อมูลได้แล้วให้แล้ว
เชียพี่พิรพลส่งมาเดี๋ยวคุยกันพี่เดี๋ยวโทรคุยเลยดีกว่าเพื่อนช่างนะเพื่อนช่างส่งข้อมูลดีๆมานะครับถือว่าเนาะใช่ไหมโอเคมาต่อกันครับนะก็เดี๋ยวผมจะไม่ได้ใช้สโคปแล้วนะเพราะว่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วการใช้สโคประยะใกล้เดี๋ยวผมจะลดกล้องลงมาอีกนะจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเนาะภาวนานะคิดว่าไม่เสียหรอกนะคิดว่าไม่เสียอะไรหรอกคิดว่ามันพบเออร์เลอร์อะไรบางอย่างหรือมันไม่สตาร์ทหรือมันไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอันเนี้ยเราเรียกว่าการเคลียร์ระบบนะเคลียร์ระบบสางสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะเมื่อเรามองเห็นแล้วทำเรียบร้อยเนี่ยนะมันจะใกล้ความจริงขึ้นมานะครับไม่เป็นไรนะให้ทำตามขั้นตอนนะครับก็คือสังคายนานั่นแหละสังคายนานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนกล้องใกล้นิดนึงนะกำลังคิดกลไกโต๊ะบอร์ดคลาสงานนะจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็น intelligent broadcasting สำหรับ mechanic อย่างผมเนี่ยสำหรับ electronician อย่างผมนะครับสำหรับ broadcasting งานเลยอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะกำลังคิดระบบอยู่นะครับการเลื่อนกล้องขึ้นลงเนี่ยก็จะมีจอยสติ๊กนะจอยสติ๊กผมวางแผนว่าผมจะทำจอยสติ๊กนะสมมุติว่าผมเลื่อนจอยสติ๊กลงเนี่ยไอ้เจ้าคานกล้องผมมันจะหุบลงนะครับแล้วก็ผมเลื่อนสติ๊กซ้ายขวานะครับซ้ายขวากล้องจะแผนซ้ายแผนขวานะครับไอ้ตัวกล้องด้านบนเนี่ยจะสามารถเลื่อนได้นะครับที่ผมวางแผนเอาไว้นะอันนี้เป็นโมเดลความคิดนะเพราะว่าความคิดพวกนี้มันใครก็คิดได้นะครับแต่ว่าการจะทำขึ้นมาก็จะเป็นองค์ประกอบที่เป็นลักษณะเฉพาะของเราเองนะครับโต๊ะบอร์ดคลาสงานของผมเนี่ยจะเป็นถ้าเลื่อนจอยสติ๊กขึ้นเนี่ยมันจะอัพกล้องขึ้นเจ้ามอเตอร์ก็จะขับแกนขึ้นนะครับขึ้นเลื่อนกล้องขึ้นเลื่อนกล้องลงมันก็จะโฟกัสลงนะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายกล้องจะไปซ้ายเลื่อนขวากล้องจะไปขวาคล้ายๆกับจอยสติ๊กควบคุมแขนกลนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะการนำมาแก้ไขปัญหางานของผมนะจะไม่ได้ไปลักษณะการป้องกันประเทศนะอันนั้นก็ขอไม่ยุ่งนะครับนะสำหรับงานตัวนี้นะเป็นงานเฉพาะนะครับโอเคมาต่อกันนะครับลุ้นนะมาใส่คาปาแล้วนะวัดเช็คนิดนึงนะครับวัดเช็คนิดนึงนะครับใส่คาปาแล้วก็เช็คเสมอนะเช็คความต้านทานก่อนนะครับเช็คตัวเก็บประจุก่อนก็ได้เช็คตัวเก็บประจุก่อนนะครับตัวใหญ่วัดตรงนี้ก็ได้หรือวัดตรงขาหนึ่งนี้ก็ได้300ถูกต้องนะตัวเก็บประจุ3ตัวนี้1 2 3ไม่ต้องไปวัดที่ขาวัดที่ขา5นี้ก็ได้เนี่ยมันวัดได้น้อยนะจริงตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยจะต้องวัดขึ้นนะครับผมขอย้อนไปดูคลิปตัวนั้นอีกนะตัว Vigo จอดำออโต้เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูคลิปอีกแล้วกันเพราะว่าเจ้าความต้านทานจุดตรงเนี้ยมันคือ 1.4K นะ 1.4K เนี่ยเวลาเราวัดคาปาเนี่ยคาปาจะไม่ขึ้นนะคาปาจะขึ้นน้อยนะแต่จริงๆวัดดูตรงนี้มันจะต้องได้300 200เลยแต่เนี้ยมันขึ้นแค่ 25K เองนะครับทั้งที่คาปาก็เปลี่ยนถูกขั้วแล้วนะถูกขั้วแล้วนะครับถูกขั้วแล้วเนี่ยขั้วลบก็ถูกตรงนี้นะอันนี้คือขั้วลบอันนี้คือขั้วลบนะครับ
คาปาก็เชื่อมอยู่กับระบบดีทุกตัวนะครับ แต่วัดดูโดยรวมแล้วคาปามันขึ้นแค่25นะครับอันนี้มีความแปลกนะมีความแปลกนะครับเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะจับจุดดีๆนะครับจับจุดดีๆนะแล้วนำไปใช้นะต่อไปคาปาตรงนี้นะคาปาตรงนี้ก็วัดที่ขั้วคาปาได้เลย100ถูกต้องนะครับคาปาตรงนี้ล่ะวัดครับ10นะครับคาปาตรงนี้10คาปาตรงนี้10จุดที่วัดไม่ได้เลยเหมือนที่วัดไม่ได้เนี่ยคือตรงนี้นะมันได้25นะครับแต่ค่าความจุไม่ขึ้นเป็นเพราะความต้านทานน้อยไหมผมก็ต้องหาคลิป reference นะของผมเองนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บหนึ่งนะครับหลักการเดียวกันการตรึงกำลังเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตโชว์คลิปก่อนนะครับคืออันนี้จะอยู่ในขั้นการวัดความต้านทานอยู่เนาะเนี่ยการวัดความจุเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วว่าผมเจออะไรบ้างนะผมก็ไม่ได้บันทึกไว้ด้วยบางทีมันยังไม่ได้เขียนหนังสืออะไรนะครับผมว่ามันต้องใช้เวลาไงเพราะว่างานเข้ามาแก้โจทย์มันก็เยอะอยู่อันนี้ผมขอวัดกันเขาคือเรียนไมค์ตัวนี้แหละอันเดียวกันนะครับ Vigo จอดำออโต้เนี่ยให้ดูนะเดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่นี้นะอีกตัวหนึ่งนะครับของพี่บ้านดีที่ดินสวยให้มาตัวนี้ทำงานได้ปกติเลยนะเพราะว่าพี่เขาฝึกเปลี่ยน CPU เองนะครับพี่เขาเปลี่ยนสำเร็จสมบูรณ์นะครับเขาก็ให้ผมมาเก็บไว้นะทำคลิปทำเป็นอะไรนี่แหละแต่ว่าตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาได้สางตัวจุดอะไรต่างๆไปถึงไหนเพราะว่าบางทีมันจะมีตัว LED ที่ผมไม่เห็นนะอย่างเช่น ABS ไม่มีนะครับไฟ ABS ไม่มีไฟ Airbag ไม่มีผมยังไม่เคยนะก็แปลกๆอยู่นะขนาดไดโอดถ้าเกิดขนาดไดโอดค่าตัวค่อมต่ำลงไหมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองตัวนี้5 โวลต์เนี่ยจะมา3จุดเลยนะครับเราก็เขียนมาเอาไว้ครับถ้าเราจะตรวจสอบนะอันนี้จะเป็นไฟ5 โวลต์แน่ครับเราก็เขียนไว้5 โวลต์นะครับเขียนไว้นะครับ5 โวลต์นะครับ5 โวลต์ที่ผมก็ลืมนะครับจุดตรงเนี้ยมันต่ำเกินไปนะมันได้ค่าไดโอด 0.5 ซึ่งจุดไฟเลี้ยงได้ค่าไดโอด 0.5 เนี่ยไฟเลี้ยง CPU เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะช่อง Vigo เนี่ย 0.5 ไม่มีนะผมว่าเริ่มจะแปลกแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะ CPU เสียไหมนะครับนี่ผมยังไม่ได้ป้อนไฟเลยนะมันเป็นมาตรฐานนะเราจะไม่ป้อนไฟต่อให้ป้อนไฟก็ถึงมันช็อตอยู่แล้วมันก็จะไม่ได้ช็อตต่อหรอกนะครับคอยดูนะผมวัดลงกาวนะครับปกติตรงเนี้ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นนี่มันได้ 0.5 นะผมวัดดูตัวนี้ 0.5 เท่ากันถ้า 0.5 เท่ากันความต้านทานก็อยู่ประมาณ 1.4K 1.4 ไหม 0.5 นะครับนั่นน่ะหรือตรงนี้มันอาจจะวัดไม่ได้ก็ได้นะครับไดโอดที่หันหัวลงกาวนะครับอันตรายนะแต่เราไม่รู้จุดไหนไงมันแปลกๆนะผมไม่เคยเจอนะแบบนี้นะไดโอดหันหัวลงกาวเนี่ยมันคือเหมือนไฮไซส์ช็อตแล้วอันนี้คือคงอยู่เหมือนเดิมแต่มันจะทำให้ตัวนี้จะเก็บอยู่ที่คาปาตัวนี้1ตัวเก็บคาปาตัวนี้ตัวที่1แล้วก็เก็บคาปาตัวนี้อีก1ตัวนะครับจะเก็บอยู่3ตัวเลยนะครับเราจะวัดว่ามันใช่หรือเปล่าเป็นที่เจ้ารอยร่วงงานนี้ได้กินหมูแล้วงานนี้กินหมูนะเดี๋ยวนะงานนี้กินหมู
อันนี้วัดไม่ได้ อันนี้คาปลายแห้งวัดไม่ได้ ก็สรุปผมว่านะ สรุปนะ ผมว่าเฉพาะตัว Vigo ที่เป็นCPU แบบเนี้ยที่วางโครงสร้างการขนานแบบนี้มานะจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักแล้วการขนาน C เนี่ยค่าความจุมันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าในบางวงจรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าค่าความต้านทานของระบบเนี่ยไอ้เจ้าไฟ5 โวลต์บางทีมันอาจจะเป็นบางทีมันเทียบกาวค่าความต้านทานมันต่ำพอมันต่ำเนี่ยมันจะทำให้วัดค่า C เนี่ยได้เพี้ยนนะครับวัดค่า C ได้เพี้ยนมันจริงๆมันอาจจะปกติก็ได้เดี๋ยวเรามาต่อไฟทดสอบเลยนะครับเข็มมามามาลุ้นกันนะครับเซกเมนต์เรายังไม่ต้องใส่ก็ได้เอาแค่เห็นแสงก่อนเอาให้เรือนไมค์กลับสู่สภาวะปกติก่อนถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเขามีแสงนะครับผมดูผมดูเห็นเรือนไมค์ตัวนี้แล้วผมท้อเลยนะครับไม่รู้ว่าจะแก้จุดไหนดีนะให้ดูนะมันมีอีกนะครับพอดูนะไดโอดนะครับมันหมดอายุแล้วนะครับนี่เขาไม่สว่างแล้วแบบนี้มันน้ำตาลนะครับแบบนี้ขึ้นน้ำตาลเลยเห็นไหมนะครับผมเห็นแล้วผมท้อเลย มีอาการเยอะมากนะครับมีน้ำตาลนะแบบนี้คือต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับเนี่ยแสงอันนี้เป็นแสงขาวนะต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยจริงๆมันออกน้ำตาลหมดแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามันใช้งานมาเยอะแล้วเนี่ยผมว่าคันนี้ต้องมี400,000 โลแน่เลยผมว่า400,000 โลอัพหรือเปล่าหรือ300,000 โลนะครับเนี่ยแสงมันไม่สว่างแล้วเนี่ยมันขึ้นน้ำตาลแล้วเนี่ยหลอดทางนี้ก็ขึ้นน้ำตาลหมดเลยครับเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับเนี่ยโอเคมาลุยกันนะถ้าเรือนไมค์ปกติเข็มจะต้องกลับเองได้นะครับถ้าเข็มกลับเองได้แสดงว่า CPU ทำงานได้ถ้า CPU ทำงานไม่ได้เราจะต้องไปหาอีกนะครับเปิดไฟเข้ามานะครับ3 2 1แสดงว่าเป็นที่คาปาคาปาเขาเรียกว่าคาปาลัดวงจรคาปาเรียกคาปาลัดวงจรแหละมันจะเกิดสัญญาณรบกวนนะครับเกิดสัญญาณไม่เต็มที่เขาเรียกว่ามีสิทธิ์แล้วนะคราวนี้ผมเปิดนะ3 2 1โอเคโอ้ยหลอดฟืดครับท่านผู้ชมหลอดฟืดนะกลับแล้วนะคราวนี้เดี๋ยวผมขอคาลิเบรตเข็มใหม่นะผมปิดนะครับ โอ้ดีใจนะครับแสดงว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยแสดงว่าอาการแบบนี้เราก็เช็คแบบนี้เลยเช็คแบบว่าเช็คความเรียบร้อยนะทำเรียบร้อยทำดีๆทำใจเย็นๆนะทำดีๆทำใจเย็นเนี่ยมีสิทธิ์ผ่านเลยในครั้งแรกนะก็เหมือนกับที่ผมแสดงให้ดูแบบสดๆเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับไม่ใช่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจเย็นโอ้ยคำถามมาเยอะมากใจเย็น CPU 2 ตัวทำงานยังไงใช่ไหมโอเคมันก็คือแบ่งหน้าที่กันทำงานนั่นแหละเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่นัทถามว่า CPU 2 ตัวมันทำงานยังไงโอเคมันก็คือ MCU 2 ตัวนั่นแหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเคยลองเปลี่ยน CPU ทั้ง2 ตัวเลยครับอาจารย์อีกตัวหนึ่งเดิมตัวที่-172ไม่มีขายมีแต่ตัว-175ครับตัวที่-175จะอยู่ในตัวเรือนไมค์ CPU B12 ขึ้นไปส่วนอีกตัว CPU จะเบอร์ตรงผมเคยเปลี่ยน CPU ทั้ง2 ตัวเลยครับอาจารย์อีกตัวหนึ่งสวัสดีครับพี่วัชรากรนะครับพี่วัชรากรเคยเปลี่ยน CPU Vigo ที่เป็นเกียร์ออโต้หรือ Fortuner เกียร์ออโต้หรือ Fortuner อะไรอย่างเงี้ยที่เป็น CPU ตัวนี้แล้วใช่ไหมเปลี่ยนแล้วทำงานได้ไหมตัวเนี้ยเปลี่ยนแล้วได้เลยใช่ไหมเปลี่ยนแล้วทำงานได้ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวพี่ตอบมาโอเคตัวนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดนะครับ3 2 1นะครับเราจะดูเข็มว่าขึ้นหรือเปล่านะ3 2 1ตอนนี้เข็มน้ำมันยังไม่ขึ้นนะผมดูสรุปสัญญาณผมยังไม่มีตัวไหนที่เร่งขึ้นเลยนะครับผมจะเริ่มจากเข็มน้ำมันก่อนนะขออนุญาตเริ่มจากเข็มน้ำมันก่อนเนาะนะครับก็แสดงว่าเครื่องนี้ถ้าเราตรวจซ่อมดีๆเนี่ยมันคืออาการที่วางคาปาซิเตอร์เนี่ยมันลัดวงจรนะครับมีไฟลัดวงจรแล้วตัว IC Regulate เขาสัมผัสได้ว่ามีการรั่วหรือมีสัญญาณรบกวนนะครับเขาจะหยุดทำงานนะครับเขาจะหยุดปล่อยไฟนั่นเองนะครับประมาณนั้นทำให้ดีนะครับทำให้ดีนะตามขั้นตอนเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเลื่อนเข็มน้ำมันขึ้นก่อนนะครับเข็มน้ำมันจะต้องขึ้นนะครับเลื่อนขึ้นไปก่อนถ้าขยับขึ้นก็โอเคขยับแล้วไฟจะหายขยับแล้วไฟจะหายขยับขึ้นหายแล้วนะแสดงว่าระบบประมวลผลได้ละอันนี้กลับคืนมาแล้วนะครับก็จะมีความที่ผมจะต้องเปลี่ยนหลอด LED ครับเพราะว่ารู้สึกว่าแสงเนี่ยเริ่มจะไม่มีแล้วนะแสงเริ่มเขาเรียกว่าหลอดไหม้แล้วหลอดฝืดนะครับต้องเปลี่ยนนะครับพวกนี้ต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ยกเซตเลยนะจุดระเบิงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะครับก็เดี๋ยวคิดค่าบริการเปลี่ยนก็คิดค่าหลอดไปนะครับก็เดี๋ยวเหมารวมนะครับไม่เท่าไหร่หรอกนะครับไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นงานเพื่อนช่างเนี่ยเพื่อนช่างยังได้มาจิ้นอยู่บ้างนะครับก็ถือว่าบวกไปหรือจะเอาไปแบบไม่บวกก็ได้นะถ้าไม่บวกก็เราก็ชาร์จค่าซ่อมรถอยู่แล้วนะโอเคผมขอโทษแล้วกันนะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เลยน้ำมันก่อนน้ำมันแล้วนะผมจะเลื่อนน้ำมันให้สุดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวซ้อมใช้ตัวนี้ไปด้วยนะซ้อมใช้ตัวนี้ไปด้วยกันเผื่อท่านไหนต้องการนะสมมุติว่าน้ำมันใช่ไหมเราก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไประหว่างที่ทดสอบน้ำมันก็เลื่อนอุณหภูมิขึ้นไปด้วยนะเลื่อนอุณหภูมิขึ้นไปเดี๋ยวอุณหภูมิถ้าเขาทำงานได้เขาจะขึ้นอุณหภูมิก็เดี๋ยวเขาสัมผัสได้เขาก็จะขึ้นอุณหภูมิยังไม่ขึ้นนะลองให้โอกาสเขาหน่อยลองเลื่อนขึ้นไปอีกหน่อยอุณหภูมิยังไม่ขึ้นให้โอกาสเขาบางทีเขาอาจจะขึ้นช้านะหรือเข็มอาจจะเสียไหมไม่ทราบนะครับเข็มอาจจะไม่ได้เสียหรอกนะครับให้โอกาสเขาหน่อยเข็มรอบก่อนเข็มรอบขึ้นไหมเข็มรอบก็ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเราต้องเช็คอีกนะเข็มรอบไม่ขึ้นสัญญาณมาไหมก็ต้องไปเช็คนะแต่เข็มรอบไม่ขึ้นนะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเข็มแล้วนะเพราะว่าระบบ CPU สามารถประมวลผลได้
CPU เนี่ยสามารถประมวลผลเรื่องของเข็มได้สามารถขับเข็มแสดงว่า CPU สามารถที่จะสั่งการเข็มได้เว้นแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้ไฟนะหรือไม่ได้ไฟหรือไม่มีสัญญาณเข้ามานะครับเราก็จะต้องเช็คหมดเลยอาการพวกนี้นะ1มันอาจจะเป็นที่สายเราไหมเราก็จะต้องเช็คหมดเลยนะครับ2สปีดนะครับสปีดนะสปีดก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นเลยนะขึ้นแค่เข็มน้ำมันเข็มเดียวคิดว่ายังอยู่ในอาการเดิมที่พี่เขาแจ้งเลยนะอ้าวไฟดับแล้วเห็นไหมไฟ LED ดับไปแล้วนะครับแต่เข็มน้ำมันยังค้างอยู่นั่นหมายความว่า CPU ยังทำงานนะครับแสดงว่าเครื่องนี้เราจะต้องไปดูระบบไฟเหล่านี้อีกนะเนี่ยระบบไฟเหล่านี้ว่าทำไมสาเหตุว่ามันถึงหายแสงหายหมดเลยครับถ้าหายหมดเลยนะครับอุณหภูมิก็ไม่ขึ้นนะจะมีเข็มเดียวที่ตอบสนองคือเข็มน้ำมันครับขึ้นอยู่เข็มเดียวอ้าวได้อาการใหม่นะครับโอ้ยไม่จบง่ายๆเด้อนี่ไม่จบง่ายๆเดี๋ยวมีต่อ EP 2นะผมไม่ได้วางยานะไม่ได้วางยานะอันนี้มันเป็นจริงเลยนะครับเข็มอุณหภูมิไม่ขึ้นเนี่ยผมเห็นชัดเลยว่าปกติเนี่ยเข็มรอบเนี่ยเขาจะขึ้นเลยนะเนี่ยผมเร่งสุดแล้วนะปกติถ้าผมเดินเบาเนี่ยเดินเบาจะขึ้นประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วจะขึ้นประมาณ 2,000 รอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ผมเดินเบาเขายังไม่ขึ้นเลยนะครับเดินเบาไม่ขึ้นแต่สายของผมเนี่ยไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมก็เพิ่งทดสอบตัว Vigo อยู่ข้างนอกอยู่นะครับเอาละนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มที่ดีนะมีแนวโน้มที่ดีคืออะไรเข็มน้ำมันมันขึ้นไงเข็มน้ำมันขึ้นแสดงว่า CPU ทำงานได้นะครับCPU ทำงานได้นะเอาละเราก็ไปตรวจสอบนะครับตรวจสอบวงจรรับความเร็วรอบรับความเร็วแล้วก็วงจรรับอุณหภูมินะครับก็ไปตรวจสอบอีกโอ้ยจะตรวจสอบได้ไหมทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยผมต้องกลับบ้านแล้วเนี่ยมี FC น่าจะโทรตามแล้วมั้งเนี่ยนะครับโอเคนะครับก็สรุปแล้วก็คือได้ประมาณหนึ่งแล้วได้ประมาณหนึ่งแต่ไม่จบนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยไฟตรงนี้จะไม่หายนะไฟตรงเนี้ยปกติแล้วจะไม่หายต่อให้ฝืดขนาดไหนอย่างมากเนี่ยมันจะติดอยู่บ้างแต่ไฟมันหายทั้งระบบเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเครื่องนี้คือไฟ12โวลต์เนี่ยไม่ได้มาเลี้ยง R node ของตัว LED พวกนี้นะจะคล้ายๆกับของเรือนไม้ของพี่ไพโรจน์ที่เพิ่งถามมาเมื่อวานนะครับอาการเดียวกันเลยของพี่ไพโรจน์เนี่ยมันจะติดดับแต่ไม่ได้มีแพทเทิร์นพี่ไพโรจน์จะต้องไปจับแพทเทิร์นนะครับไปจับแพทเทิร์นเข็มไม่ลงเองแสดงว่าเรือนไม้ตัวนี้คือไฟ12โวลต์มันไม่เข้าระบบหรือเรือนไม้ไม่ทำงานนะครับเนี่ยเขาจะทำงานแป๊บหนึ่งจากนั้นเขาจะทำงานไม่ได้ไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าผมตรวจซ่อมมาเรื่องของไม่ได้ใส่จอแล้วเรือนไม้จะไม่ขึ้นเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่จอเนี่ยตามที่ผมตรวจมานะก็ Fortuner Gear Auto เนี่ยเราก็ตรวจมากันหลายคลิปเลยผมก็ไม่เคยใส่จอเลยนะครับนะผมจะใส่จอก็ต่อเมื่อมันดีแล้วผมถึงจะใส่ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะผมลองใส่ดูก็ได้ดูสิพูดไปซะนานเลยแสดงว่าเรือนไม้ตัวนี้เขาดับกลางคันเราจะต้องไปหาว่าทำไมเขาดับกลางคันอาการนี้เป็นไปได้2แบบไฟ12โวลต์ไม่ได้จ่ายเข้าระบบ2 CPU หยุดการทำงานแค่นั้นนะแบ่งเป็น2อาการอยู่ๆเรือนไม้ดับเองเลยตัวนี้นะเพราะว่าเข็มน้ำมันเนี่ยพอเรือนไม้ดับเขาจะค้างเลยแต่เขาไม่ได้ดับแบบมีขั้นตอนด้วยนะเขาดับแบบไม่มีขั้นตอนคือดับเลยเดี๋ยวผมโอเคนะครับวันนี้ก็
วันนี้ก็ไม่น่าจะได้ความคืบหน้าอะไรนะครับเดี๋ยวผมใส่จอนะผมปิดไฟแล้วนะครับจอก็ไม่ได้ช็อตนะไม่น่าจะเกี่ยวกับจอครับเพราะว่าผมตรวจซ่อมมาก็หลายอยู่นะบอดี้นี้นะครับผมไม่เคยใส่จอเลยนะโอเคทำไมผมถึงสรุปว่ามันไม่เกี่ยวกับจอนะครับเพราะว่า1เราเคยตรวจซ่อมมาหลายบอดี้แล้วผมไม่เคยใส่จอเลย2อาการเครื่องนี้ยังเหมือนกับอาการเดิมเหมือนกับที่พี่เขาแจ้งมาเลยคือเข็มไม่ขึ้นหรือทำงานได้แป๊บหนึ่งแล้วดับนะครับอาการยังคงอยู่เหมือนเดิมต่อให้เราแก้ที่คาปาแล้วนะโอเคอาการเนี้ยผมว่าจะต้องมี EP 2นะครับโอเคให้เราตรวจซ่อมประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP 2วันนี้ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับมีแฟนรายการเขารออยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดอีกทีนะ3 2 1อันนี้ ing นะครับเดี๋ยวไม่ใช่ผมจะลองอย่างนี้ผมจะลองว่าเข็มกลับเองได้ไหมนะครับ3 2 1เข็มกลับเองไม่ได้แสดงว่าเขาไม่ทำงานนะครับเขาไม่ทำงานนะก็ติดอยู่อันเดียวอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมวัดไฟก็ได้วัดไฟว่ามันเข้าระบบไหมเราก็จะได้ทราบกันว่าใช่แต่ต้องรอเช็คอีกทีครับเรื่องของเปลี่ยน CPU ใช่ไหมพี่วรากรหมายถึงแต่ต้องลองเช็คอีกทีนี่หมายถึงเรือนไมค์ของพี่ใช่ไหมไม่ใช่เรือนไมค์ตัวนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมวัดไฟนิดนึงว่ามันเข้าระบบไหมนะผมวัดที่ขา1นะครับเข้านะมาถึงพิน21ก็เข้าใช่ครับตัวอาจารย์ซ่อมอยู่รหัส CPU 172ซึ่งผมลองเอา CPU 175ไปใช้ด้วยกันไม่ได้ซึ่งในกรณีเรือนไมค์ติดแต่ตัวมอเตอร์ไม่ทำงานทุกตัวอาจจะเป็นที่ CPU MD02 อีกตัวที่ช็อตครับโอเคไม่เป็นไรนะครับรับอ่านทุกความคิดเห็นเราก็จะได้ความรู้หลายๆแบบนะครับแต่ละคนเจอมามันมีหลากหลายอาการผมบอกเลยนะครับโอเคนะครับข้อสันนิษฐานเราคือไฟเนี่ยมันมาที่พินแล้ว21โวลต์ก็มาพิน1ก็มานะครับแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไฟเนี่ยตอนนี้เข้าระบบแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มกระบวนการวัดไฟนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับกระบวนการถัดไปเนี่ยเราเรียกว่ากระบวนการวัดร้อนเราเรียกว่าการวัดไฟกระบวนการวัดร้อนเนี่ยจะมาหลังจากที่เราเคลียร์ทุกอย่างแล้วไร้ข้อกังขาเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันแม่นยำนะครับแต่เรือนไมค์ยังทำงานไม่ได้ให้เราทำการวัดร้อนนะครับก็คือวัดไฟก่อนว่ามันมีไฟอะไรมาถึงไหนบ้างให้เราสันนิษฐานแบบนี้นะหลักการของผมเนี่ยจะอิงว่าโอเคถ้า CPU ทำงานได้แล้ว1ครั้งทำงานได้แม้แต่ครั้งเดียวนะอยู่ๆเขาดับไปกลางคันนะคือเขาทำงานได้แล้วแต่อยู่ดีไฟเลี้ยงหายอันนี้คือทฤษฎีที่ผมคิดไว้2ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเขาหายเราจะเห็นอะไรบ้างคือเข็มที่มันขึ้นไปเนี่ยมันจะค้างเลยเข็มน้ำมันเนี่ยมันขึ้นไปมันจะค้างแต่ถ้า CPU มันเกิดการดับตัวเองแล้วเปิดใหม่หรือมันมีการดับผมว่าขั้นตอนเนี่ยมันจะต้องมีการลดเข็มลงมานะพอลดเข็มลงมาเนี่ยเราเรียกว่า CPU เนี่ยมันเตรียมที่จะดับตัวเองนะครับมันก็เลยดับเครื่องแต่อยู่ดีๆเนี่ยมันเหมือนไฟหายไปเลยไฟหายทั้งระบบฟึบมันเป็นไปได้ยังไงทั้งที่เราก็ตรวจดีแล้วว่าลายเชื่อมต่อของระบบมันไม่ได้มีผิดไม่มีพลาดอะไรนะครับอาการยังเหมือนเดิมกับที่พี่เขาแจ้งมานะคือใช้อยู่ดับก็คือต่อครั้งแรกแล้วดับอาการนี้น่าสนใจนะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้ทุ่มนึงแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้นะพอมาต่อพรุ่งนี้ผมสัญญาว่าตั้งแต่อันนี้จับอาการนะ
พรุ่งนี้เราจะเริ่มอะไรพรุ่งนี้เราจะเริ่มมาแล้วก็เริ่มบอร์ดคาสต์แบบนี้เลยนะเริ่มไลฟ์แบบเนี้ยแล้วผมจะเปิดครั้งแรกของวันนั้นร่วมกับท่านผู้ชมเลยท่านผู้ชมจะเห็นอาการ แล้วท่านผู้ชมก็จะได้ร้องอ๋อหรือไม่ร้องอ๋อหรือจะได้เพิ่มความเข้าใจหรือจะเพิ่มความสับสนผมไม่รู้ เราจะได้เห็นอาการไปด้วยกันเลยว่า วันนี้มันเกิดอะไรโอเควันนี้นะ นึกภาพออกไหมว่าเรือนไม้ตัวนี้ตั้งแต่มาผมยังไม่ได้เปิดเลยนะผมก็มาเปิดพร้อมกับท่านผู้ชมมันก็ขึ้นแวบหนึ่งแล้วมันก็ดับถูกไหมหลังจากนั้นเราทำการแกะคาปาตัวซ่อมนะมันเว้นระยะไงเว้นระยะอยู่นะเว้นระยะอยู่ประมาณชั่วโมงเลยนะชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะแล้วผมมาเปิดอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อตะเกียมันติดแล้วมันทำงานได้แต่อยู่ๆแป๊บหนึ่งดับกลางคันโอเคไหมดับกลางคันนะเปิดได้ครั้งหนึ่งแต่ห่างนานนะห่างนานทักชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปแล้วเปิดได้แล้วดับโอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะครับพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเรามาต่อกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้เลยคือวันใหม่มาปุ๊บเดี๋ยวผมมาปุ๊บตอนเช้าเดี๋ยวผมบอร์ดคลาสเลยพรุ่งนี้ผมมีคิวส่งตัวกล่องทดสอบนะน่าจะ1เครื่องนะครับน่าจะ1เครื่องนะก็เดี๋ยวผมส่งมาสายๆเดี๋ยวผมจะบอร์ดคลาสอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจอติดเข็มทำงานครับอ๋อโอเคเข้าใจความหมายที่พี่นัทบอกแล้วโอเคขอบคุณมาก ใช่ก็แสดงว่าพี่นัทบอกว่าให้ต่อจอเนี่ยเพื่อดูตัวเลขเฉยๆใช่ไหมแต่อันนี้ตัวเลขไม่ขึ้นเลยนะแสดงว่าเรือนใหม่ตอนนี้ยังทำงานไม่ได้เลยไม่ได้ทั้งระบบเลยคือเหมือนกับเขาไม่ได้ไฟเลี้ยงนั่นแหละพี่นัทนะหรือเขาดับหรือเขาอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันโอเคตัวนี้อาการค่อนข้างปวดหัวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเริ่มกระบวนการตั้งแต่พร้อมกันเลยนะตั้งแต่เปิดไฟเข้ามาของวันใหม่นะย้ำว่าวันใหม่คือเราห่างจากจุดนี้ไปประมาณ12 ชั่วโมงเลยแล้ววันใหม่มาเนี่ยพอมาเปิดเนี่ยแล้วมันยังคงเป็นอาการเดิมแพทเทิร์นเดิมแสดงว่าเครื่องนี้ไม่ได้เสียหรอกแต่มันมีจุดที่มันอาจจะแบบว่าไม่ทำงานหรือทำงานแล้วทำได้ไม่เต็มกำลังมันก็จะดับตัวเองได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรแต่ผมยังไม่ได้วัดก่อนนะผมแบบจะทำไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับผมมีนัดกับFC ตัวจริงนะครับ FC ตัวจริง FC ตัวจริงรออยู่นะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ร่วมกันรับชมแล้วก็สนับสนุนนะครับก็ฝากไว้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับถ้าใครสนใจคอร์สแบบ Unlimited นะครับที่ผามั่วแบบเนี้ยก็ไปเจอกันอยู่ที่หลังบ้านนะครับอาจจะมีคลิป Exclusive นะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับบ๊ายบายครับวันนี้โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านขอให้โลกสงบสุขนะครับขอให้โลกสงบสุขประเทศชาติสงบสุขทุกคนมีอยู่มีกินนะครับสงครามที่ควรจะทำกับมันสงครามที่ควรจะต่อสู้คือสงครามแห่งความอดอยากและความยากจนนะครับแก้จุดนี้ให้ได้จุดอื่นไม่ต้องแก้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับสงครามที่คนทำสงครามที่ชนะแล้วเก่งที่สุดเลยนะครับก็คือทำสงครามกับความอดอยากทำสงครามกับความแห้งแล้งนะครับถ้าทำได้คนนั้นเก่งนะครับไม่ใช่การประหัตประหารกันนะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับ